สิกขาปะทังสมาติยามิตึงเว้นถือเอาสิ่งของที่เจ้าของบ่ได้ให้โดยอาการขโมยยิบฉวยของบุคคลอื่นสังคมบ้านสังคมเมืองสังคมทั่วไปเดือดร้อนถึงประเทศชาติบ้านเมืองก็เพราะว่าโลภเบียดบังคดโกงซึ่งกันและกันเนี่ยวิ่งราวช่อฉนเอาของอื่นมาเป็นของตนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ว่าสังคมสุขสังคมโลกจะอยู่ได้ความเป็นปกติสุขก็จะไปเบียดเบียนลักเล็กขโมยน้อยโลภของคนอื่นนี่สิ่งข้อที่สองข้อที่สามเป็นบัญญัติสินไว้ข้อที่สามนั่นก็คือกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาติยามิพึงเว้นจากการปีบละเมิดของรักของชอบใจของคนอื่นเขาเป็นผู้อยู่เป็นครอบเป็นครัวบ่ฮื้อนอกอกนอกใจที่รักสามีเมียแปลงของตนเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นบ่อเกิดแห่งความเดือดร้อนญาติโยมเมื่อเราได้ฟังข่าวได้ดูโทรทัศน์ได้อ่านหนังสือพิมพ์ฟังข่าววิทยุฆ่าฟันบั่นแทงกันบุกหูตีตากันละหวาดละแวงซึ่งกันและกันเนี่ยญาติโยมเนี่ยมนุษย์คนเฮานี่เกิดมามันยากมันลำบากกว่าจะเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยญาติโยมเฮาเอาจิตใจไปเป็นสัตว์เถียนะจิตใจไปเป็นสัตว์เดรัจฉานทะเลาะวิวาทคงเหงกันเด้งร้ายกันอย่างเราทราบข่าวว่ามีตำรวจตชด.ไปทำงานภาคใต้ที่จังหวัดนครปฐมปิกมาเนี่ยญาติโยมเอาปืนมายิงเมียของตนเองแฟนของตนเองซึ่งเป็นครูอายุยังหนุ่มยังน้อยหวาดระแวงหาว่ามีจู้มีคบชายอื่นเนี่ยหวาดระแวงเอาปืนมายิงแล้วก็มายิงตัวเก่าตายมันเสียทุกสิ่งทุกอย่างหมดสภาพของความเป็นมนุษย์เป็นคนที่เป็นบุคคลที่ฉลาดมานึกถึงพ่อแม่ของตนเองที่ได้ชุบได้เลี้ยงได้ส่งได้ห้ามได้เฮียนได้ศึกษาเรียกว่ากำกึดขีดก้อมญาติโยมเนี่ยคือขาดหลักธรรมขาดที่ปรึกษาหลักธรรมะตัดปัญหาแบบสั้นๆบักคิดยาวบักกึดยาวบักมีขันติความอดทนทำอะไรอย่างไปก็ทำด้วยตัดสินใจด้วยตนเองเนี่ยญาติโยมนะเขาเป็นเจ้าพุทธนับถือพระพุทธศาสนาสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนั้นมันมีเหตุมีปัจจัยมีปมมีดันมีเงื่อนมีงำพระพุทธเจ้าสอนให้เราแก้ไขที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ไขที่ปลายเหตุนะต้นเหตุก็คือสมุทัยเป็นเหตุที่ทุกข์เกิดทุกข์คือตัวปัญหานี่ญาติโยมคือแก้ไขที่ต้นเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรหยังถ้าจาบ่เข้ากันก็ตกลงปรงใจอย่าไปทะเลาะบอกแว้งอย่าไปมีอาหารการมะมังการทิฏฐิเข้าตนเองว่าเอาตนเองว่าอายังก็เอาตนเองว่านี่ญาติโยมนี่สำคัญคือบ่ได้มองโลกในแง่ดีถ้ามองโลกในแง่ดีเราก็จะมีความสุขอยู่โลกนี้ได้อย่างสบายอันนี้ครอบครัวเนี่ยมันเป็นทุกข์เป็นร้อนมีปัญหาตึงวันนี้เพราะเขากิเลสมีโลภมีโกรธมีหลงนักล่ำไปบ่เข้าวัดเข้าวาบ่นำพาชีวิตคือได้ไปประพฤติปฏิบัติบ่ได้เอาคนอื่นมองที่มันทุกข์มันยากกว่าลำบากกว่าเฮานี่แหมนักญาติโยมนะแหมนักเพราะฉะนั้นก็เฮาก็ต้อง
อยู่ด้วยเมตตาธรรมอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความผูกพันนี่เป็นสิ่งสำคัญนี่สิ่งข้อที่3ละเมิดของรักของชอบใจคิดผิดอกผิดใจคิดออกไปจากผัวรักเมียแปลงของตนเองเนี่ยมันผิดศีลข้อ3ข้อที่4ศีลธรรมที่เฮาศีล5เนี่ยก็คือรักษาซบปากบ่เป็นคนพูดเท็จบ่เป็นคนพูดส่อเสียดบ่เป็นคนพูดคำหยาบบ่เป็นคนที่พูดเพ้อเจ้อเลวไหลไร้สาระพระพุทธเจ้าบัญญัติศีลข้อที่4เนี่ยเพื่อให้สร้างความมั่นคงสัจจะมีความสัตย์ซื่อต่อกันคนเฮาถ้าบ่สัตย์ซื่อต่อกันมีจิตใจบิดผิวรับการบังใบตั้งหน้าก็ว่าอย่างตั้งหลังก็ว่าอย่างนี่บ่ได้ความญาติโยมนะอันนี้ก็คือจะต้องรักษาซบปากของตนเองอย่าไปพูดที่มันเป็นความจริงหาสาระประโยชน์บ่ได้พระองค์จึงบัญญัติศีลข้อที่4ไว้ว่ามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเป็นเว้นจากการพูดเท็จพูดที่บ่เป็นความจริงญาติโยมถ้าเอาได้ไปปะไปสลนกับคนอู้ที่บ่เป็นความจริงคืออยู่ห่างๆเพราะคนนั้นบ่ดีละส่อเสียดบ่ดีส่อเสียดคนอื่นเป็นคนที่บ่ดีโบราณเพิ่นก็บอกว่าเว้นหมาฮือปอศอกเว้นวอกคือปอวาเว้นคนพาลานี่ฮือไก่อย่าไปกุ๊กขีญาติโยมจะไปอู้สนทนาเอาสนุกสนานบางคนมันอู้ไปสนุกสนานมานึกถึงสภาพที่เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่วัดวาอารามอู้ไปด้วยความสนุกสนานเนี่ยเป็นการพูดเท็จบางทีปั้นน้ำเป็นตัวสิ่งที่มีบ่ฮู้บ่มีก็บ่ฮู้ในญาติโยมนอปอกรรมไปโดยเปิ้นนี่ก็เขาเป็นคนฉลาดเป็นคนฮู้เอาหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยพระพุทธเจ้าคือเว้นจากการพูดเท็จมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินี่เป็นข้อที่4เพื่อให้สงบสุขสังคมในโลกอยู่ได้ปัจจุบันศีลข้อที่5สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิศีลข้อที่5เนี่ยพึงเว้นจากการเสพสุรายาเมาอันเป็นเครื่องดองของเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทยุกยาบงยาบ้ายาอียาเครวมอยู่นี่หมดญาติโยมรวมอยู่ที่ข้อ5พึงเว้นจากการเสพของมึนเมาคือโทษคือตาญาติโยมได้ฟังข่าวแล้วสลดจิตใจในปัจจุบันไปทางไหนเนี่ยก็มีด่านเกิดเอาไปทางจังใหม่นี่ก็2ด่านที่ชัยประการนี่ก็ด่านบ้านอายแล้วก็ไปถึงเชียงดาวก็ด่านแก่งปันเต้าญาติโยมเตี้ยรถจะฝั่งไปเนี่ยทำเวลารถเปิ่นเกิดเรื่องอย่างก็ถามว่าเกิดหายาเสพติดก็แสดงว่าคนกล้าคนขายทำลายชาติเยาวชนของเฮานี่ยังมีอยู่ญาติโยมนะแต่ว่าอาตมาก็ได้เคยไปหลายประเทศญาติโยมไปประเทศที่มันเจริญอย่างประเทศอเมริกาประเทศญี่ปุ่นประเทศที่เพิ่นเจริญนะญาติโยมอย่างประเทศจีนเนี่ยเพิ่นปัจจุบันเนี่ยด่านตรวจคนด่านต่างๆที่รถสัญจรไปมาเนี่ยเพิ่นบ่มีละ
เป็นใจกฎหมายอย่างเคร่งครัดญาติโยมนะกฎหมายถ้าไผ่กล้าไปขายไผ่เสพเปิ้นจับเปิ้นยับนี่กฎหมายเคร่งครัดยึดทรัพย์ยึดหยังหมดนะบางทีก็ประหารชีวิตเพราะทำลายชาติบ้านเมืองเนี่ยญาติโยมทำลายชาติบ้านเมืองนี่เอาไปตามถนนหนทางต่างๆนี่โอ้ถนนสะอาดสะอ้านอย่างประเทศจีนนี่ก็เคยไปหลายครั้งก่อนมาเปิ้นมาพัฒนาประเดี๋ยวนี้เปิ้นพัฒนาหมดถนนหนทางดีแต่ว่าจะเข้าเมืองเปิ้นน่ะญาติโยมบ่มีด่านเปิ้นใจระบบการถ่ายภาพรถจะเข้าจะออกเนี่ยเปิ้นถ่ายภาพพับเป๊บเช็คเอ็กซเรย์ไปในตัวปัจจัยคนนะก็ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเปิ้นเนี่ยไปไหนคล่องแคล่วว่องไวบ่ต้องมีโกยบ่ต้องมีด่านบ่ต้องมีคนเปลืองที่มาอยู่ตามถนนหนทางเขาสังเกตว่าตำรวจทหารเนี่ยอยู่เกิดถนนหนทางก็แสดงว่าประเทศเฮาเนี่ยยังบ่เจริญเตื้อญาติโยมนะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ประเทศเปิ้นสะอาดสะอ้านเสาะหาตำรวจทหารนี่บ่มีแต่เปิ้นใช้ระบบคอมพิวเตอร์ดูถนนหนทางและระบบแจ้งภัยถ้าแจ้งภัยโทรศัพท์ไป191กา199กาอย่า3นาที5นาทีเนี่ยเปิ้นจะมาถึงแล้วคือระบบอย่างนี้ประเทศอเมริกาก็เหมือนกันเปิ้นเจริญนะญาติโยมนะถ้ามีเหตุเพศภัยอันใดเกิดขึ้นเนี่ยเปิ้นเตรียมสแตนด์บายไว้ตลอดเวลาแต่นำหนทางเนี่ยก็มีสลามบกหรือว่าตำรวจทางบกตำรวจที่ดูแลถนนหนทางตามไฮเวย์ตามต่างๆขีดรถฝั่งฟ้าวนี่บ่ได้เปิ้นจำกัดขีดในโซนของโรงเรียนเนี่ยโซนของโรงเรียนโซนของชุมชนแออัดเนี่ยเพิ่นจะขี่รถแบบคืออยู่ในลิมิตอยู่ในความเรียกว่า40-50 กาถ้าออกไฮเวย์ออกถนนหลวงนี่ขี่จ้าก็บ่ได้อำละญาติโยมเปิ้นบังคับเมื่อขี่ตามลิมิตเปิ้น80-90อันนี้ได้ไปหันได้ไปหู้ได้ไปทราบหันบ้านเปิ้นประเทศชาติบ้านเมืองเปิ้นการกุ้งรุ่งเรืองเจริญบ่มีด่านที่จะตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของมึนเมาพูดถึงเหล้ากันมันญาติโยมนะเหล้าสุราเนี่ยเปิ้นบ่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นคือบ่ไปนั่งกันห้อมล้อมตั้งแต่เช้าถึงค่ำถึงเย็นบ้านเฮาเนี่ยยังก็ฉลองนะมีงานศพงานซากคนที่จะกางเต็นท์กันยังทำความสะอาดกางเต็นท์กันยังเอาละเริ่มละแต่ช่วงงานศพนั้นกินกันตลอดเวลาในโรงครัวในห้องอาหารที่จัดทำเรื่องแขกก็มีแต่เหล้าแต่สุราบางศพบางงานนี่เสี่ยงเงินเป็นหมื่นญาติโยมหลายหมื่นขวดของทะลึกขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดสปะก็เฮาเสียไปโดยบ่ใช่เหตุอันนี้อยากจะให้เราและท่านทั้งหลายได้คิดพิจารณาถึงศีล5ข้อที่5เนี่ยเพิ่งเว้นจากเสพสุรายาเมาอันเป็นเครื่องดองของเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทโทษของการเสพสุราเนี่ยมันมี6ประการดังเป็นปลูกเป็นคำกรสอนใจไว้ว่าอันสุราเมรัยใครเสพติดพาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย1ทรัพย์สินของตนนั้นพลันวอดวาย2อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา3เจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ4คนตำหนินินทาพาอับเฉา5หน้าด้านหนักหนาเวลาเมา6ปัญญาเขาหดหมดสิ้นเนี่ยมีโทษถึง6ประการญาติโยม
โรคภัยไข้เจ็บโรคที่เกิดขึ้นจากพิษสุรานี่โอ้หนึ่งโรคทอมซินอักเสบกินข้าวมันไปเผาโลญาติโยมมันมีเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยยิ่งเหล้าเถื่อนเหล้าที่พิษเองทำเองต้มเองเนี่ยดีกรีมันก็หนักแล้วก็บางที่บางแห่งบอกว่าจะฮื้อดีกรีของเหล้ามันฉุนมันขึ้นดีกรีแห้งเนี่ยเอายาพิษเขาใส่ว่าญาติโยมนะยาพิษก็ใส่ที่เขาเล่ากันว่าบางทีเอาหญ้าคาเนี่ยไปจุ่มกัมมอกโซนเนี่ยยาฆ่าหญ้านี่นะจุ่มแล้วเอาไปจุ่มที่เหล้าดองเหล้าขาวโอ้มันเละเว้ยมันเละเว้ยมันคืนตัวคนเฮาก็บ่ฮู้ที่บ่ฮู้นี่เพราะมันมีอวิชชาสนุกสนานกินไปเพลิดเพลินโอ้กลัวมันร่างกายเฮานี่อดทนทนได้มีความต้านทานอยู่เป็นอย่างเตื้อตอนที่ร่างกายอดทนทนบ่ได้นะครับเป็นตับเป็นปอดเป็นทอมซินเป็นโรคกระเพาะโอ้ทุกทนทรมานญาติโยมนะทุกทนทรมานบางคนกินเหล้าติดเหล้าเป็นลิซึมลิซึมหมายความว่าถ้าบ่ได้กินเนี่ยมันส้มปากมันส้มปากมันมีอย่างขาดขึ้นมาจะต้องจิ้มอยู่ตลอดเวลาเรียกว่ามอตลวเมาตลอดวันซ้อมตัวเองตัวเก่าบางทีซ้อมตัวเก่ายุบเป็นตี้บางทีสมาเตอมาเลียปากก็ยังมูเตอยุบเป็นตี้สภาพของความเป็นมนุษย์เป็นคนหมดไปญาติโยมนะปีที่หน้าสังเพศเวทนาต่อคนที่ติดสุรายาเมาแต่นั่นแหละญาติโยมคนเฮาท่านหลงอยู่อย่างหลงกับสิ่งเหล่านั้นไผห้ามถึงบ่ฟังบางทีก็อวดตนอวดตัวนะอยากจะโชว์ตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะดื่มจะกินอวดโชว์คนอื่นเนี่ยอย่างคนที่ไปกระทำชำเราไปเต็กไปเมกเปิ้นเยาวชนเนี่ยสุดท้ายสรุปแล้วก็เรื่องเหล้าเรื่องยาเนี่ยหาว่าเมาบ่ฮู้กลัวจะหู้ตัวก็อยู่ในคอกปะกลัวจะหู้คิงน้ำปิงเป่าแห้งญาติโยมนะอันนี้ก็เรื่องของศีลห้านี่เฮารับจากตัวเจ้าไปก็พึงประพฤติปฏิบัติเป็นศีลประจำมนุษย์คนเฮาทุกคนที่จะพึงประพฤติปฏิบัติถึงแม้ว่าบ่ได้รับจากผู้เจ้าพระสงฆ์บ่มีการมีงานเฮาก็ปฏิบัติด้วยตนเองตื่นขึ้นมาก็พึงเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีเมตตาธรรมข้อสองก็พึงเว้นจากการคิดโลภอำของคนอื่นข้อสามคิดเว้นจากการนอกอกนอกใจที่รักสามีเมียแปลงของตนเองข้อสี่พึงเว้นจากการพูดเท็จพูดที่บ่เป็นสัพพะวาจาพูดคำจริงออกมานี่คนเอาความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายถ้าอุปดหมดเทละเสียเครดิตคนบ่ใครเชื่อถือละข้อที่ห้าก็พึงเว้นจากเสพสิ่งเสพติดเพื่อโทษสุรายาเมายาอยาบ้ากัญชาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายสร้างความเดือดร้อนกว่าตนเองและคนอื่นเนี่ยพึงเว้นนะถ้าเรามีศีลห้าบริสุทธิ์พุทธผ่องเนี่ยเราก็จะมีความสุขความเจริญในชีวิตความเป็นอยู่ของเราและครอบครัวเอาละญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายนี่ฝากเป็นหลักคิดชีวิตจะสดชื่นแจ่มใสโดยปัจจัยที่เราจะต้องน้อมนำรักธรรมศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติเพื่อแก่ตัวเองครอบครัวสังคมชุมชนตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมืองของเราเพื่อมีความสุขความเจริญปองดองรักใคร่สมานสามัคคีซึ่งกันและกันวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างได้มาพบปะกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็พอสมควรแก่กาลเวลาก็ขออำนวยอวยใจ
อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญบารมีของครูบาอาจารย์มีท่านเจ้าครูบาศรีวิจัยเป็นต้นเป็นประธานจงปกปักรักษาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้มีความสุขความเจริญประกอบไปด้วยจตุรพิธพรใจทั้งสี่ประการคือมีอายุวันนะสุขภระมีปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกที่วาราธิการรายการธรรมประทีปส่องต่างก็ขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพร
งชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์โอ้ลูกรักไกลห่างไปต่างถิ่นน้ำตารินคิดถึงเจ้าเฝ้าทอดถอนชะเง้อแงะแลหาพาอาวรณ์ใจสะท้อนรุ่มร้อนหลังดังฟอนไฟมองเรือนชานบ้านช่องใจหมองเหี่ยวสุดโดดเดียวเปลี่ยวอุราพาหวั่นไหวว่างโทรหาแม่บ้างอย่าร้างไปแค่ส่งเสียงเคียงใจให้บรรเทาประตูบ้านบานเก่ายังเฝ้ารอน้ำตาคลอมองทางอย่างเงียบเหงากลับมาเถิดแก้วตามาแนบเนาแม่รอเจ้ากอดประโลมโน้มแนบใจขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพล่วงหน้ามา1 วันซึ่งวันนี้ก็จะได้ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมกิจการงานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ2-3 เรื่องคนจริง2 เรื่องเรื่องที่1คืองานขาวดำเป็นงานศพของหลวงพ่อทองดีวัดพระธาตุดอยสุเทพเรานี่แหละอายุ74 ปีพรรษา15ได้มรณภาพไปเมื่อวันซืนเมื่อวานซืนนะบำเพ็ญกุศลมา2 วันละเมื่อวานกับวันนี้บ่าย 4:30 น.วันนี้ผู้พูดก็มาไม่ทัน ไปที่ดอยสะเก็ดสัตมวานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพุทธิธรรมรักษ์วัด
วัดเดิมวัดเก่าวัดเดิมที่ผู้พูดนี่บวชเป็นสามเณรที่วัดนี้แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เป็นเจ้าอาวาสสมัยนั้นปีพุทธศักราช 2511 มาจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น58 ปีนะ 58 ปี แต่ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะบวชอยู่ที่นั่นบวชที่วัดกัญจนิตยารามแต่ว่าไป จำพรรษาอยู่อารามก่อนไม่ของใครตอนนั้นยังไม่เป็นวัดนะเป็นอารามเป็นที่พักสงฆ์ก็พระวัดป่าไผ่เรานี่แหละไปให้ศีลให้พรทำบุญสุนทาน แล้วก็มีตุลุงบุญยังธรรมรัตโตได้อุปสมบทเป็นครูเก่าแล้วก็ไปอยู่ที่อารามนั้นที่เป็นหมู่บ้านของผู้พูดเนี่ยก็เลยไปอยู่ด้วยไปอยู่กับตุลุงบุญยังธรรมรัตโตยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสแต่ว่าไปก็เป็นเจ้าอาวาสนั่นแหละแต่ว่าวัดมันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายชื่ออะไรก็ยังอยู่ที่วัดป่าไผ่นี่4 ปีก็เรียกว่ามีชื่ออยู่วัดป่าไผ่เนี่ย4 ปีที่บวชมานะเป็นสามเณรนะแล้วก็จึงย้ายออกมาอยู่วัดบัวครกน้อยวัดกู่คำเสร็จแล้วก็ไปวัดนครป่าหมากที่กรุงเทพนะวัดดอนก่อนวัดดอนยานนาวาแล้วก็วัดนครป่าหมากจากนั้นก็ไปประเทศศรีลังกา1 พรรษา อินเดียอีก12 พรรษาโอ้ตอนนี้ขอต้อนรับท่านอาจารย์เดี๋ยวก่อนศิรินทิพย์ศิรินทิพย์พาเจริญ เป็นหลานสาวจากลูกของพี่ศรีหลอน ลูกของพี่ศรีหลอนเมื่อกี้นี่มาส่งที่วัดนี้เอารถมาส่งอาจารย์ดร.วินิตอาจารย์ดร.วินิตมาส่งที่วัดนี้เลยผส.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วินิตผาเจริญโอโมทนาเป็นอย่างยิ่งเข้ามาเป็นท่านแรกเลยวันนี้ ตอนที่ไปพักก็ไปพักที่บ้านนี่แหละที่บ้านของศิรินทิพย์นี่นะบ้านเก่าบ้านเดิมบ้านเก่าบ้านเดิมจัดรายการที่เห็นภาพอยู่ในรายการ 2-3 วัน โมทนาขอบคุณมากพูดถึงอะไรเมื่อกี้นี้งานศพอีก1 ศพลืมชื่อเป็นคนทำงานอดีตเป็นคนทำงานอยู่ที่วัดนี่แหละFC ตัวจริงแจ้งมาอายุ24 ปีถึงแก่กรรมก็เอาศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาอเนกประสงค์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพเรานี่แหละเนี่ยข้างล่างในหมู่บ้านเนี่ยประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติสนิทมิตรสหายรู้จักคุ้นเคยทั้งในวัดทั้งนอกวัดทั้งที่อื่นด้วยมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลแล้วก็3อนุโมทนาบุญกุศลของ
ท่านเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลและน้ำปานะวันที่23นี้ก็เป็นท่านอาจารย์พระมหาเดชรัชตะสิริยานเมธีเจ้าอาวาสวัดเชียงโฉมหรือวัดเจดีย์ป่องวัดสาขาของวัดพระธาตุดอยสุเทพวันนี้เป็นเจ้าภาพทั้งภัตตาหารและน้ำปานะ 4,000 บาทโอ้ขอโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับวันนี้แล้วก็สำหรับท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพอีกในวันต่อไปก็ขอเชิญติดต่อมาที่ท่านอาจารย์พระมหาสกุลวิโรจนกิตติประเรียนธรรม9ประโยคในขันธุการเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนี่แหละแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมงานการอบรมฝึกซ้อมพระภิกษุสามเณรสวดปาติโมกข์เป็นเวลา2 เดือนนะเป็นเวลา2 เดือนวันนี้ก็เป็นเจ้าภาพมาถึงวันที่22นี้เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพลภัตตาหารเช้าเพลแล้วก็น้ำปานะด้วยน้ำปานะด้วยเป็นหัวหน้าทีมอบรมแล้วก็ยังเป็นเจ้าภาพอีกด้วยวันนี้โอ้โมทนาเป็นอย่างยิ่งนะท่านก็ถ้าท่านผู้ฟังที่จะติดต่อเข้ามาก็หมายเลขโทรศัพท์091 859 9053 091 859 9053อีกรูปหนึ่งท่านอาจารย์พระมหาลืมชื่อเองหมายเลขโทรศัพท์094 910 1043ปิยพงศ์กิตติพงศ์อาจารย์มหากิตติพงศ์ฐานกโรปรริยนธรรม9ประโยคก็เป็นทีมงานในการอบรมนี้ด้วยสวดปาติโมกข์เก่งมากจากวัดพระธาตุศรีจอมทองหมายเลขโทรศัพท์094 910 1043อันนี้จำยากหน่อย094 910แล้วก็1043ติดต่อเข้ามาได้เลยตามอัธยาศัยโอ้ตอนนี้ขอต้อนรับท่านนายพลนเรศจิตรักโอ้นี่เข้ามาแล้วสาธุ ว่ากราบนมัสการครับหลวงพ่อครับเมื่อหนาวสาธุโอ้โมทนาเมื่อกี้นี่ก็นำเอาบทประพันธ์ของรายการที่ผ่านมาบทประพันธ์ของท่านนายพลนำออกอากาศไปแล้วตอนเย็นรายการธรรมะหลังธรรมวัดเย็นธรรมะหลังธรรมวัดเย็นไปหนึ่งรายการวันนี้ไอ้ที่ไม่ท้อนะอย่าเนาะอย่าท้อใจมันมี3 คำนะสี่คำนะเป็นกลอนเขาเรียกว่ากลอนกระทู้แต่งูยังไม่กินหางกลอนกระทู้แต่งูยังไม่กินหางกราบขอบพระคุณ
ขอพระเดชพระคุณด้วยความเคารพยิ่งครับว่าไงนะ บทประพันธ์ส่งลงมามากๆนะท่านนายพลลงมาในเฟซเนี่ยจะได้ก๊อปปี้เอาไว้นำมาออกในรายการเป็นข้อคิดท้ายรายการขึ้นต้นรายการก็ปะหน้าธรรมะไว้แล้วแต่แล้วก็ลงตอนท้ายรายการก็อย่าไปท้อใจอย่าไปท้อใจนี่นะ อย่าไปท้อใจก็เป็นกรกระทู้อยู่ข้างหน้าแต่ถ้างูกินหางนี่อย่าจะไปอยู่ท้ายไปก็อยู่ท้ายท้อก็อยู่ท้ายใจก็อยู่ท้ายอย่างนี้นะอีกทีหนึ่งขอกรอนกระทู้งูกินหางมาบ้างนะลงมาให้ออกอากาศฟังเรียบเพราะมากเมื่อก่อนรู้สึกว่าจะมีหนึ่งบทคนหนึ่งนะกรอนกระทู้งูกินหางนี่นะนี่ท่านนายพลแต่งเก่งมากกรอนกระทู้แล้วก็กระทู้งูกินหางเอามาสำหรับท่านที่ไม่มีเวลามาประเคนด้วยตนเองก็กรุณาได้ส่งปัจจัยเข้าบัญชีธนาคารวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี211-280-6698 211-280-6698นี่เป็นหมายเลขบัญชีของวัดพระธาตุดอยสุเทพตามมัธยาศัยไม่เป็นวันก็ได้ตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์อาจจะเป็น200 300 500หรือ 1,000 700 800ก็ตามมัธยาศัย 1,000 ก็ได้ 2,000 ก็ได้ไม่จำเพาะเจาะจงเรียกว่าทำบุญตามความสามารถที่จะทำได้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะท่านนายพลนี่รู้ดี เอาโมทนาเป็นอย่างยิ่งสำหรับตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของธรรมะกันเลยนี่เดี๋ยวOAวิหารไลน์ไปจะเสียเวลามาก วันนี้พระไตรปิฎกลอยฟ้านี่ยังลอยอยู่แถวอันนี้เดี๋ยวก่อนเล่มที่20ท่านนายพลเล่มที่20หมวดที่14หมวดที่14เอตทัคคะวรรคเอตทัคคะวรรคเมื่อวานนี้ก็ว่าความจริงอุบาสิกาจบไปแล้วภิกษุณีก็จบไปแล้วเพราะว่ามีน้อยอุบาสิกามีแค่10 ท่านภิกษุณีนี่มีอยู่11 ท่านที่ได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะนี่นะเมื่อวานนี้ก็
ย้อนกลับมาของภิกษุอีกของภิกษุทั้งหมดมี41รูปแต่ว่านำเสนอไปแล้วแต่ยังไม่หมดนำเสนอไปแล้วแต่ยังไม่หมดจะต้องได้นำมาเสนอให้หมดตำแหน่งที่ได้รับการยกย่องว่าไปแล้วประมาณ10กว่าท่านตั้งแต่อัญญาโกณทัญญะไปมาเป็นต้นมาเป็นความสามารถหรือคุณธรรมที่โดดเด่นกว่าท่านอื่นๆในด้านนั้นๆเป็นพิเศษแต่ละตำแหน่งนี้จะแต่งตั้งได้เพียง1เท่านั้นในแต่ละสาขานี่นะในแต่ละสาขานี่1เท่านั้นตอนนี้ขอต้อนรับ FC ตัวจริงท่านสุริยันคำปาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพของเรานี่แหละน่าจะมีเพิ่มเติมประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมขอนิมนต์นะครับเพิ่มเติมหรือมีตรงไหนผิดพลาดอย่างเมื่อวันก่อนให้เบอร์โทรศัพท์มาผิดพลาดไปหน่อยไม่ใช่โทรศัพท์ผิดพลาดหมายเลขธนาคารที่ว่า211286698นั่นนะมันตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง21128066698FC ให้ผิดมาหน่อยแก้ไปแล้วไม่เป็นไรแก้ไปแล้วFC สุริยันคำปาพระราชสุเทพต้องมีศูนย์อีกตัวหนึ่ง2806698สำหรับท่านที่จะโอนเข้ามาในบัญชีเถรคาถาเถรีพระเขมาเถรีเดี๋ยวนี้อุบลวรรณาเถรีนางวิสาขานางกุสุตลาของภิกษุณีภิกษุณียังขาดขาดเขมานี่เขมาเถรีนี่เขมาเถรีนี่เตือนมาว่าขาดพระเขมาเถรีนะเตือนมาว่าขาดเขมาเถรีท่านนายพลบอกว่ากราบฝากประชาสัมพันธ์งานสวดมหาสันติงหลวงถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันจักรีในวันที่6 เมษายนนี้ที่วัดเชียงยืนเวลา 17 นาฬิกาณอุโบสถณอุโบสถเดี๋ยวก่อน8 เหลี่ยมณอุโบสถ8 เหลี่ยมมหาอุดของวัดเชียงยืนครับหลวงพ่อสาธุประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมได้ไปร่วมกันวันจักรีวันที่6 เมษายนเป็นประจำนะทุกปีของวันที่6 เมษายนวันนี้ปีนี้ที่วัดเชียงยืนเวลา 17 นาฬิกาเป็นการสวดมหาสันติงหลวงสวดมหาสันติงหลวงนี่ไม่ได้สวดนานแล้วนี่บางทีมีเวลาจะได้ไปร่วมการสวดมนต์มหาสันติงหลวงถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในวันจักรีเชิญชวนญาติโยมไปร่วมกันบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันจักรีส่วนมหาสันติงหลวงนี่สำคัญมากทางภาคเหนือนี่ต้นตำรับก็เกิดจากเชียงใหม่นี่แหละมหาสันติงนี่นะเสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่ประเทศพม่าเอาไปตอนที่เชียงใหม่เป็นเมืองขึ้นเชียงใหม่เป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่าพอพม่าก็เอาไปหมดเลยแต่คนแต่งเนี่ยเป็นพระมหาเถระจากเชียงใหม่พระมหาเถระเชียงใหม่เรานี่แต่งมหาสันติงหลวงนี่นะพระมหาเถระชื่อมหาศีลวงศ์เนี่ยพระมหาศีลวงศ์แต่งมหาสันติงหลวงนี่เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละโอ้เก่งบาลีมากแต่งเป็นบาลีแล้วประเทศพม่าสมัยที่ปกครองเชียงใหม่200 กว่าปีนะเขาก็เอาไปสวดที่พม่านี่นิยมกันมากเลยสวดมหาสันติงหลวงกันนี่เป็นเดือนน่ะสวดกันเป็นเดือนเลยเพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยมีความสงบเรียบร้อยแต่ว่าเมื่อในช่วงที่พม่ามีปัญหาการหัวเมืองต่างๆที่ผ่านมานี่มันไม่ทราบว่าทางย่างกุ้งได้เอาสวดหรือเปล่าเนี่ยมหาสันติงหลวงเนี่ยถ้าจะสวดนะถ้าจะสวดเพื่อให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นนิโมทนากับท่านนายพลนเรศจิตรักเป็นอย่างยิ่งวันที่26เมษายนนี้เชิญชวนญาติโยมได้ไปร่วมกันบำเพ็ญกุศลเป็นพระราชกุศลสวดมหาสันติงหลวงขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วถึงกันพระเขมาเถรีเป็นภิกษุผู้ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอตทัคคะในฝ่ายผู้มีปัญญามากและทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอัครสาวิกาเบื้องขวานี่คู่กับพระอุบลวรรณาเถรีอัครสาวิกาเบื้องซ้ายเพิ่งมารู้นี่อัครสาวิกาเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็มีเหมือนกันนอกจากพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะสารีบุตรนี่ก็มีปัญญามากนี่เดี๋ยวเขมาเถรีนี่ก็มีปัญญามากน่าจะลองสารีบุตรหน่อย ลองว่าสารีบุตรหน่อยเพราะว่ามากนี่หมายถึงว่ามากกว่าไม่ได้มากกว่าพระสารีบุตรนะแต่มากกว่าฝ่ายภิกษุณีทั้งหลายมากกว่าบรรดาภิกษุณีทั้งหลายเนี่ยพระเขมาเถรีนี่ถือว่ามีปัญญามากรูปหนึ่งมีปัญญามากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเหมือนกับพระสารีบุตรเลยพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวาพระนางเขมาเถรีนี่เป็นอัครสาวกเบื้องขวาเหมือนกันคู่กับอุบลวรรณาเถรีเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะนี่ก็เป็นสาวกเบื้องซ้ายเหมือนกันซ้ายแต่ก็อุบลวรรณาเถรีเป็นสาวกเบื้องซ้ายด้วยเอานี่ดูประวัติย่อชาติกำเนิดพระนางเกิดในราชสกุลแห่งกรุงสาคระโ
ว้นมัทธะโอ้ไม่คุ้นหูเลยแคว้นมัทธะนี่เลยเราก็คุ้นหูแต่แคว้นมคธท่านนายพล แคว้นมคธแคว้นสักยะแคว้นโกศลนี่โกศลนี่ว่าบ่อย แคว้นมัทธะนี่ไม่รู้อยู่ทางไหนกรุงสาคระอย่างเงี้ยนะกรุงสาคระแคว้นมัทธะมีพระนามว่าเขมาเพราะมีผิวพรรณงดงามดั่งทองคำโอ้โหมีผิวพรรณเป็นทองคำเลยทีเดียว สถานะเดิมทรงเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารโอ้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารนี่เองแห่งแคว้นมคธนะเขมานี่นะเป็นอัครมเหสีนะของพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธแต่มันมีเยอะพระเจ้าพิมพิสารมีมเหสีเยอะ 3. ความหลงไหลในรูปโฉมนางเขมานี่ถือว่าเป็นผู้ที่รูปโฉมสวยงามแล้วก็หลงไหลในรูปโฉมในช่วงแรกพระนางเขมาทรงหลงไหลในความงามของตนเองมาก และไม่ยอมเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะกลัวว่าพระองค์จะตรัสตำหนิเรื่องความงามนะอันนี้คนจริงประวัตินะประวัติของนางเขมานี่ก็เคยเล่าในรายการธรรมทัศน์ในรายการธรรมทัศน์ซึ่งมันอยู่ในอรรถกถาขุททกนิกายธรรมบทได้ดูเหตุการณ์การบรรลุธรรมของพระนางพระเจ้าพิมพิสารทรงใช้กุสโลบายให้เรานักกวีขับร้องชมความงามของพระวิหารเวรุวันจนพระนางเขมาเกิดความสนใจและยอมเสด็จไปเมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าทรงเนรมิตหญิงสาวที่สวยงามกว่านางให้ปรากฏตัวขึ้นและค่อยๆเหี่ยวแห้งนิราศไปตามวัยจนตายกลายเป็นศพต่อหน้าพระนางโอ้นี่เป็นเรื่องที่เคยเล่าแล้วเคยเล่าแล้วในนิทานธรรมบทเรื่องนางเขมาเถรีนี่แหละไม่ยอมไปเฝ้าพุทธเจ้าแม้วันที่ไปนะก็ไปหลังภิกษุทั้งหลายไปนั่งอยู่ท้ายสุดนู่นแต่ว่าพระพุทธองค์ทรงตรวจดูข่ายคือยานแล้วตั้งแต่ตอนตี 4แล้วมันเข้ามาในข่ายในยานเรียบร้อยแล้วว่ามาแน่วันนี้แต่ว่าจะมาอยู่ท้ายนู่นภิกษุณีทั้งหลายมาเนี่ยแอบมาอยู่ท้ายหลังนู่นไม่ให้พระพุทธเจ้าเห็นกลัวว่าพระพุทธเจ้าจะตำหนิหรือพูดในเรื่องของรูปโฉมเนี่ยตัวเองนี่หลงไหลในรูปโฉมลมพันร่างกายของตัวเองนี่มากผิวพรรณเหมือนทองคำเลยทีเดียวแต่พระพุทธเจ้าก็ใช้นโยบายเนรมิตผู้หญิงยืนถือพัดโบกพัดไปมาอยู่ด้านหลังพระพุทธเจ้าเนี่ยคนอื่นไม่เห็นมีแต่นางเขมานี่รูปเดียวที่เห็นภิกษุทั้งหลายที่นั่งกันอยู่นั่นน่ะไม่มีใครเห็นเลยมีแต่นางเขมารูปเดียวที่เห็นสวยงามมากยิ่งกว่าเขมานี่อีกที่พุทธองค์ทรงเนรมิตนี่นะโอ้ทั้งหน้าตาก็สวยงามแล้วก็ผิวพรรณอะไรต่างๆสวยงามยิ่งกว่าเขมาเห็นปุ๊บงงพระพุทธเจ้านี่มีคนสวย พุทธเจ้านี่มีคนสวยอยู่เบื้องหลังคอยยืนพัดอยู่ว่างั้นนะ แต่ว่านโยบายก็คือว่าจะให้เห็นความอนิจจังความเป็นอนิจจังของสังขารของ
ของตัวเองนั่นแหละโดยอ้อมของนางเขมาเนี่ยนะให้เห็นโดยอ้อมก็เนรมิตที่สวยงามก่อนแต่ก็ให้ค่อยๆคลายลงให้เหี่ยวแห้งไปนางก็เห็นเกิดได้ความคิดขึ้นมาว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้จังเกิดขึ้นแล้วนึกถึงข้ออันนี้จังแล้วเสร็จแล้วก็เหี่ยวแห้งไปแล้วก็เกิดโรคเกิดภัยยืนตัวสั่นงันงกจนล้มลงแล้วก็ตายก็นางก็มาได้ความคิดว่าไอ้เราก็รุ่มหลงมานานเดี๋ยวเราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะตายเหมือนกันนะในบนนางก็ได้สติขึ้นมาพิจารณาพุทธองค์ทรงทราบว่านางได้ธรรมสังเวชแล้วนี่ได้ธรรมสังเวชแล้วแสดงธรรมใหญ่เลยนี่อันนี้จังทุกขังอนัตตาแสดงธรรมเรื่องร่างกายนี่แหละเรื่องความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาให้นางฟังบรรลุเป็นพระอรหันต์คือเคมาเนี่ยนะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พระนางเขมาทรงพิจารณาเห็นว่าความงามเป็นสิ่งไม่เที่ยงและบรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะที่ยังทรงเป็นคฤหัสถ์ยังไม่ได้บวชนี่ยังเป็นคฤหัสถ์นี่ไปพระเจ้าพิมพิสารชวนไปไม่ใช่ไปกับภิกษุทั้งหลายพูดผิดไปก็ขออภัยพระเจ้าพิมพิสารนี่ชวนไปนี่ใช้กุศโลบายให้เรานักกวีขับร้องความงามของพระเวรุวันคือไม่อยากไปให้วัดเวรุวันเนี่ยปรากฏว่ามันสวยงามมากเลยทำให้นางอยากจะไปทำให้อยากจะไปชมวัดเวรุวันเท่าไหร่มันไปไม่พูดผิดเมื่อกี้นี่ไม่อันนั้นอีกคนหนึ่งอันนั้นเดี๋ยวก่อนอันนั้นอีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวลืมชื่อไปจริงด้วยนะอีกคนหนึ่งแล้วไปอันนี้พระเจ้าพิมพิสารพาไปหลังจากบรรลุธรรมแล้วนางได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าพิมพิสารให้บวชเป็นภิกษุณีนี่อีกคนหนึ่งไม่ใช่คนที่ว่าเมื่อกี้นี้คนละคนกันคุณธรรมที่ควรยกย่อง1มีปัญญามากสามารถเข้าใจหลักนะเดี๋ยวก่อนสามารถเข้าใจหลักธรรมได้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้งก็มีปัญญามากอยู่แล้วมีบารมีที่สร้างมาที่ว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวานี่นะไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะได้เป็นนะอธิษฐานมาตั้งแต่ในอดีตในหลายชาติมาแล้วนี่เรื่องของเรื่องมัน2มีปฏิภาณไหวพริบทรงมีวาทศิลป์ในการตอบคำถามและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมเขาเรียกว่ามีปฏิภาณ3เป็นกำลังสำคัญทรงช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาในหมู่สตรีและเป็นแบบอย่างด้านการใช้ปัญญาพิจารณาสังขารร่างกายของตัวเองเป็นแบบอย่างเลย
เพราะตัวเองนี่หลงไหลในความงามของตัวเองนี่แล้วก็มีร่างกายที่สวยงามแต่พอมาพิจารณาตามสภาวธรรมความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความไม่เที่ยงของร่างกายก็จึงได้บรรลุธรรมเอาละตอนนี้ก็พอสมควรแก่เวลาสมควรแก่เวลาเรื่องของพระนางเขมาพระนางเขมานี่ที่ว่าแสดงธรรมเก่งเนี่ยนะเคยแสดงธรรมให้แก่พระเจ้าเปรตที่โกศลมีอยู่ครั้งหนึ่งแสดงธรรมแก่พระเจ้าเปรตที่โกศลตามประวัตินะตามประวัติของพระนางเขมาประวัติของพระนางเขมานี่นะท่านนายพลเป็นท่านสุดท้ายเข้ามาในรายการวันนี้ขอโมทนาเป็นอย่างยิ่งแล้วก็หลายท่านผ่านไปแล้วขอโมทนาสำหรับข้อคิดท้ายรายการวันนี้ได้จากสถานีธรรมสถานีธรรมสถานีธรรมะเรานี่แหละให้ข้อคิดไว้ว่ายังไม่หมดเวลานี่ยังมีเวลาอยู่ดูผิดไปแล้วดูเวลาผิดเดี๋ยวก่อนไปดูอีกอันหนึ่ง ไปดูเขียนไว้อีกอันหนึ่งเดี๋ยวก่อนยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะไปดูของมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อย อันนี้มาดูพระเถระที่ว่าได้รับการยกย่องที่ว่ายังขาดอยู่ยังไม่ได้พูดถึงคือพระสุภูติเถระเป็นพระสาวกที่ได้รับการยกย่องจากพระเจ้าให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในสองด้านนี่ในสองด้านหนึ่งเป็นผู้สถิตอยู่ในวิหารธรรมอันสงบเขาเรียกว่าอรณวิหารนะหมายถึงท่านมักเข้าฌานสมาบัติที่มีความเมตตาเป็นที่ตั้งเพื่อไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนี่รู้สึกว่าจะมีไม่มากนะมีเอตทัคคะสองอย่างนี้นะสองเป็นทักษิณายบุคคลผู้ควรแก่ทักษิณานุปทานนะท่านเป็นผู้ที่ควรแก่การรับของทำบุญเพราะท่านจะเข้ามหากรุณาสมาบัติก่อนออกรับนี่สุดยอดก่อนออกรับบิณฑบาตทุกครั้งเพื่อให้ผู้ที่ใส่บาตรได้รับอานิสงส์ผลบุญมหาศาลนี่ท่านพระสุภูตินี่มีเอตทัคคะสองด้านเลยทีเดียวนะเอตทัคคะสองด้านคือเป็นผู้ที่อยู่ในวิหารธรรมอย่างหนึ่งอันสงบแล้วก็สองเป็นทักษิณายบุคคลเป็นเยี่ยมกว่าภิกษุรูปอื่นๆทั้งหมดผู้ควรแก่ทักษิณาทานสองอย่างคราวนี้มาดูประวัติหนึ่งชาติกำเนิดชาติกำเนิดท่านเป็นบุตรของสุมนเศรษฐีสุมาณเศรษฐีนะ
และเป็นน้องชายของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสุมาณะเศรษฐีสุมาณะเศรษฐีนี่เคยเล่าอยู่เหมือนในคุถกนิกายสุมาณะเศรษฐีนี่นะแล้วก็เป็นพ่อของนี่พระสุภูติแล้วพระสุภูติเนี่ยเป็นน้องชายของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมหาอุบาสกผู้สร้างเชตวันในกรุงสาวัตถีเป็นน้องชายน้องชายของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี2มูลเหตุการบวชท่านได้ฟังธรรมในวันฉลองวัดเชตวันที่พี่ชายสร้างเกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยจึงขอบวชนี่หลังจากที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างวัดเสร็จนะทางวัดเชตวันเสร็จ3ปฏิปทาหลังบวชท่านปลีกตัวไปบำเพ็ญเพียรในป่าจนบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา4ท่านขึ้นชื่อเรื่องลือในการเจริญเมตตากรรมฐานเป็นอย่างมากในการเจริญเมตตากรรมฐานและได้ปฏิสัมภิทา4ได้เป็นอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทา4ด้วยทีนี้มาดูจุดเด่นเฉพาะตัวเวลาท่านไปบิณฑบาตท่านจะยืนรออยู่ที่หน้าบ้านของชาวบ้านจนกว่าเขาจะพร้อมถวายโดยไม่มีการเร่งรัดและในขณะที่รอนั้นท่านจะเข้าสมาบัติที่เต็มไปด้วยความเมตตาทำให้จิตใจของผู้ที่พบเห็นหรือใส่บาตรเต็มไปด้วยความสุขสงบนี่สุดยอดอันนี้ก็เป็นปฏิปทาของท่านซึ่งก็หายากมากจึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าถึง2อย่างเลยทีเดียวก็ชอบเข้าสมาบัตินี่จึงเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้อยู่ในวิหารธรรมอันสงบหรือที่เรียกว่าอรณวิหารนั่นเองเนื่องจากว่าตามประวัติที่ว่ามานี่คือชอบเข้าฌานสมาบัติแล้วเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยไปยืนรอให้ชาวบ้านเขาเตรียมอาหารนี่นะก็ยืนแล้วก็เข้าสมาบัติพอคนที่อุบาสกอุบาสิกาญาติโยมที่ยกอาหารมาก็มีความได้รับผลได้รับอานิสงส์จากเมตตาธรรมที่เข้าฌานเนี่ยนะทำให้มีความสุขอิ่มเอิบด้วยความเมตตาของท่านอย่างนี้ทุกครั้งไปก่อนออกไปบิณฑบาตเนี่ยก็จะเข้าฌานสมาบัติเสร็จแล้วพอไปถึงบ้านที่รับอาหารเนี่ยขณะที่ยืนรออยู่เนี่ยท่านจะไม่รีบร้อนไปไหนท่านจะเข้าฌานสมาบัติอีกทำคนที่เข้าฌานสมาบัติเนี่ยด้วยบทเมตตาเนี่ยนะเมตตาวิหารธรรมเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยมีความที่ร่มรื่นเบิกบานญาติโยมที่เข้ามาทำบุญนี่ก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นด้วยเมตตาธรรมของท่านแล้วก็2เป็นทักษิณยบุคคลอันนี้เป็นเลิศเลยกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ควรแก่ทักษิณทานของที่เขาทำบุญเพราะอะไรเพราะว่าท่านเข้าฌานสมาบัติเนี่ยเข้าฌานสมาบัติก่อนรับบิณฑบาตทุกครั้งเพื่อให้ผู้ใส่บาตรเนี่ยได้อานิสงส์ผลบุญมหาศาลได้ผลบุญมาก
อันนี้เราก็เพิ่มมาอีกหนึ่งนะเพิ่มมาอีกหนึ่งคือท่านพระสุภูติสุภูติเถระนอกจากเขมาเถรีพระเถรีเขมาเถรีแล้วก็พระสุภูติวันนี้2 รูปทั้งภิกษุณีและภิกษุสงฆ์ภิกษุสงฆ์คือท่านพระสุภูติปรากฏว่าเป็นน้องชายของอนาถบิณฑิกเศรษฐีเสร็จแล้วก็พ่อก็คือสุมาณะเศรษฐีนั่นแสดงว่าพ่อของอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่ก็คือสุมาณะเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อของทั้งอนาถบิณฑิกเศรษฐีและท่านพระสุภูติเถระและที่สำคัญคือออกบวชหลังจากที่ได้รับฟังธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงในเวลาที่ฉลองวิหารฉลองวัดเชตวันนี่สำคัญมากแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยเอาแล้วตอนนี้สุดท้ายพอดีเลยสุดท้ายพอดีหมดเวลาพอดีก็มาดูข้อคิดท้ายรายการวันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้ากันกับเรื่องที่เล่าวันนี้นะ ได้จากสถานีธรรมเป็นเรื่องของพ่อกับลูกเป็นเรื่องของพ่อกับลูกมันก็เข้าอยู่เหมือนกันสุมาณะเศรษฐีเนี่ยพ่อของท่านพระสุภูติกับอนาถบิณฑิกเศรษฐีโอ้ลูกรักไกลห่างไปต่างถิ่นน้ำตารินคิดถึงเจ้าเฝ้าทอดถอนชะเง้อแงแลหาผาอาวรณ์ใจสะท้อนรุ่มร้อนรังดังฟอนไฟอันนี้พูดถึงหัวอกของพ่อที่ส่งลูกไปเรียนหนังสือในต่างถิ่นต่างแดนหรือไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนที่ห่างไกลระหว่างพ่อกับลูกมองเรือนชานบ้านช่องใจหมองหม่นใจหมองเหี่ยวอ่านผิดมองเรือนชานบ้านช่องใจหมองเหี่ยวสุดโดดเดียวเปรียวอุราพาหวั่นไหวว่างโทรหาแม่บ้างพ่อแม่บ้างอย่าร้างไปแค่ส่งเสียงเคียงใจให้บรรเทาประตูบ้านบานเก่ายังเฝ้ารอน้ำตาคลอมองทางอย่างเงียบเหงากลับมาเถิดแก้วตามาแนบเนาแม่รอเจ้ากอดประโลมโน้มแนบใจขอบคุณสถานีธรรมไว้ณที่นี้เป็นอย่างยิ่งขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่างวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ผัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพ
พลทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมากตรฐานเดียวขอเจริญพรข่าวสารประการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่9 พฤษภาคม 2569ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจ จงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบรัตนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีลบุญทานที่ท่านผู้ฟังได้ปั้มเป่งมาเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขออาราธนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องพ่อหนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพี่ป้านาอาลูกหลานเลนวงศาคณาญาติทุกท่านเพื่อได้มีความสุขกายและสุขใจ สุขกายนั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงสุขใจนั้นได้ปราศจากความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันขอความสุขอันสมบูรณ์นี้จงบังเกิดมีกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนานแสนนานได้เทินวันนี้ก็เหมือนถึงวันตุลุงได้มีโอกาสมาพบพี่น้องทั้งหลายคำบ้านคำจองเพื่อจะให้ได้ฟังธรรมะอันเป็นคำสั่งคำสอนเตือนสติเพื่อได้รับความรู้เกี่ยวกับการฟังธรรมซึ่งเอาบ่ได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะจึงมีความเข้าใจผิดกันเป็นอย่างมากตอนนี้ไปเชิญชวนท่านทั้งหลายได้ไหว้พระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิริมงคลก่อนฟังธรรมว่าตัวตุลุงเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบอันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปาภะคะนะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโทอนุตตโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวะ มนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยภักขิไนโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามโอ้สบายใจแล้วเนาะได้ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยตุลุงแน่นอกแน่นใจต่อไปนี้จะได้โอ้ฮัลโหลครับครับพระเทศลุงแล้วครับล่องของเข้าเนาะครับผมสบายใจแล้วครับดีนะเนาะครับไปอีกแล้วครับป่วยหลงย่ำแล้วเจอครับประกาศเลยครับบึ้นจะประกาศล่องของเข้าได้ไหวพระเจ้าตัวตุลุงสบายใจแล้วต่อไปเกาะพยายามเวลานี้มันว่างเนี่ยการต่อหนึ่งเข้าเป่าไฟเนี่ยกินเนี่ยว่าอย่างอื่นมาได้ทำจังหวะดีได้ฟังเทศฟังธรรมก่อนที่จะฟังธรรมนี้ก็ขอสัญญากันระยะเวลา6 โมงถึง6 โมงครึ่งฟังเตอร์โทรศัพท์มาหาตุลุงเพราะว่าตังวัดฝ่ายหินเปิ้นเอาเทปไว้ถึงวันใครต้องการง้วนใดไปขอกับเปิ้นจะอัดแจกที่วัดฝ่ายหินวันนี้จะได้นำเอากรรมบักเก่ามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังรับรองว่าไผ่บ่เคยได้ฟังกำเพื่อกรรมบักเก่าสุภาษิตเพิ่นไว้ว่าแม่น้ำบ่มีฝายเข้าจังตายแดดแม่น้ำบ่มีฝายเข้าจังตายแดดกรรมบ้านเฮาว่าฝายกรรมภาษาไทยกลางว่าเขื่อนฝ่ายหั่นฝ่ายนี่เขื่อนนั้นเขื่อนนี้คือจำไว้เพราะว่ามันจะหายไปฝ่ายหินกาฝ่ายคอนกรีตกาฝ่ายไม้กาฝ่ายดินกาก็คือเขื่อนหินเขื่อนคอนกรีตเขื่อนไม้เขื่อนดินทำไมจึงว่าแม่น้ำบ่มีฝายเข้าจังตายแดดเพราะว่าน้ำมันไหลล่วงไปบ่มีไอ้อย่างเกิ้งไว้บ่มีที่เก็บน้ำมันไหลไปหาสาระหาประโยชน์ไปได้ปลูกเข้าไว้มันบ่มีน้ำใส่เข้าก็เลยตายแดดจะได้กล้าเสียเวลากรรมมานี้เพิ่นเอาออกมาเพราะอะไรนะเพราะเพิ่นจะสอนคนเฮาทั่วไปว่าคนใดบ่ฟังกรรมไผจังเดือดร้อนเหมือนเข้าตายแดด
บ่ฟังกรรมบ้านบ่ฟังกรรมเมืองบ่ฟังกรรมธรรมบ่ฟังกรรมกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองลุกอำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้นเอาใจตัวเองว่าปล่อยปะละเลยไปเรื่อยๆบ่บังมันไว้บ่เกิ้งมันไว้บอกว่าลูกบอกว่าหลานบอกว่าผัวบอกว่าเมียโบราณเปิ้นว่าอย่างนั้นผัวบ่ฟังกรรมเมียเข้าเต็มเงียก็เสี่ยงเมียบ่ฟังกรรมผัวเงินคำกล่องเต้าหัวก็เสี่ยงบ่มีอย่างบังไว้เอาใจตัวเองว่าลูกบ่ฟังกรรมพ่อกับแม่พ่อแม่บ่ฟังกรรมบ้านกรรมเมืองตุเจ้าบ่ฟังกรรมศรัทธาบ่ฟังกรรมตุเจ้าปล่อยมันไหลไปเหี่ยวันบ่ได้ช่วยกันอันนี้เปิ้นฮ้องว่าแม่น้ำบ่มีฝายเข้าจังตายแดดที่เอาออกอากาศถึงวันนี้เพื่อจะได้ประกาศธรรมะให้เฮาช่วยกันฟังกรรมกันเมื่อเฮามีนิสัยเป็นอย่างอี้แล้วเฮาก็พยายามเปลี่ยนแปลงนิสัยปรับปรุงนิสัยตัวเฮาให้มันดีมันงามขึ้นแล้วเขาจะบ่ได้ตายแดดฟังกรรมกันเมื่อตักเมื่อเตือนแล้วก็ฟังกรรมกันอย่าไปเอาใจตัวเองว่ามันจะเดือดร้อนอย่างเวลาเนี้ยไผบ่ฟังกรรมไผต่างคนต่างบ่ฟังกรรมกันก็เดือดร้อนอันนี้นำมาเสนอพี่น้องวงศาคณะญาติทั้งหลายได้ฟังเพื่อนำไปพินิจพิจารณารถถีบก็มีห้ามรถเครื่องก็มีห้ามมีเบรกรถยนต์ก็มีเบรกถ้าบ่มีเบรกมันจะเลยต่ำเลยลงห้วยลงห้องคนเฮาก็ต้องเบรกกันพ้องเพื่อให้ชุมชนของเฮานี่เข้มแข็งขึ้นต่างคนต่างฟังกรรมกันฟังแล้วพิจารณามันถูกต้องตามนี้ก็นำไปประพฤติปฏิบัติชุมชนสังคมเฮาจะอยู่กันอย่างมีความสุขเพราะฟังกรรมกันทุกอย่างมีหัวหน้าโบราณเปิ้นว่าเฮือนหลังใดบ่มีแมวหนูจ้างล่าบ้านหลังใดบ่มีคนจ่าคนว่าจังชิบหายหรือมีแล้วบ่ฟังกรรมกันก็ชิบหายเดือดร้อนมีหลายคนเอาใจตัวเองว่าเปลืองฝ่ายมาก็เกิดเดือดร้อนเอาแล้วตุลุงจะได้นำเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนานำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังต่อไปแถมวันนี้ว่าด้วยลักษณะของคนพาลคนพาลาเนี่ยคนพาลปาลาบาปไปบอกว่าคนนั้นจะเป็นไผเป็นตู้เจ้าก็จ้างเป็นแก่บ้านเป็นแคว้นเป็นหัวหน้าคนจะมีลักษณะอย่างอี้เป็นคนพาลถ้ามีลักษณะอย่างอี้ก็คือหลีกเลี่ยงอย่าไปคบหาสมาคมแล้วถ้าตัวมีอย่างอี้ก็คือพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเก่าอย่าไปเป็นคนพาลลักษณะของคนพาลนี่1ปรารถนาความสรรเสริญที่บ่มีจริง2ปรารถนาความห้อมล้อมในหมู่เพื่อนชั่ว3ปรารถนาความเป็นใหญ่ในที่อยู่4ปรารถนาบูชาในตระกูลของคนเหล่าอื่น5ปรารถนาให้คนเข้าใจในกิจที่คนอื่นทำว่าเป็นของตัว6ปรารถนาให้คนอื่นอยู่ในอำนาจของตนผู้เดียวอันนี้ลักษณะของคนพาล1ปรารถนาความสรรเสริญที่บ่มีจริงไม่มีจริง2ปรารถนาความห้อมล้อมในหมู่คนชั่ว3ปรารถนาความเป็นใหญ่ในสถานที่4ปรารถนาการบูชาในตระกูลของคนเราอื่น5ปรารถนาให้คนเข้าใจคิดที่คนอื่นทำว่าเป็นของตัว6ปรารถนาให้ผู้อื่นอยู่ในอำนาจของตัวผู้เดียว6ข้อเนี่ยเป็นนิสัยของคนพาลลักษณะของคนพาลเพราะว่าจะเป็นภัยก็ตามด้วยเป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนเป็นพ่อคนเป็นแม่คนเป็นแก่บ้านเป็นกำนันเป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะ
เวลานี้จะได้อธิบายให้พี่น้องทั้งหลายได้แจ่มแจ้งเข้าใจข้อหนึ่งปรารถนาความสรรเสริญที่ไม่มีจริงใครให้เปิ้นสรรเสริญตัวเองในของที่บ่มีเปิ้นอวดตัวเองในทางที่บ่มีก็ชอบอันเนี้ยคือคนพาลบัดใจของมันสักน้อยของคนอื่นปุ่นมันชอบว่าเป็นของมันอันนี้คือจำไว้เงินของเปิ้นบัดใจเงินตัวอยู่ในกระเป๋าให้เปิ้นบอกว่าอันเนี้ยเงินของมันให้นาสาโทของคนอื่นจี้ว่าเป็นของมันชอบรถยืมของเปิ้นมาเอามาขี่แล้วมีคนอื่นบอกว่ารถของมันชอบอันเนี้ยของที่บ่มีความจริงแล้วมันชอบใจแม่นบ่แม่นหัวเก่งบ่เก่งหมูเนี่ยว่ามันเก่งอันนี้ลักษณะของคนพาลปรารถนาความสรรเสริญที่ไม่มีจริงโจทย์เอาไว้เนอะจำเอาไว้ของใดที่มันบ่ใช่ของเฮาบ่ใช่ของจริงแล้วว่าเป็นของเฮาแล้วก็ชอบเพื่อเพิ่นอวดอันนี้คือลักษณะของคนพาลทุกเจ้าอยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นแปลงไว้แล้วเพิ่นสร้างไว้แล้วคนใดคนหนึ่งมาบอกว่าโอ้อันนี้ของหลวงพ่อองค์นี้เนี่ยสร้างชอบใจอันเนี้ยคือรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นคนพาลของคนพาลสองปรารถนาความห้อมล้อมของคนชั่วคือคนบดีบดักมาเป็นบริวารของตัวห้อมล้อมคนชั่วคนดีๆบ่กล้าบ่เข้าใกล้บ่คบหาสมาคมไปคบคนชั่วพุ่นเพื่อจะเป็นเกราะป้องกันตัวเองที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองในทางที่บดีมาสู่ตัวไปเอาคนที่อู้เก่งๆอย่างเก่งๆเอามาเป็นบริวารของตัวแล้วเอาไปว่าหรือเพื่อนด่าเพื่อนหมู่นี้เป็นต้นอันนี้ฮ้องว่าคนพาลเชาะหาเรื่องอันนี้เป็นข้อสองปรารถนาความห้อมล้อมในหมู่คนชั่วแต่อธิบายเป็นข้อคนใดนิยมคนบดีบดักนี่ก็พยายามหลีกเลี่ยงเนอะเอาจะได้บัดใจชื่อว่าเป็นคนพาลข้อสามปรารถนาความเป็นใหญ่ในที่อยู่คืออยู่ที่ไหนใครเป็นใหญ่เป็นโตที่หั่นทั้งที่คนลวกเหลืองเฮาก็มีคนหู้เหลืองเฮาก็มีคนรวยเหลืองเฮาก็มีคนฉลาดเหลืองเฮาก็มีเพิ่นบ่ดิ้นรนในหยังแต่ตัวใครเป็นใหญ่เป็นโตในสถานที่หั่นอยู่ในวัดเจ้าวาดก็มีแล้วให้เป็นเจ้าวาดคุยตู้หลวงตัวเก่าเพราะว่าตู้หลวงบ่มีความรู้อย่างใดแทนที่จะช่วยกันเรือกันไปคุยเพิ่นออกคุยเพิ่นหนีให้มีความเป็นใหญ่ในวัดในวาแกมีอยู่แล้วคุยเพิ่นตัวจะเป็นแก้แตนแคว้นมีอยู่แล้วคุยเพิ่นให้เป็นแคว้นแตนนายกมีอยู่แล้วคุยเพิ่นให้เป็นนายกแทนอันเนี้ยบ่ใช่คนดีคือคนพาลทั้งนั้นหัวหน้ามีอยู่แล้วคุยเพิ่นให้เป็นหัวหน้าผัวมีอยู่แล้วคุยผัวให้ได้ผัวใหม่เมียมีอยู่แล้วคุยเมียให้ได้เมียใหม่ให้เป็นใหญ่เป็นโตคนใดให้เป็นใหญ่เป็นโตแว่นอันนั้นน่ะคือจำไว้ละคือคนพาลลองเข้าไปหาละติดละยุ่งละจะเป็นตู้เจ้าพนายผู้ใจไม่ยิงคนใดก็ตามมันมีในหนังสือนะตู้ลุงได้อ่านปะเขาใส่เฮียนปะเขาใส่แล้วเอามาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังคือได้พยายามหลีกเลี่ยงในสิ่งเหล่านี้จะพให้เป็นใหญ่เป็นโตมันถึงเวลามันแล้วอยู่ที่ไหนไผ่ก็ตึงจบออกมาจนได้จนเป็นขณะสลึมสลืออยู่เพิ่งก็เอามาเป็นจนได้บ่ใครแค่วิ่งให้เต้นเนี่ยสักอย่างอันนี้คือคนพาล100%เลยข้อที่ข้อที่สี่ปรารถนาการบูชาในตระกูลของคนเหล่าอื่นหมายความว่าหมู่เดียวกันเนี้ยบักบูชาบักเคารพนับถือไปเคารพนับถือคนอื่นเหล่าอื่นตระกูลอื่นพี่น้องเดียวกันนี้บักเคารพนับถือกันพ่อของตัวแม่ของตัวบักเคารพนับถือกันไปเคารพนับถือพี่น้องคนอื่นพ่อแม่ของคนอื่นบ้านของเฮาเกิดนี่เป็นนี่พี่น้องมีนี่บ่ปรารถนาไปสรรเสริญบ้านอื่นบ้านไกลอันนี้ก็คือคนพาล100%เหมือนกันโอ้ไปหันบ้านเปิ้นอย่างอันอย่างนี้บ้านเฮานี่บ่ได้ความหมู่เนี้ยอันเนี้ยคือคนพาล
จำไว้เด้อเปิ้นแห่ขวดตานกันม่วนสันงานสันเล่าบ้านเฮานี่บ่ได้ความวันเนี้ยคือคนพานก็เอาหมู่บ้านเฮานี่ก็ปลุกระดมเหมือนกันคือมันเหมือนเพื่อนเหมือนต้านไปดูแคว้นในตระกูลของตัวเองเพื่อเพื่อนฝูงของตัวเองพี่น้องของตัวเองแล้วไปสรรเสริญพี่น้องของคนอื่นตระกูลคนอื่นอันนี้เรียกว่าปรารถนาการบูชาในตระกูลของคนเราอื่นการบูชาของคนเราอื่นวัดเฮาก็มีบ่เข้าไปเข้าวัดอื่นตู้เจ้าวัดเฮามีบ่ไหว้ไปไหว้พระเจ้าอื่นศาสนาของเฮามีอยู่แล้วจัดดีแล้วบ่เอาไปเอาศาสนาอื่นจำไว้ว่าคนชนิดเนี้ยเป็นคนพาล 100% เสื้อเฮากางเกงเฮาก็นุ่งของเฮาเนี่ยบ่ปรารถนาจะนุ่งไปยืมของคนอื่นมานุ่งใส่สร้อยใส่คอของเฮาแหวนของเฮามันน้อยไปยืมของคนอื่นเอามาใส่เสียของเพื่อนหายไปได้เนี่ยได้เนี่ยได้ใจเพื่อนอันเนี้ยนำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายคือชุมชนเขาเข้มแข็งนะฟังไปเถอะฟังไปก็ม่วนไปถึงวันที่พวกนานจูว่านะวันใดก็ม่วนติ๊กๆเนี่ยวัฒนธรรมประเพณีของเขามีบ่าใจเอาของคนอื่นมาใจหลายอย่างหลายประการด้วยกันอันเนี้ยมันเป็นคนที่ทำให้ชุมชนให้มันสงสัยว่าอันใดเป็นอันใดกันแน่คืออยู่ในศีลกินในธรรมอยู่ไปตามน้ำทำไปตามตัวน้ำเพียงใดดอกบัวจะเพียงอันข้อที่5ปรารถนาให้คนเข้าใจกิจที่คนอื่นทำว่าเป็นของตัวคือปรารถนาว่าคนอื่นเนี่ยไว้เนี่ยคือคนอื่นคนทำคนหนึ่งว่าเป็นของเฮาเนี่ยอันนี้มีความปรารถนาอย่างเอี้ยคนห้องว่าคนพาลคนอื่นทำแต่ไม่ใช่ตัวทำก็ว่าเป็นของตัวทำมีความปรารถนาจะให้คนอื่นว่าของตัวเองบางคนนี่เฮียนแบบตุลุงเอาไปเตะเจาะให้คนอื่นสรรเสริญว่าเตะม่วนบ่ได้เอาห่องไผ่มาเตะขึ้นเอาคนเดียวอย่างหมูนี้เป็นต้นคล้ายๆกับลบหลู่บุญคุณของคนอื่นคนอื่นทำว่าเป็นของตัวอันนี้ก็คงจะเข้าใจดีแล้วเนาะปรารถนาให้คนเข้าใจคนอื่นทำว่าเป็นของตัวเองนี่แปลงที่ไหนแปลงบ้านเนี่ยเพื่อนมาพอไปใจมีสักอย่างอันนี้เป็นคนพาลข้อที่6ปรารถนาให้ผู้อื่นอยู่ในอำนาจของตนผู้เดียวอันนี้ก็คงจะหูเข้าใจละใครฮือเปิ้นฟังตัวคนเดียวใครฮืออยู่ในอำนาจของตัวเองคนเดียวทั้งที่ทำไปบ่ถูกบ่ต้องอย่างสักอย่างแต่ยังใครฮือเปิ้นว่าเป็นของตัวเองอยู่ถึงหมดเนี่ย6ข้อเนี่ยเปิ้นว่าเป็นลักษณะของคนพาลลักษณะของคนพาลไผถ้ามีนิสัยอย่างอี้ก็พยายามเลิกแล้วตุลุงก็บ่ได้ว่าฮือไผคนใดคนหนึ่งเน้อว่าไปตามธรรมที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วก็คนใดได้ฟังแล้วจะเอาไปอย่าไปเอาไปโยนให้คนอื่นเน้อเพิ่งตุลุงว่าแต่หมอนั้นหมอนี้อย่างอี้แต่จะไปเอาไปโยนถึงหมดกันมี6ข้อลักษณะของคนพาล1ปรารถนาความสรรเสริญที่บ่มีจริง2ปรารถนาความห้อมล้อมของหมู่คนชั่ว3ปรารถนาความเป็นใหญ่ในท้องถิ่น4ปรารถนาในการบูชาตระกูลของคนเราอื่น5ปรารถนาให้คนเข้าใจกิจที่คนอื่นทำว่าเป็นของตัว6ปรารถนาให้ผู้อื่นอยู่ในอำนาจของตัวผู้เดียว ทั้งที่ตัวทำผิดเนี่ยอย่างเพิ่นหูอยู่และก็ยังจะมีอำนาจอยู่อำนาจบาดหมางมาอำนาจบาดใหญ่อยู่ถึง6ข้อเนี่ยเป็นลักษณะของคนพาลได้นำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายเพื่อได้สดับรับฟังกันกูเจ้าแล้วเราจะได้เป็นคู่เป็นคนที่มีคนเคารพนับถือสักการะบูชาคนถามหาอยู่แล้วมีความสุขบานหวานใจพี่น้องทั้งหลายคนเฮายังบ่เข้าใจในการกินการทานถึงวันเกิดจำนวนมากทุลุงแค่ขอนำมาเสนอพี่น้องทั้งหลาย
บางคนก็มาบ่นมาเดือดว่าตาลก็ตาลแตะตาลว่าอันนั้นก็เอาอันนี้ก็เอาไปไว้เผียที่ไหนที่เบาเกิดป่วยขึ้นมาบุญนั้นยังมารักษาพ้องทำมือน้อยอกหมองใจเนี่ยคนบ่ให้กินแค่ตาลการเข้าใจอย่างนี้มันเป็นการเข้าใจที่ยังบ่ถูกต้องเถอะฮัลโหลนมัสการเจ้าทุกขอบอกแถมคำเจ้าจดแบบนั้นเจ้าอันกะนะเจ้าได้กี่ข้อละได้ข้อ1 2 3ยังไม่ได้เจ้าดีนะเจ้านับรวมเป็นอย่างเนอะจดเนอะปรารถนาความสรรเสริญที่ไม่มีจริงปรารถนาความสรรเสริญที่ไม่มีจริงปรารถนานะมาถ้าเขียนก็ได้มันมีเหมือนกันหมดถึง6 ข้อ2ปรารถนาความห้อมล้อมในหมู่คนชั่วคือคนชั่วนะห้อมล้อมเป็นบริวารของตัวเองความห้อมล้อมในหมู่คนชั่วความห้อมล้อมในหมู่คนชั่ว3ความเป็นใหญ่ในสถานที่ความเป็นใหญ่ในสถานที่ข้อ4การพูดจาในตระกูลของคนเหล่าอื่นหรอสวัสดีครับผมเคยถามเรื่องที่ว่าไอ้ยังหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอย่างนี้มันเหมือนกันครับผมเรียกว่าหลวงพ่อครูบาอย่างนี้ครับคำเดียวอย่าตอบเนอะครับผมเอานี่มันแล้วก่อนหลวงพ่อกับครูบาเหมือนกันก็คำเดียวอย่าตอบความเป็นใหญ่ในสถานที่แล้วก็การบูชาในตระกูลของคนเหล่าอื่นการบูชาในตระกูลของคนเหล่าอื่นข้อ4นะข้อ5ให้คนเข้าใจกิจที่คนอื่นทำว่าเป็นของตัวให้คนเข้าใจกิจที่คนอื่นทำว่าเป็นของตัวข้อ6ให้ผู้อื่นอยู่ในอำนาจของตนผู้เดียวให้ผู้อื่นอยู่ในอำนาจของตนผู้เดียวหมดแล้วเนอะ6 ข้อนะ1ปรารถนาความสรรเสริญที่บ่มีจริง2ความห้อมล้อมในหมู่คนชั่ว3ความเป็นใหญ่ในที่อยู่4การบูชาในตระกูลของคนเหล่าอื่น5ให้คนเข้าใจกิจคนอื่นทำว่าเป็นของตัว6ให้คนอื่นอยู่ในอำนาจของตนผู้เดียวอันนี้ได้ตอบไปแล้วเนอะจดแล้วเรียบร้อยละแล้วคำว่าหลวงพ่อก็ดีครูบาก็ดีตุลุงก็ดีหลวงตาก็ดีมันเป็นกรรมที่มันนิยมกันในหมู่บ้านต่างๆฮัลโหลมาสารลุงก็แน่นนั่นใจก็แน่นอกนั่นใจแท้ๆแน่นอกแน่นใจกะกรรมเก่านะครับเอาดีน้ำบ่มีไฟเขาจังตายได้นะครับคนบอกฟังกรรมกันเนาะมันจึงมีกระดูกจึงมีว่าฟังตรงนี้วัดก็มีเนาะม่วนก็แก่มันฟังกรรมกันเนาะมันบอกฟังกรรมกันมันจึงมีลูกอกแน่นใจเลยดีแต่เนาะฟังถึงวันเนอะฟังถึงวันฟังถึงวันฟังถึงวันกว่ามันเป็นกรรมใหม่ๆแปลกๆกรรมเก่าละแล้วต้องลุงโค้นมาอ่านให้ฟังมันให้อกนั่นใจนะฟังมาผมก็ฟังมามันก็เป็นคิดไปว่าไป
เป็นคนดีมันจะนักกว่าเราขึ้นโอ้ยินดีเนอะครับเป็นคนดีมันจะนักกันเนาะครับโอ้มันขึ้นถึงทุลุงนะอย่างนี้ขึ้นถึงเขาทุลุงว่าโอ้มันก็ขึ้นยั่งไปหมดเลยโอ้ดีครับยินดีเนอะครับที่ไหนหากลางครับฮะกลางบ้านมอน่ะครับฟังถึงวันนั้นทุลุงบุญรักษาเนอะครับมันเป็นกรรมที่เขาชอบอู้นะประเดี๋ยวนี้อย่างพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยบักให้ห้องลำเดียวนี้ห้องตาห้องยายห้องปู่ห้องย่าไปเห็นละตู้ลุงตู้ป่อตู้อะไรอย่างวันนี้ก็อย่างเดียวกันเนี้ยสุดแล้วแต่ไผ่ใครเขาเปิ้งใจว่าจะได้ก็ห้องเถอะเป็นอย่างตู้ลุงเนี่ยเปิ้งใจห้องก็ห้องเถอะฮัลโหลรุดไม่เห็นแล้วเปิ้งใจห้องจะได้ก็ห้องท่านพ่อครูก็ได้ห้องหลวงพ่อก็ได้ห้องตูลุงก็ได้อันนี้มันห้องกันทั่วไปนะมันเป็นความนิยมกันเพราะฉะนั้นบ่มีปัญหาเนอะจะห้องก็หลวงปู่ก็ได้ก็ห้องกับหลวงเตี้ยบุญหลวงเตี้ยพวกเขาก็ห้องเขามันนิยมกันอย่างนั้นแล้วที่ว่าตะกี้ในที่ว่าอันตานว่าไปไหว้เปียกธาตุที่ไหนที่เบาพอบ่มีความสุขบ้านหวั่นใจเป็นนั่นเป็นนี้เป็นตาฟางพ่องเป็นหูพ่องขอเมตตาพอออกไม่ออกอย่าไปเข้าใจผิดเนอะอันเรื่องทางร่างกายนั้นเป็นเรื่องของร่างกายมันหลีกเลี่ยงตึงบ่ได้บอกว่าไผสักคนเป็นตนบุญแค่ไหนมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่าร่างกายนี้มันจะเป็นมาเพราะกรรมพันธุ์นะพ่อแม่เขาเป็นจะได้ลูกเต้าก็เป็นอย่างนั้นอันนี้แน่นอนนะ70-80%เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงกอกไก่ที่มันบ่จนมันถึงบ่จนไปเอาไก่ที่มันฉุ่มโจรบุญอันนี้1ละ2อาหารการกินแล้วก็อากาศที่เราอยู่กันอย่างบ้านเราเนี่ยเอาบ่เป็นโรคไอ้อย่างก็หายใจเข้าแล้วก็ปอดแข็งก็เพราะว่าเราอยู่ไกลหมู่ที่อยู่ใกล้ๆที่เพิ่นนั้นโม่หินน่ะมันหายใจเข้าเอาฝุ่นของหินเข้าไปในปอดก็แข็งและหมู่ที่บักกินเหล้าบักกินยาก็บัดล่ำเป็นปอดบัดล่ำเป็นอย่างอื่นตับแข็งบ่เป็นอย่างได้ไม่เป็นอย่างอื่นเกี่ยวกับอาหารการกินเกี่ยวกับอากาศหายใจเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศโรคภัยไข้เจ็บบ่ได้เกี่ยวกับการทำบุญทำทานอย่างเน้อขอเข้าใจตามนี้จะไปน้อยอกมองใจอย่างเฮายังมีที่บ้านเฮายังมีที่จองเฮามีลูกของหูกรรมอันนั้นเป็นผลบุญของเฮาที่สนองของเฮาถ้าเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บแล้วถ้าได้อย่างอั้นไผ่บ่ต้องเนี่ยอย่างแล้วก็ตาลติ๊กๆบ่ได้เจ็บได้เป็นอย่างหมอก็ยังเป็นไผ่ก็ยังเป็นผู้เจ้าอยู่วัดก็ยังเป็นขอให้เข้าใจตามนี้เนอะทุลุงถึงของมันถูกนะบางคนจะน้อยอกมองใจตานก็ตานแตะตานว่าไหวพระเจ้าไหวธาตุโดยสุเทพไหวพระบาทพระธาตุที่ไหนที่เบาไปไหวหมดยังเป็นอยู่ยังหูหนวกอยู่ยังตาฟางอยู่จะไปคืดอย่างนั้นและถามอย่างนึงก็คืออุบัติเหตุมันเป็นคนเดียวมันไปต้องไปต่ำใส่มันอุบัติเหตุอันนี้ก็1กรรมพันธุ์2อากาศอาหาร3อุบัติเหตุที่เกิดในโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็แถมประการ1ก็เกี่ยวกับเอาใจมันนักลงไปใจตับนักใจไตนักเนี่ยเพื่อเป็นโรคไตเนี่ยเอากั้นขี้กั้นเยี่ยวบ่ขี้บ่เยี่ยวก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บขอพี่น้องทั้งหลายที่ฟังตุลุงวันนี้นะอย่าไปเอามาเปาะกันเนอะมันอยู่คนที่คนต่างร่างกายก็เพราะร่างกายมันสมองก็เพราะมันสมองจิตใจก็เพราะจิตใจ
จะไปเอามารวมกัน ถ้ารวมกันแล้วไผบ่ใครกินใครตานไผบ่ใครปฏิบัติธรรมทำอย่างหนึ่งก็ความติบดีของเฮาที่เฮาทำมาเฮาบ่ได้เกิดเฮาได้เงี้ยไอ้หยังพ้องบางทีกรรมหมู่นั้นจะมาสนองเฮาก็ได้อันเนี้ยคือมาตันในชาตินี้อ่ะคือมันแล้วกันไปชาติหน้าก็บ่ต้องไปซ้ายไปแตนกันแล้วฟังดีๆเน้อแล้วเฮาจะได้ความรู้นี้ยินดีเน้อกับพี่น้องทั้งหลายเพราะว่ามีหลายคนโทรศัพท์พ้องอู้กับลุงพ้องมันอู้ผิดอู้พลาดไปเห็นแล้วมาบ่ถูกต้องจะไปจมไปเดือดบางทีเฮาได้ทำความดีน้อยเดียวความบ่ดีเฮาทำนักเหลือนั้นก่อนอย่างนี้เป็นต้นเอาจึงมาบ่นมาเดือดขอเจริญพรเนอะนมัสการคุณลุงเจ้าเป็นวัดยังก็หายดีเป็นบ้านเนาะคือปันหอนปันหายเนอะเจ้าวันนี้น้องพบน้องแอมน้องบรรเย็นน้องพี่สมัยจับปีเนาะมันประกันมาฟังตู้ลุงอธิบายปัญหาตู้ลุงนี่หนักแน่นตั้งไว้ทุลุทุลวงเลยปัญหาตู้ลุงนี่หนักแน่นนะปัญหาของเจ้าเขาบอกแถมหายเครียดเลยนะตู้ลุงหัวแหวนอย่างนอตู้ลุงหัวแหวนอย่างนอถ้าทำปัญหาน้องเขาบักเกียดบักโคตรเนี่ยก็ยังของตู้ลุงนี่เปิ้นฟังหลายรอบปงตกแล้วเรียนนี่คนที่เปิ้นทำบุญที่เปิ้นกองหาบุญนี่เข้าใจผิดเนาะน่ากะน่ากะข้าแนะนำเปิ้นปฏิบัติธรรมวันลำเปิงจากหูชื้นจ้ะน่ากะเปิ้นว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราจะกระทำกรรมอันใดไว้เป็นผู้บุญหรือแบบเป็นบุญหรือแบบเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆเราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันดังนี้อย่างเป็นแบบภาวนาวิราชนั่นแหละลึกถึงว่านี่มีเที่ยวเจ้าต่างประเทศคุณนักบอลต่างประเทศเพื่อกับแม่เพิ่นมานำพุทธศาสนาเขานี่มันลึกซึ้งเพิ่นดังเพิ่นนับถือของเขาคนที่บอกใจบ่ได้เจ้าเพิ่นเจ็บขาเพิ่นเล่นบอลเพิ่นมาปฏิบัติธรรมเพิ่นหายเพิ่นปีละทีนี้ก็ออกล้อภาวนาลิรอดนั่นน่ะเพื่ออธิบายเก่งลึกซึ้งขนาดตู้ลุงที่เจ้าได้ปฏิบัตินี่แน่แต่ละทอดแต่ละสอดนี่ปะโถแค่คนมาเข้าใจมันถึงมาเข้าใจนะเจ้านี่เร่งลึกเร่งเข้าใจจ้ะไม่ใช่อู้อวดก่อนนะเจ้าบ่อวดมันมีแต่นี่เอาความจริงมาอู้หรอกตู้ลุงก็งูละเรื่องนี้กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นพยาธิกรรมเป็นการกระทำของเขาทำมันใดไว้บางทีเขาทำดีสัก10 วันบ่ได้นะความบ่ดีเขาทำไปปีว่าเขาบ่ได้คืดเพิ่นว่าทำบุญนี่จะไปกองแห่บุญเป็นแบบกองถึงเวลามันตึกจะหูเองจะหูเราจะเข้าใจละถึงอย่างด้านนี้แน่เพิ่นคนตู้เพิ่นของเนาะทีนี้เพิ่นปฏิบัติธรรมเพิ่นไป7 วันเพิ่นติดแน่3 วันนี่เพิ่นก็ไปถึงเวลาเพิ่นจ่ายก็ท่องเพิ่นไปดีแต่คนมีเงินแม่นเนาะที่แจ้คนหอมตู้เจ้าที่ดังๆนะคนมีเงินมาได้คนตู้ที่เพิ่นไปทำบุญนี่ไงตู้เจ้าดังๆนะเพิ่นมาเตะถึง3จ้ะไปดีแน่จ้ะมันเนี้ยถึงเวลาเนี้ยมันจะหันคนเดียวมันเนาะถึงหันคนเดียวที่นั้นเรื่องแบบบุญที่แบบได้นี่ไงมันเป็นอดีตแต่แจดก่อนเนาะก็น่าจะแจดนี้เนาะน่าจะเป็นกรรมเป็นเจ้าประเด็นนี้จะต้องแรงไปอย่างนั้นทุกเจ้าอธิบายนะมีปิดที่เมี่ยงนั่นแหละประมาณโผล่มันก็มีที่เก่าบ่อยเจ้าเข้าใจเอาจากทุกเจ้านะจ๊ะเดี๋ยวก่อนเจ้าจะโหแต่มาโหปฏิบัติธรรมโดยคนเฒ่าคนแก่เปิ้นอายุ78ที่ไปวันนั้นน่ะที่เจ้าไปเจอเปิ้นที่แม่เปิ้นวัดทุกเจ้าเนี่ยจะโดยคนไปเปิ้น78เจ้าให้78อ่ะจะหาได้ไป2 ปีนี่ได้จ้ะดีละจ้าทำไปเรื่อยๆฝนไปเรื่อยๆเนอะจะไปเป็นขี้เมี่ยงลูกจะบ่แว่คนเฒ่าคนแก่เปิ้นมาเอี่ยวแฮงจังบ่ไปเอี่ยวหาเปิ้นพ่องมีแต่เปิ้นมาจวนนี่บ่วันที่6ที่9อย่างวันเนี้ยเปิ้นจวนไปหาหมอวันที่25นี่ไปหาหมอไปบักขาเลยซะดูไปดีเตอะไป
มันดึงจะได้หมกเม็ดเขาเสียข้าวสารนี่ก็มันเป็นไว้กันเนาะผลบุญเก่าของเขาที่ได้ทำไว้เจ้านะตุลุงมันจึงไหลไปหาคนเดียวมันเจ้านมัสการเจ้าวันนี้เจ้ายินดีเนอะที่ได้ฟังตุลุงแล้วก็หันดีตัวมันถูกต้องตัวถ้าเราได้ปฏิบัติทำกรรมก็ดีบางรายเปิ้นกระหื้อตานอย่างเดียวถ้าไปไหว้พระเจ้าอย่างเดียวไม่ได้จำศีลไม่ได้ภาวนาอย่างมูเนี่ยฮัลโหลสวัสดีเจ้าตุลุงอันขอตอบปัญหาตุลุงเจ้าอย่ามาถูกใจปะโทสอบอกสอบใจมันคนบางคนเหมือนผู้อย่างเลยที่ตุลุงว่ามานี่นะเจ้าคนพานที่ว่าน่ะ6 ข้อนักแก่ของก็6 ข้อเจ้าถูกหมดโอ้เขาตุลุงมีอย่างออกมานั่งเลยตุลุงมันไม่ใช่ของตุลุงนะมันเป็นได้เฮียนมานะนั่นนะของไผ่มันเจอของพระพุทธเจ้าพระฤาษีสอนไว้หมดนะเนาะ1ว่าใหญ่ข้อ1ปรารถนาให้คนอื่นเปิ้นสรรเสริญกับเจ้าที่ของบทหมีเนาะที่เปิ้นได้ที่มันแบบนี้ที่มันเป็นจริงไงจ้ะ2ชอบเปิ้นอวดเนี่ยจ้ะ2ปรารถนาให้คนห้อมล้อมในหมู่คนชั่ว3ความเป็นใหญ่เป็นโตที่ตัวเองแบบนี้เนี่ยอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยู่คนเดียวแล้วก็4นี่การบูชาตระกูลของคนอื่นนะจ๊ะมันถึงเห็นหมดแล้วเนาะปรารถนา5ปรารถนาให้คนอื่นเป็นเอาของคนอื่นเป็นของตัวเองแม่นไปยืมเปิ้นมากันอย่างมานี่ว่าเป็นของตัวเองนี่ชอบถึงเขาเห็นหมดเลยนะปรารถนาให้คนอื่นอยู่ในอำนาจของตัวเองทั้งที่ตัวไม่ใช่เป็นใหญ่เป็นโตอย่างจะมีอำนาจอยู่คนเดียวมันถึงเม่นหลวงฟังและยิ่งม่วนปฏิกิริยาจำไปเนอะเจ้าจะโจทย์ไว้ติดปากกระตือนเลยแหละเอาไว้เพื่อไปสอนละอ่อนคนอื่นเนาะไว้คนนั้นคนนี้เปิดหาเขาจะได้อู้ไปสอนไปเคยแข่ไปอากาศของพระพุทธศาสนารู้เนาะของศาสนาเฮาเนี่ยนะกรรมดีตึงมวลเป็นกรรมหายแหล่งฟังแหล่งหูปฏิกิริยาเอาไว้ได้จำได้เอาไว้ได้ปฏิบัติได้ก็เป็นดีกับคนนั้นเนาะดีตัวไผ่ตัวมันนะเนี่ยมันเป็นของคนเลวคนพาลต้องคนอื่นคนเลวคนพาลนี่มันแบบฟังไผ่นะตุลุงเนาะฟังไผ่มันตึ้งมาเอาแต่นะตอนกระบะเอากรรมว่าตอนตึ้งมาได้มันพาลไปอย่างหมดบ่งูตัวว่าเป็นคนพาลตัวแล้วก็บ่งูตัวตอนก็มาเอาเตือนก็ตึ้งมาได้ว่าปากนักหน่อยนะบ่งูจะว่าได้ก็ปล่อยตามกรรมตามเวรนั่นเนาะตุลุงเนาะกรรมไผ่ก็กรรมมันนะกรรมไผ่กรรมมันถึงจะเป็นญาติโกโหติกาลูกเต้าละเลนก็สุดแล้วแต่เด้อนะแม่น่ะเราต้องปลูกอ่ะเนาะมันตัวไผ่ตัวมันของยี่ตัวไผ่ตัวมันคือไผ่บ่ได้ล่ะเกิดมาอย่างใดมันก็จังความดีความชั่วนี่ของไผ่ของมันถ้ามันเป็นคนใกล้ชิดเฮาก็ถือว่าเฮามีกรรมร่วมเขาเนี่ยเจ้าก็คือจะว่าโอ้ตุลุงนี่นะจะตึงสอบกันนะถ้าตุลุงบ่จบจะตึงไปทำงานมันอย่างกับผมม่วงลำไยนี่กะต้นเดียวกันแก่น1ไปอยู่ในวังบุญก็คนเขาเกิดพ่อเดียวแม่เดียวเหมือนอย่างนั้นนะแก่น1เพื่อเข้าในวังบุญเอาให้บรมโอษานุวงศ์ได้สวยพ่อไหนแม่ไหนนะลูกมันถึงเป็นคนนะก็รู้แก่น1เหี้ยโคโลอยู่มันถึงเป็นแมงเห็นตัวนึงมีกะการเพื่อนว่าหายมีดีมันพาโคตรโลนั่นเนาะลูก3ลูก4ก็มันถึงเสียคนนึงอ่ะเสียคนจะบอกว่าจะยังไงเนาะดีที่สุดกว่าคนดีที่สุดกว่าคนที่สุดก็มีคนอย่างนั้นมันอย่างทุกที่ตุลุงว่านะมะม่วงแก่น1ไปอยู่ในวังคุณแก่น1เหี้ยเกาโคโลก้อนเดียวนั้นต้นเดียวกันนะนั่นน่ะต้นเดียวกันนะมันเป็นเนี้ยถูกถูกว่าเนาะมันถูกที่มันถูกไก่เจ้าที่แบบบางคนนะแต่เขาก็บอกว่าเปิดเนาะบ้านะแล้วแต่เปิดมันเป็นกรรมเขากรรมของเขาเจ้าอันที่ก่อนนะเจ้าทุกคนบุญรักษาเนอะเจ้าหม่นอกหม่นใจแต่ไอ้ก็หันดีตัวตู้ลุงปตกปเสียงฮัลโหลครับสวัสดีครับตู้ลุงตู้ลุงวันเกิดตู้ลุงวันที่3อ่ะเมษาเนาะเมษานะครับผมมาซื้อจะตาเนอะครับผมมาเด้อบัตร5เอาอย่างมาเอาวางอยู่ไปแอลครับวันที่13นะตู้ลุงไงดีแล้วเลยเนาะเต็งใจเนาะ
บัดยังมาหายเตื้อ ครับผม ได้พาทำไมเดี๋ยวนี้ ประกาศไปเลยครับลุง ฮะ ครับลุงเข้า3แล้วครับ ลองก่อเข้าเนาะ ครับผม วันนี้วันที่23แล้วเนาะ ครับผม เพื่อประกาศโดยว่าลองก่อเข้าพวกมีป่วยหลงบ้านไก่ก็ขอไปแอวป่วยหลงเนอะว่าลองก่อเข้าอำเภอสันกะแปงโมนนะมีอีเกลำวงหมีมวยหมีตั้งนอกตั้งป้างเพิ่นบอกใครคือมีเพราะมันเป็นอบายมุกมีอีเกมีดนตรีมีหนังหมูนี้ได้ภายจะอู้ตัวตู้ลุงแถมอู้มาเนอยินดีตอนรับกูสายมาว่าละเอกละอ่อนบอกว่าคนเฒ่าคนแก่บอกว่าไปที่ไหนก็ตามเถอะตู้ลุงจะพยายามเป็นคนดีเป็นทุเจ้าดีให้พี่น้องทั้งหลายได้เพิ่งพระอาศัยละอ่อนเนอตอบตุอุ้ยเนอข้างนอกสุกใสข้างในเป็นแมลงอย่างอ้อข้างนอกสุกใสข้างในเป็นแมลงอย่างอ้อแมลงไม่ใช่แมลงข้างนอกสุกใสข้างในเป็นแมลงอย่างอ้อฮัลโหลราชการเจ้าเดือเจ้าก็โอ้ทุลุงเลยเจ้าจะไปยุดเลยถึงวันน่ะม่วนใจก็มันย้อนไปที่ไหนเที่ยวไปได้ไหนอันกะใจละชั่วโมงเดียวก็ได้เนาะฮะกระมดอ่ะทั้งเลยก่อนจะกินก็ต้องกินอย่างก็ต้องอย่างตุลุงเจอมาได้มาอันอ่ะตุลุงอยู่นอนเมินเนอะอยู่เหมือนกันแน่นอกแน่นใจเพื่อกำลังนี่นะพี่วันจะไปโฆษณาไปเลยว่าคือฟังฐานีนี่เนอะแล้วนั่นนี่นะคนหูมาแล้วเลยเพื่อกำลังใจตุลุงคนหูมันจะหนักละคนหูมันจะหนักละเจ้าหูธรรมะธรรมโมนะธรรมะธรรมโมบางคนเขาไปไปเรื่องว่าเขาไปอย่างมาล่ำเหลือว่าไปหากระเทาะเนี่ยเรื่องนั้นนี่มันมีคนแจ้งเนาะก็เรื่องเป็นพญาเหมือนกันนะว่าไปแจ้งนะขอมึงบึกกับเป็นนั่นบึกมึงกับเป็นนี่เจ้าก็ดูหน่อยเจ้ามันติดกันจัดเลี้ยวไว้เนาะจัดเลี้ยวผู้จัดได้เขาก็บอกว่าจัดเลี้ยวแล้วนะจัดนี้เขาว่าทำอย่างมันบัดถูกนะเข้าใจบัดถูกนะก็ปลดจกสตางค์ออกมากะใบ100ก็มีใบ500ก็มีเอาใบซาวเขาจอมทำความดีน้อยเดียวเนาะแต่ประเทศเขาว่าม่วนเขาอยากทำความดีน้อยเดียวแล้วก็จะเอาผลดีขึ้นมานี่เนาะพระเจ้าทำความดีนักอย่างก็เล่นบเหลืออันนั้นบึกอันนั้นมาไว้อันนี้มาไว้บึกกระเปลี่ยนน้ำมันเลยกับทักษะงั้นไปกันไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกับการเจ็บกันเป็นคนเราที่เป็นคนละอย่างเนาะที่มันคนแบบเข้าใจแล้วน่าแกก็ลุงอุ้ยนะแน่นอกแน่นใจให้เขาหูทุกบ้านเมืองนี่นะมันจะม่วนใจมันจะได้น่าแกจะได้ใจเหมือนกันทุกคนเนาะชุมชนลูกชุมชนเข้มแข็งเนอะอาจารย์ตุจาเนอะบุญรักษาเนอะเนี่ยตุลุงว่านะก็ทำความดีน้อยเดียวเอามาอ้างและความชั่วที่เขาทำบอกมาอ้างหรอฮัลโหลกับเจ้านี่จัดไม่วางเลยเจ้าโอ้ไม่วางเหรอเจ้าที่เก่านั่นก็วันที่13 เมษายนนี่ตอนกี่โมงเจ้า9 โมงไป9 โมงไปกับเจ้า9 โมงไปต้นหรือว่านี่จะพยายามไปนะเจ้าที่วัดที่ไหนก็เจ้าโสภณารามน่ะโสภณารามไม่ลืมนะเจ้าเนาะไม่ลืมขึ้นมาด้วยขึ้นลูกเวียงมาน่ะเจ้ามาทางเส้นคันคลองก็ได้เส้นคันคลองก็ได้แต่เจ้ามันกิโล10พอดีกิโล10พอดีพอด้วยลงกิโล10เนอะก็เอารถส่วนตัวมาก็เอามาจอดในโรงเรียนโรงเรียนมีทางใต้แล้วพระพุทธรูปหนักปกอยู่หน้าวัดท่านองค์ใหญ่9 ศอก 9 นิ้วก่อนเจ้าโอ้ขอเจริญพรก็ต้องลืมไม่เจ้าอันเจริญพรนี่เป็นกรรมทุเจ้าเป็นกรรมทุเจ้าเนาะขอโทษเจ้าไปแจ้กรรมของไม่ออกขอทุกลุงอายุมั่นขวัญยืนนะเจ้าเนาะทุเจ้าอู้กับเจ้าบ้านเจริญพรนะ
นมัสการจะเลิกคำหูบางอันใดมันบอกหูนี่ตัวตื้อมาจะจำมันตรงดีเนาะตัวลุงถึงบอกทั้งหมดอ่ะว่าถ้าโคนเนอะไหวสายการนมัสการนมัสการนี่เนอะไหวสายก็ได้ให้วางเนาะเจ้าขอบคุณเจ้าเนาะอันอย่างตุลุงว่านะความดีเขาทำน้อยเดียวมาเกิดหากความดีแต่ความที่ว่าดีเขาทำนักเราสังเกตพอละเสื้อจกจะต่างมาจะเอาใส่หั่นใส่นี่หอมหั่นหอมนี่ใบปันก็มีใบ500ก็มีใบ100ก็มีแล้วจกเอาก็ใบซาวเหรียญนิบมาทำอย่างแล้วหมู่นั้นมาทำแล้วก็เขาไปไหว้วอนหาความดีมาได้เอาทำน้อยเดียวไม่ได้ทำนักนี่เป็นต้นบางทีอย่าทอดกระถินทอดพระป่ากายพิมพ์บัตรไปแจกค่อยบ้านค่อยเมืองของตัวมีน้อยเดียวขึ้นใจพอเตเนอร์ฮัลโหลสวัสดีเจ้าตุลุงอันน้องมีคำถามอยากจะถามมันตุลุงมาเจ้าประเดี๋ยวนี้นะให้ลุงไขปัญหาที่ว่าคนบาปเนี่ยการลักขโมยของเปิดนั้นเป็นบาปนั้นมันจะเป็นยังไงเจ้าเพราะมันเป็นจะได้ก็ต้องโง่อย่าโลกอธินาธานาเวรมณีไม่ใช่เจ้าคือว่าประเดี๋ยวนี้นะน้องเขาแยกการนี้เนาะแต่มันมีคนลักขโมยของแล้วมันเนี่ยข้างนอกเขาเดือดร้อนเนี่ยน่าแก่สร้างความต้องคิดองคิดใจจะแก้เลยก็เอากดได้ระวังนั่นแหละเก็บพวกเก็บของไว้มันต้องมีมันต้องเหมือนกันนะคนเรามันเหมือนกันไว้ใจไม่ได้แต่ว่าของน้องเหรอของตู้ลุงก็หายขนาดทุกหลวงเจ้าอาวาสมันยังหายอันเสาอากาศอยู่ในทีวีแต่มันยังลากไปแล้วอย่างอันเขาเสียเขาบอกพอใจเขาเขียนได้อย่างว่าเขาได้ก็มันบ่มีหลักฐานเขาบอกเขาเหมือนที่ว่าใครนะเขาเป็นกำอู้ยังไงตุลุงมันบัดได้นะตั้งค้าคนบดีนั่นนะคนบดีนี่ใครเตือนมาถ้ามันขโมยมันมาอ่านใจเนี่ยให้มันได้หู้อย่างว่าเนี่ยเนอะมันบอกโหเชื่อตุลุงเด้อมันตึงมันจะเลื่อนราคาผิวมันเลยบัดราคาผิวมันมันมาเคยดีดมันดึงเอาอย่างนั้นมันกินหม้อมันหาหม้อของพ่อของแม่มันยังเอาไม่ใช่ของน้องคนเดียวที่เขาระวังนะเขาเก็บของเขาไว้เนี่ยแต่อีกเรื่องนั้นน้องเขาเกลียดมันเนี่ยหึ่งมูน้องเขาเดือดร้อนเนี่ยจะหายเพิ่นก็หาหื้อเกลียดกะแต่เพิ่นจะเฮากะของมันเขาไปรักมันยังเกลียดอันนี้มันตึงให้เขาระวังด้วยน้องเอาไปถ้าไปอย่างกับมันวายกับมันว่าอย่างใดมันก็จ้างเลยมันเอาหมดนี่เขาคืดในใจเนี่ยแล้วน้ำมาอ่านตอนหนังสือกันมาอันเราต้องไปเกลียดไปพยาบาลอย่างมันแต่บางทีมันด้วยความอารมณ์ด้วยโมโหนะที่อย่างมันต้องมาเนี่ยตอนเขาแล้วมันจับมาได้ก็จะหนีคนเดียวเดือดร้อนหรือว่านี่คนเป็นหมู่เดือดร้อนเนี่ยวันเขา1เขาเสียของไปแล้ว2เขาเกลียดด้วยแถมโทษด้วยแถมเสีย1เสีย2มีอย่างเดียวเนี่ยที่ตุลุงว่าเนี่ยพยายามระวังเก็บไว้อย่างดีๆว่าทั้งที่มันโง่หันให้ระวังช่วยกันระวังด้วยว่าถ้าไปด่ามันนะเอาไปว่าอย่างที่มันเอาก็มีหลักฐานจะซ้ำจะไปไงแต่เมื่อถ้ามีหลักฐานตู้แล้วกับคนที่มันทำนี่นะมันจะตุกมันหกแน่นอนมันบัดถึงเวลาด้วยถ้ามันไปเอาของใหญ่ๆก่อนเพิ่นจับได้ก่อนมันจะตกมันหกดิบคนเดียวมันจะถูกข้อถูกขังคนเดียวมันกินก็กินบล้ำมาเอาไปใจก็ใจเหมือนมันได้ของหม้อนี่นะกันเดียวก็หมดละถือว่าเขาถือว่าแต่ก่อนจัดก่อนเขาถ้าอย่างของมันก็อย่างก่อนเขาไปแจ้งมันได้ก็ตุ้นยังเขาไปซื้อถูกสาบานหึ่งสาบานกู้คนเลยแล้วแจ้งมันมาเอานะมาเฮ้ยเนี่ยนะเอาโหสิคือมันเนี่ยเอาใครมันเนี่ยคือมันไหวยกมือไหวโดยก้นมันตอนใดดีแล้วน่ะเอาอย่าได้สบายใจแต่ถ้าไปแจ้งไปทราบไปอย่างที่ยังถ้ามันบัดใจมันจะเข้าตัวเขานะเอาบอกว่าเป็นตัวมันบอกว่าแน่นอนน่ะบัดได้หันบัดได้ยินน่ะ
คนอื่นว่าก็ทำให้เพื่อมันจังกันมันก็จะใส่โทษคนอื่นมาทั้งเนี้ยอย่างเนอะเจ้าขอบคุณนะเจ้าคุณลุงเจ้าเดี๋ยวนี้7 โมงแล้วเนอะกูไปโอมาม่วนไปขอเงือพี่น้องศรัทธานาบุญทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายน้องนุ่งสูงซองทั้งหลายฟังไปถึงวันเนอะได้กำลังตกกำลังใจจากก็ออกไม่ออกก็จะพยายามมาถึงวันกูเจ้าวัน1 ชั่วโมงนึงถ้าใครเงือดีแต่ก็พยายามตั้งใจฟังชั่วโมงเดียวบ่ได้และเราจะได้ความรู้ความฉลาดได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเก่าเราเงือดีนักขึ้นก็อยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญเงินหิมาก็ขึ้นมีโชคมีลาภผู้คนยกมือไหว้ตุลงจะปอนสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์
ปอ.ประยุตโต วัดยานเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม บรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 55 เรื่องหนีทุกข์อยากมีสุขกันนัก แต่ไม่รู้จักว่าเจอมันเข้าจะเอาอย่างไรที่คุยกันหลังทำวัดนี่ก็ในหลักการสำคัญก็ได้พูดไปคลุมพอสมควรนี่เราได้พูดกันมาเรื่องทานศีลภาวนาจนกระทั่งมาถึงข้อภาวนานี่ภาวนาเรื่องการพัฒนาก็มาลงที่ว่าที่พระพุทธเจ้าเน้นสำหรับคฤหัสถ์ก็เมตตาภาวนาแต่ว่าภาวนานั้นมันก็กว้างสามารถโยงไปถึงอย่างน้อยในความหมายที่จำกัดเอาภาวนาด้านในก็คือจิตใจและปัญญาตอนนี้เราไม่ต้องพูดถึงกายภาวนาศีลภาวนาก็เอาจิตภาวนาและปัญญาภาวนานี้ด้านจิตใจกับด้านปัญญาเราก็ออกไปสู่สมถะวิปัสสนานะนี่เรื่องด้านจิตใจอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราพัฒนาทางด้านจิตใจไปมันก็จะมีภาวะของจิตใจอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องความสุขนะซึ่งมนุษย์เรานี่ก็เป็นยอดปรารถนาและแต่นี้ความสุขในพุทธศาสนานี่ก็จะมีความหมายพิเศษที่ว่าความสุขนั้นก็จะพัฒนาไปพร้อมกับจิตใจและปัญญาที่พัฒนาด้วยและความสุขที่มนุษย์ได้มีเพิ่มขึ้นจากการพัฒนาชีวิตทางจิตใจและปัญญาจะเป็นความสุขที่เป็นอิสระมากขึ้นมนุษย์ในตอนต้นนี่ความสุขของเขาจะขึ้นต่อสิ่งเสพวัตถุภายนอกถ้าเขาไม่พัฒนาภายในต่อไปเขาจะยิ่งขึ้นต่อวัตถุเสพภายนอกมากขึ้นตามลำดับจนกระทั่งทั้งชีวิตและความสุขของเขานี่ไม่สามารถมีความสุขด้วยตนเองต้องอาศัยความสุขจากวัตถุเสพภายนอกก็เท่ากับหมดอิสรภาพของชีวิตแต่ในพุทธศาสนานี่ลักษณะทั่วไปก็คือว่าเมื่อพัฒนาจิตใจและปัญญาขึ้นมานี่เราจะสามารถมีช่องทางที่ได้ความสุขเพิ่มขึ้นความสุขจากการอาศัยสิ่งเสพกลับลดน้อยลงเราขึ้นต่อสิ่งเสพน้อยลงในการที่จะมีความสุขอันนี้ก็เป็นลักษณะทั่วไปอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องความสุขก็ควรจะนำมันเน้นกันด้วยทีนี้ขอโยงกลับไปถึงตั้งแต่ต้นที่เคยพูดเรื่องอริยสัจบอกว่าคนที่ไม่เข้าใจพุทธศาสนาชัดเจนเนี่ยพอมาเห็นหลักอริยสัจเริ่มด้วยทุกข์เนี่ยอย่างเช่นฝรั่งเราไปเปิดเอนไซโคลปีเดียของฝรั่งเนี่ยก็จะมองพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนานี่เห็นชีวิตเป็นทุกข์มองโลกในแง่ร้ายอะไรไปทำนองนี้นะมักจะมีความเข้าใจเนี่ยไม่ถูกต้องอย่างน้อยเราได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่าพุทธศาสนาพูดถึงธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายที่เราต้องไปเกี่ยวข้องตามที่มันเป็นจริงนี่ตรัสทุกข์ไว้เป็นข้อแรกอันนี้เป็นจุดที่มนุษย์จะไปสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตของเขาถ้าเขาตั้งท่าทีไม่ถูกขาดปัญญาปั๊บมันก็จะเป็นเหตุให้ไอ้ทุกข์ที่มีอยู่ในภาวะธรรมชาติเข้ามาเป็นทุกข์ในตัวคนเลยอันนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสหน้าที่ต่อทุกข์ไว้แล้วว่าทุกขังปริญญายังทุกข์เป็นสิ่งสำหรับกำหนดรู้ทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปริญญาคือรู้เท่าทันรู้ตามสภาวะของมันนั่นพูดง่ายๆก็คือทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้สำหรับเรารู้จักนั้นรู้เท่าทันไม่ใช่สำหรับเป็นทุกข์นะนั้นในการศึกษาพุทธศาสนาถ้าในด้านของความรู้เรื่องปัญญาแล้วก็รู้เข้าใจเท่าทันทุกข์มันจะออกมาในรูปธรรมชาติของมันเองหรือออกมาในรูปที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราที่เข้าไปสัมพันธ์กับมันก็ตามนะแต่ว่าในแง่ของการดำเนินชีวิตหรือปฏิบัติพอเราเริ่มปฏิบัติพุทธศาสนานี่มันจะกลายเป็นเรื่องของความสุขนะศัพท์ในเชิงปฏิบัตินี่เป็นศัพท์ในเชิงของสุขมากถ้าศัพท์ในเชิงปัญญารู้นี่มีเรื่องทุกข์เพราะว่าอันนั้นเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายเพราะว่าเมื่อสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงเกิดดับมันก็อยู่ในภาวะเดิมมันไม่ได้ธรรมดามันเป็นอย่างนั้นนะมันก็เป็นไปตามสภาวะของมันก็
สวนทางกับกระแสความยึดมั่นของมนุษย์นี้พอพูดถึงแนวทางของการปฏิบัติคือการเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตในพุทธศาสนาก็จะมีเรื่องสุขเนี่ยมากเหลือเกินพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสุขไว้มากนะกระบวนการปฏิบัติที่เคยพูดไปแล้วเนี่ยอย่างเราบอกว่าเราปฏิบัติเพื่อให้เกิดสมาธินี่สมาธินี่ก็เป็นจุดสำคัญอันหนึ่งคนเราจะมีสมาธิได้นี่สุขต้องเป็นตัวสำคัญจนกระทั่งท่านบอกว่าสุขขาปัฏฐานโนสมาธิสมาธิมีสุขเป็นปัฏฐานปัฏฐานนั่นแปลว่าเหตุใกล้คนเราจะมีสมาธิได้เมื่อจิตเป็นสุขถ้าจิตเป็นทุกข์จิตมันก็ดิ้นรนสิดิ้นรนมันก็อยู่ไม่ได้มันก็สงบไม่ลงมันก็พลกระวนกระวายพลุ่งพล่านดังนั้นคนที่เป็นทุกข์นี่สมาธิเกิดยากต้องสุขพอสุขก็สงบแต่ก็อย่างที่ว่าไอ้สุขกับสมาธินี่มันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่ามันดีไม่ดีมันจะเพลินสงบนิ่งแล้วเลยเฉยแล้วเฉยแล้วก็ขี้เกียจเพราะฉะนั้นเข้ากันได้กับเรื่องนี้ในพุทธศาสนาก็ไม่ได้อยู่แค่นี้ไม่ให้ติดอยู่กับสุขใช่ไหมฉะนั้นเรามีข้อปฏิบัติอื่นที่เกี่ยวข้องเยอะเป็นกระบวนการเป็นระบบการฝึกฝนพัฒนามนุษย์มันจะมาอยู่แค่อันเดียวนี่เรื่องสุขก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจอันนี้อย่างในการปฏิบัติที่เจริญแสดงถึงการที่พัฒนาแม้แต่เครื่องวัดผลการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีเรื่องสุขเยอะนะอย่างชุดหนึ่งที่ผมพูดบ่อยๆเวลาพระพุทธเจ้าตรัสถึงบุคคลกำลังปฏิบัติธรรมเนี่ยพอปฏิบัติธรรมมันเดินจิตถูกมันจะมีปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานใจมีปิติอิ่มใจนะปิติความอิ่มใจปรับปลื้มใจแล้วปัสสัทธิความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจแล้วก็สุขสุขก็หมายถึงการที่คล่องใจโปร่งใจโล่งไม่มีอะไรมาบีบคั้นติดขัดคับข้องตรงข้ามกับทุกข์และสิทธิ์แล้วก็สงบเป็นสมาธิพอได้สุขเป็นปัฏฐานจิตเกิดสมาธิสมาธิก็ตั้งมั่นแน่วแน่ไม่มีอะไรกวนไม่กระวนกระวายอยู่ตัวพออยู่ตัวดีก็ถ้าใช้เป็นก็เอาสมาธินี้ไปเป็นฐานการที่ว่าจิตเหมาะกับการใช้งานเพราะเป็นจิตที่อยู่ตัวของมันแล้วไม่มีอะไรกวนนะมันก็พร้อมจะใช้งานอะไรก็ได้ตามปรารถนาก็นำจิตนี้ไปใช้งานในการที่ว่าพิจารณาสิ่งต่างๆให้เกิดปัญญาเนี่ยจุดมุ่งมันจะมาเผชิญแล้วนอกจากนั้นแล้วจิตเป็นสมาธิมันก็มีพลังทั้งสงบทั้งมีพลังด้วยก็ไปเอื้อในการที่จิตมันใสมันทำงานในการพิจารณาให้เกิดปัญญาได้ผลดีเป้ามันก็จะไปประสานกันสมาธิเป็นฝ่ายสมถะก็ไปเข้ากับปัญญาเป็นฝ่ายวิปัสสนาทำให้ได้ผลแต่ว่าตอนที่ถึงสมาธิซึ่งเกี่ยวเรื่องสุขด้วยเนี่ยมันก็ต้องระวังเขวอย่างที่ว่าถ้าเขวไปก็ไปมัวเพลินกับการฝ่ายหนึ่งก็ใช้พลังจิตที่เป็นสมาธินั้นมุ่งฤทธิปาฏิหาริย์หรือไม่งั้นก็ไปเสวยสุขก็เลยเพลินเกียจคร้านไปเลยนะก็เลยจมอยู่นั่นเป็นสิ่งกล่อมไปนะพุทธศาสนาก็เลยว่าทั้งเห็นคุณค่าของสุขแต่ในเวลาเดียวกันก็ให้ไม่ประมาทระวังโทษที่เกิดจากสุขด้วยเหมือนกันนะต้องระวังทั้งคู่ก็รู้จักใช้นั่นเองอ่ะแต่ว่าในกระบวนการปฏิบัติแล้วเราจะเห็นเยอะเลยเรื่องสุขเนี่ยอย่างที่ว่าข้อคุณสมบัติของจิต5ประการเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะปลูกฝังไว้เป็นประจำเป็นคุณสมบัติที่ดีคือว่าปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานใจปีติอิ่มใจปัสสัทธิสงบเย็นผ่อนคลายกายใจสุขคล่องโล่งโปร่งใจนะแล้วก็สมาธิก็สงบแน่วแน่อยู่ตัวไม่มีอะไรกวนได้นะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มีไว้เป็นประจำแล้วจะทำให้พัฒนาก้าวหน้าไปในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าจะตรัสบ่อยธรรมะชุดนี้นะในกระบวนการปฏิบัติก็เลยมาวัดคนปฏิบัติธรรมได้ด้วยว่าปฏิบัติไปแล้วมันได้ไหมเนี่ยถ้าปฏิบัติไปแล้วมันไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดความวุ่นวายจิตกลายเป็นแทนที่จะปฏิบัติแล้วจิตดีกลับเป็นจิตวุ่นหนักแสดงว่ามันผิดใช่ไหมมันเป็นเครื่องวัดในตัวเลยแต่ว่าที่พูดในวันนี้มุ่งให้เห็นว่าเรื่องความสุขเนี่ยสำคัญมากในการปฏิบัตินะในแง่ของปัญญารู้จักทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้
แต่ในแง่ปฏิบัติแล้วมันออกเรื่องสุขแหละมันจะทุกข์น้อยลงตามลำดับมันจะสุขมากขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้แห่งหนึ่งบอกถ้ามองเห็นนิพพานเป็นสุขมีทางเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติถ้าเห็นนิพพานเป็นทุกข์หมดทางว่างั้นตรัสไว้อย่างนั้นเลยในพระไตรปิฎกถ้ามองเห็นนิพพานว่าเป็นทุกข์แล้วก็แสดงว่าไปไม่ได้แล้วในการปฏิบัติไม่สำเร็จเพราะนั้นเรื่องสุขนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญบางทีชาวพุทธนี่มองข้ามไปเน้นเรื่องทุกข์เนี่ยโดยจับผิดแล้วไม่รู้จักหน้าที่ต่ออริยสัจข้อหนึ่งคือทุกข์ต้องจำให้แม่นเลยหน้าที่ต่อทุกข์คือปริญญารู้เท่าทันมันนะแล้วทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้หน้าที่ต่อทุกข์เรามีแต่เรื่องรู้เรื่องปัญญาเท่านั้นเราไม่มีหน้าที่ไปเป็นทุกข์นะถ้าเราไปเป็นทุกข์เมื่อไรแสดงว่าพลาดแล้วนะนั่นในการปฏิบัตินี่มันมีแต่ต้องหมดทุกข์น้อยลงแล้วก็สุขมากขึ้นจนกระทั่งว่าสุขชนิดไม่มีทุกข์เหลือเลยก็เป็นบรมสุขเพราะว่ามันไม่มีทุกข์เหลือนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะใช้คำว่าหมดทุกข์หรือไม่มีทุกข์ก็เป็นอันว่าแสดงว่าเป็นภาวะที่สมบูรณ์เพราะว่าสุขโดยทั่วไปเนี่ยมันยังมีทุกข์เหลืออยู่ลึกลงไปก็คือมีทุกข์แฝงถ้ามันทุกข์หมดจริงๆก็เป็นอันว่าไม่ต้องพูดถึงคำว่าสุขอันนี้พระพุทธเจ้าจะตรัสเรื่องสุขไว้เนี่ยมีเยอะแยะหมดนะจังในหมวด2เนี่ยสำหรับคฤหัสถ์ก็เพียงว่าเป็นสุขของคนที่ควรจะมุ่งหมายควรจะทำให้มีให้เป็นขึ้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะสุขคฤหัสถ์4ไปดูในพระไตรปิฎกจะตรัสไว้ด้วยว่าควรจะเข้าถึงอยู่เสมอที่ว่า1สุขจากความมีทรัพย์อัตถิสุข2สุขจากการใช้จ่ายทรัพย์โภคสุข3อนันตสุขจากการไม่เป็นหนี้แล้วก็4อนวัชสุขจากความประพฤติที่ไม่มีโทษทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทีนี้มาแปลกันว่าสุขจะเกิดจากการงานไม่มีโทษเลยแปลความหมายกันเป็นการทำงานที่ไม่ผิดกฎหมายเลยไปดูพระไตรปิฎกกันชัดเลยอนวัชสุขเกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษคือยังไงคือมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นสุจริตพระไตรปิฎกอธิบายไว้ชัดไม่ใช่หมายถึงว่าไปประกอบการงานอาชีพหลักสูตรที่บอกประกอบการงานก็นั่นแหละมันยุ่งตอนที่ว่าสมากัมมันตะทำการงานชอบใช่ไหมก็เข้าใจเป็นตัวประกอบอาชีพการงานสิคือคำว่าการงานสมัยก่อนหมายถึงการกระทำการกระทำทางกายนี่สมากัมมันตะทำการงานชอบหมายถึงอะไรเว้นจากปาณาติบาตเว้นจากอทินนาทานเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารถูกไหมแล้วทำไมนี่การงานเลยการงานอะไรล่ะการกระทำที่ถูกต้องมันเป็นสำนวนโบราณเราไปหลงเองเราไปนึกว่าคำว่าการงานของท่านหมายถึงไปประกอบอาชีพการงานหมายถึงการกระทำเนี่ยสุขเกิดจากการงานไม่มีโทษเนี่ยหมายถึงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตใครติเตียนไม่ได้ทั้งกายวาจาใจอันนี้เป็นสุขสำหรับคฤหัสถ์แต่มันยังมีอีกอย่างในหมวด2พระพุทธเจ้าตรัสสุขไว้ตั้งกี่คู่เยอะแยะหมดเช่นว่าคิหิสุขปปชิตสุขสุขของคฤหัสถ์สุขของบรรพชิตแล้วก็มีกามสุขสุขทางกามพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธนะกามสุขว่าสุขกามไม่มีตรัสว่ากามสุขแต่ว่ามันมีปัญหาที่มันยังมีทุกข์มีโทษกามสุขมีเป็นสุขจากกามมีข้อดีของกามเนี่ยนะท่านเรียกว่ากรรมอัศาธาของกามส่วนดีของกามเป็นยังไงแต่ว่ามันมีส่วนเสียเพราะฉะนั้นส่วนเสียมันอาจจะทำให้เกิดโทษมากมายก็ต้องแก้ไขป้องกันถ้าคนจะเสพกามมีสุขจากกามก็ต้องระวังโทษจากมันด้วยอย่าไปลุ่มหลงโมเมาแล้วพยายามไม่ประมาทแต่ว่ามันยังมีสุขอื่นที่พัฒนาได้กว่านี้นั้นมีกามสุขแล้วมีเนคขมสุขก็คู่กันเนคขมสุขสุขจากการออกจากกามไม่ต้องอาศัยกามแล้วมีอะไรอีกมีอุปธิสุขสุขของคนมีกิเลสเป็นสุขโลกิยะแล้วก็นิรูปธิสุขสุขไม่มีอุปธิสุขแบบโลกุตระเป็นโลกุตระสุขสาสวะสุขที่ยังมีอาสวะอนาสวะสุขที่ไม่มีอาสวะสุขที่มีอาสวะก็
ทำให้วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏถ้าเป็นอนาสวัฏสุขสุขที่ทำให้ไม่มาวนเวียนในสังสารวัฏนะแล้วก็ยังมีอะไรอีกอริยสุขสุขของพระอริยะอนาริยสุขสุขของอนาริยชนว่างั้นนะแล้วมีอะไรอีกมีสามิสสุขสุขที่อาศัยอามิตรต้องอาศัยเหยื่อล่อต้องอาศัยวัตถุเสพแล้วก็นิรามิตสุขสุขที่จะไม่ต้องอาศัยอามิตรนะไม่ต้องขึ้นต่ออามิตรไม่ต้องมีวัตถุเสพก็มีสุขได้นะมีอะไรอีกมีกายิกสุขสุขทางกายเจตสิกสุขสุขทางกายทางใจนะเยอะแยะหมดพระพุทธเจ้าตรัสไว้สาตสุขสุขที่มีความอร่อยแล้วก็อุเบกขาสุขสุขแบบอุเบกขาอุเบกขาก็เป็นสุขนะอุเบกขาอย่างในจตุตถฌานนี่เป็นอุเบกขาที่มาประสานระหว่างภาวะจิตที่มีดุลยภาพกับเวทนาที่เป็นอุเบกขาด้วยมาประสานกันอุเบกขาเวทนาปกติสำหรับมนุษย์ปุถุชนมันจะมากับโมหะคือมันเพลินๆนะที่เคยเล่าให้ฟังอธิบายคนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนเนี่ยมันเฉยมันก็สบายถ้าบอกมันมากับโมหะแต่ทีนี้ถ้าเป็นพระอรหันต์นี่อุเบกขาของท่านมากับปัญญาตรงข้ามเลยนะแล้วอุเบกขาเวทนาก็จะมากับอุเบกขาฝ่ายสังขารที่เป็นภาวะจิตที่ได้ดุลยภาพเกิดจากปัญญารู้ความจริงเป็นจิตที่ลงตัวเลยนะมีดุลยภาพนะเป็นกลางอันเนี้ยนี่เพียงยกตัวอย่างไว้เห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสุขไว้เยอะแยะนะอันนั้นคำว่าสุขนี่มากมายบางทีชาวพุทธเองไปปฏิบัติก็บางทีไปรังเกียจสุขเลยก็มีบางคนไปเป็นอย่างนั้นเข้าใจไปว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ให้เห็นทุกข์อะไรต่างๆอะไรไปมองในแง่หาทางทำให้ตัวทุกข์จะได้เห็นทุกข์อันนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำความเข้าใจจะเทียบกับลัทธินิครนนะในพระสูตรหนึ่งชื่อเทวทหสูตรเคยเล่าให้ฟังแล้วในพระไตรปิฎกเล่ม14เป็นสูตรแรกเลยพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องลัทธินิครนก่อนนี้ที่อื่นก็มีเล่าอันนั้นสั้นดีเล่าให้ฟังซะก่อนพุทธเจ้าเคยตรัสบอกว่ามีลัทธิบางพวกเขาถือว่าสุขจะบรรลุถึงได้ด้วยทุกข์คือลัทธินิครนพุทธศาสนาไม่ได้ถืออย่างนั้นลัทธินิครนก็ถือว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์เพราะฉะนั้นเขาจึงบำเพ็ญตบะลัทธินิครนเนี่ยบำเพ็ญตบะนะแกจะทำทรมานร่างกายอย่างที่ผมเคยเล่านะแม้แต่จะโกนผมนี่เขาจะถอนทีละเส้นเลยนะเอาแหนบถอนทีละเส้นเจ็บไหมถอนผมทีละเส้นเนี่ยนะจนหดหัวแหละนะแล้วก็มีการทรมานร่างกายในวิธีต่างๆเยอะแยะนะทีนี้เขาบอกว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ต้องด้วยทุกข์เพราะนั้นเขาจึงทรมานร่างกายเพื่อจะได้บรรลุสุขที่แท้จริงนี้ในพุทธศาสนาไม่ถือว่ามนุษย์จะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์ทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญาทุกขาปฏิปทาขิปปาพิญญาสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาสุขาปฏิปทาขิปปาพิญญามีตั้งเยอะหมายความมนุษย์มีความแตกต่างกันแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันในเชิงข้อปฏิบัติบางคนปฏิบัติยากรู้ช้าบางคนปฏิบัติยากรู้เร็วบางคนปฏิบัติสุขง่ายรู้ช้าบางคนปฏิบัติเป็นสุขแล้วก็รู้ไวก็มีแต่นี้เป็นเพียงแยกประเภทบุคคลแต่เอาหลักการในแง่หลักการก็พุทธศาสนาไม่ถือว่าสุขจะต้องบรรลุได้ด้วยทุกข์สุขก็บรรลุได้โดยการทำเหตุแห่งความสุขสิว่างั้นนะเหตุปัจจัยที่จะทำให้เป็นสุขซึ่งเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียวเอาทีนี้มาสู่เทวทหสูตรอันนี้จะขยายความเรื่องสุขไม่จำเป็นต้องบรรลุได้ทุกข์เนี่ยชัดยิ่งขึ้นพระเจ้าก็ตรัสบอกว่านี่นะพวกมันมีลัทธิอยู่พวกหนึ่งเขาถือว่าคนเราจะได้สุขได้ทุกข์ยังไงหรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามเนี่ยเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อนเป็นปุพเพกตเหตุวาทพระเจ้าก็ตรัสว่าพวกนิครนเนี่ยเขามีความเห็นอย่างนี้
อันนี้ในเมื่อถือว่าสุขทุกข์จะได้ยังไงมันขึ้นต่อกรรมที่ทำมาในชาติปางก่อนพวกนิครนก็เลยจะต้องทำให้กรรมในชาติปางก่อนหรือกรรมเก่านี้หมดสิ้นไปเสียทำไงจะทำให้กรรมเก่าหมดสิ้นไปก็ทำได้ในการบำเพ็ญตบะดังนั้นพวกนิครนซึ่งปัจจุบันเรียกศาสนาเชนเนี่ยก็จะบำเพ็ญตบะด้วยการบำเพ็ญตบะนั้นก็จะทำให้กรรมเก่าเนี่ยสิ้นไปแล้วก็ไม่ทำกรรมใหม่ทำกรรมเก่าให้สิ้นไปไม่ทำกรรมใหม่เมื่อไม่ทำให้ทำเมื่อบำเพ็ญตบะทำกรรมเก่าให้สิ้นไปแล้วเนี่ยเมื่อกรรมเก่ามันสิ้นไปแล้วเราก็ไม่ถูกบังคับเข้าใจไหมฮะเพราะว่าไอ้ที่เราจะเป็นยังไงเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่ามันบังคับตัวเราอยู่พอบำเพ็ญตบะแล้วทำให้หมดกรรมเก่าไอ้กรรมเก่าหมดไปกรรมใหม่ก็ไม่ทำก็ไม่มีอะไรมาบังคับเมื่อเราไม่ถูกบังคับนะกรรมสิ้นไปทุกข์ก็สิ้นไปด้วยทุกข์สิ้นเวทนาก็สิ้นไปทุกข์ก็หมดนะทุกข์ก็ไปอนุโมทนะนี่คือลัทธินิครนนะมองในทัศนะพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าถือว่าลัทธินิครนนี่เอาทุกข์มาทับถมตนโดยไม่มีเหตุผลนะก็ตัวเองอยู่นะแล้วก็ไปเอาทุกข์มาทับถมมาเป็นตบะนะเป็นทุกข์ที่ว่าตัวเองไม่ได้มีถ้าตัวเองมีทุกข์อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วแถมไปเอาทุกข์มาเพิ่มให้ตัวเองไปเป็นตบะทรมานร่างกายอันนี้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสหลักเรื่องความสุขในพุทธศาสนาหรือเป็นข้อปฏิบัติต่อสุขและทุกข์นี่สรุปได้เป็น4ข้อด้วยกัน 1. ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์นะ1แล้วนะ1ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่ได้เป็นทุกข์ 2. ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำท่านใช้คำว่าธรรมิกังสุขังณปริจจชติไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำ 3. ถึงแม้ในสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่สยบไม่ล่มหลงมัวเมานี่เอาแล้วนะสุขที่ชอบทำนั้นเราไม่ละทิ้งแต่ก็ไม่สยบไม่หลงมัวเมาในสุขแม้แต่ที่เป็นธรรมนั้นนะแล้วก็ 4. เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็เพียรพยายามปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้นอันนี้จะเห็นเป็นลำดับเลยนะฮะขอทวนอีกที1ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ 2. ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำ 3. แม้ในสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่สยบลุ่มหลงโมเมา 4. เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็รู้จักปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้นไปเสีย4ขั้นของนิครนนี่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ก็เลยละทุกข์ละทิ้งสุขที่ชอบทำที่ควรจะมีแต่ว่าทีนี้คนที่ได้สุขชอบทำแล้วก็มักสยบลุ่มหลงซะอีกใช่ไหมก็ติดแล้วก็ไม่กล้าไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปนี่ไอ้คนที่มีสุขทั่วไปเนี่ยยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมเมื่อยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์นี่มันก็ทิ้งศักยภาพเชื้อของการที่จะเป็นทุกข์ได้อยู่เพราะนั้นพุทธศาสนาก็ปฏิบัติให้หมดทุกข์ก็คือให้มันสิ้นเหตุของทุกข์ไปซะเลยอันนี้ก็จึงต้องถึงขั้นที่ปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาจนกระทั่งถึงกระบวนการภายในที่ว่าเป็นสมถะวิปัสสนาให้ปัญญารู้ความจริงของสัจธรรมจนกระทั่งว่าทุกข์มันเป็นภาวะอยู่ในธรรมชาติตามธรรมดาของสังขารมันก็เป็นทุกข์ตามธรรมชาติไม่เข้ามาเป็นทุกข์ในตัวเราจิตก็เป็นอิสระไปได้นี่ก็กำจัดถึงเหตุปัจจัยแห่งทุกข์เลยก็เป็นอนุ 4 ขั้นนี่ข้อปฏิบัติต่อทุกข์ในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะเป็นหลักที่สำคัญดีเราจะได้มองถูกต้องเมื่องั้นแล้วการปฏิบัติต่อทุกข์ต่อสุขนี่อาจจะพลาดได้นะหลักใหญ่ที่ว่าไปต้นก็คือว่าทุกขังปริญญายังทุกขาริยสัจเป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้นะอย่าไปเป็นทุกข์นะแล้วก็มาหลักนี้อีกหลักนี้4ข้อเนี่ยเอาไว้ได้และช่วยได้เยอะเลยทีนี้
เป็นอันว่าพวกนิพนธ์ก็เป็นพวกที่เอาทุกข์มาทับถมตนก็เลยพลอยละทิ้งสุขที่ชอบทำทีนี้คนที่ไม่ละทิ้งสุขบางทีก็ไม่เอาทั้งสุขที่ไม่ชอบทำก็เอาอันนั้นก็พลาดแล้วใช่ไหมนี่ท่านให้เอาแต่สุขที่ชอบทำแล้วก็สุขที่ชอบทำคนนี่แม้ได้สุขที่ไม่ชอบทำก็หลงยิ่งมาสุขชอบทำก็หลงอีกแหละหลงหมกมุ่นมัวเมาก็ไปไม่รอดและเชื้อแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ที่มีอยู่ก็ไม่แก้ไขเพราะนั้นจะต้องกล้าไปให้ครบนี้พอมาในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็สอนวิธีปฏิบัติต่อทุกข์ให้ถูกต้องซึ่งเป็นท่าทีต่อทุกข์อย่างถูกต้องซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้ตัวเองทุกข์ด้วยซ้ำนะหนึ่งการปฏิบัติที่บอกว่าจะกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปเลยเนี่ยการปฏิบัติแม้ในข้อสุดท้ายข้อ4ที่สูงสุดเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกข์หนึ่งแล้วนะหนึ่งไม่จำเป็นสองเป็นทุกข์มีวิธีปฏิบัติแต่สองในบางกรณีพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามันก็มีอยู่ที่ว่าเราอาจจะต้องฝึกตนพัฒนาตนแล้วจะต้องยอมทุกข์บ้างในกรณีอย่างนี้ก็คือเพื่อฝึกตนเพราะว่าถ้าไม่ยอมก็คนเรามันจะเอาอย่างใจตนนี่มันนึกแต่ในแง่ตัณหาใช่ไหมจะสนองตัณหาของตัวเองนี่อันนี้พอไปฝืนตัณหาเข้ามันกลายเป็นทุกข์โดยที่จริงนั้นถ้าคนที่ฝึกแล้วจะไม่ทุกข์ใช่ไหมแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ฝึกนี่มันมองเห็นเป็นทุกข์ฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องฝึกยอมทุกข์บ้างนั้นการที่ปฏิบัติในระหว่างนั้นการที่ว่าอาจจะต้องมีการทุกข์บ้างนี่ก็มีได้พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบบอกในกรณีอย่างนี้ก็เหมือนกับเราจะดัดลูกศรให้ตรงการที่จะดัดลูกศรให้ตรงนะคือหมายความพัฒนาชีวิตฝึกตนให้ดีให้เป็นชีวิตที่ดีงามสมบูรณ์เป็นชีวิตที่ได้ฝึกฝนพัฒนาดีแล้วเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการดัดกันบ้างว่างั้นนะเหมือนกับลูกศรที่จะดัดให้ตรงคนโบราณเขาจะดัดลูกศรนี่เขาใช้ไฟหล่นใช่ไหมเขาเรียกว่าข่าผมก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นนะคือเอาลูกศรมาวางบนข่าก็คงจะเป็นที่สำหรับตั้งวางลูกศรแล้วก็เอาไฟลนแล้วก็ดัดบอกว่าเนี่ยเขาจะดัดลูกศรให้ตรงเขาต้องใช้ไฟลนก็เหมือนกับผู้ที่จะปฏิบัติเพื่อกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้สิ้นก็อาจจะต้องมีการที่มองในแง่ของตัวเองที่เคยมากับการเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสุขหรือตามใจตัวเองแบบนี้นะเมื่อมาปฏิบัติอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ไปก็ทำด้วยเจตนาเพื่อฝึกตนเองนะมันก็อาจจะต้องลำบากหรือทุกข์บ้างในกรณีนี้ก็ถือเป็นเรื่องฝึกไปนะแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเอาทุกข์มาทับถมตนนะแต่เป็นเรื่องของกระบวนการฝึกซึ่งมันอยู่ในเรื่องของตัวเองที่ว่าเมื่อเจอสภาพอย่างนี้มันจะเอาแต่ใจของตัวเองตามสบายในความเคยชินตามอำนาจตัณหาหรือกระแสกิเลสก็เลยมองเห็นการปฏิบัติอย่างนี้เป็นทุกข์ซึ่งถ้าฝึกตัวเองดีแล้วก็จะไม่รู้สึกอะไรดังนั้นก็จะต้องมีการฝึกกันบ้างถ้ามองความยากลำบากหรือทุกข์นี้เป็นเรื่องของการฝึกฝนตัวเองมันก็เป็นขั้นหนึ่งในกระบวนการปฏิบัติให้ผ่านไปเพื่อจะกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปนี่ให้หลักการทั่วไปก่อนนี่พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะต่อไปถึงสุขในระดับต่างๆนะว่าคนเรานี่สามารถพัฒนาชีวิตให้มีความสุขในลักษณะต่างๆประเภทต่างๆได้อย่างไรบ้างซึ่งที่จริงก็พูดไปเยอะแล้วนะฮะแต่คล้ายๆว่าเอามาพูดเฉพาะในเรื่องสุขกันอีกทีหนึ่งนะคล้ายๆประมวลจากที่พูดไปแล้วเพราะพูดไปแล้วกระจายอยู่โน่นอยู่นี่ก็วันนี้ก็มีอะไรไหมฮะเฉพาะสำหรับวันนี้โดยตรงที่เป็นเรื่องคำถามข้อสงสัยถ้าไม่มีก็จะผ่านไปก่อนซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
บรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 56 เรื่อง หาความสุขไม่เป็น จะเหมือนเช่นสุนัขคาบเนื้อ จะเอาเงาในน้ำสุขที่มีก็หมดสุขที่หมายก็ละลายมาคุยกันต่อในเรื่องความสุขทีนี้ความสุขว่าถึงหลักการทั่วๆไปแล้วทีนี้ก็มาดูเรื่องความสุขที่จะมีได้ตามหลักการของพุทธศาสนาเป็นประเภทเป็นระดับสอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์แต่หมายถึงมนุษย์ที่มีการฝึกฝนพัฒนาตนด้วยว่าเมื่อมีการพัฒนาชีวิตขึ้นไปแล้วเราจะสามารถมีความสุขเพิ่มขึ้นก็มาดูว่าชีวิตมนุษย์ทั่วๆไปนี่มีความสุขกันยังไงก็ดูที่การดำเนินชีวิตของเขามนุษย์เกิดมานี่เป็นอยู่อย่างไรบ้างชีวิตของมนุษย์ที่เป็นอยู่แต่ละขณะแต่ละเวลาประจำวันก็เป็นเรื่องของสิ่งธรรมดาสามัญมนุษย์เกิดมาก็หนึ่งคือมนุษย์เราในชีวิตของเรานี่ทั้งชีวิตเริ่มตั้งแต่ร่างกายมันก็เป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งเกิดมาตามกฎธรรมดาของธรรมชาติอยู่ร่วมกับธรรมชาติตั้งแต่มนุษย์ยังไม่ได้เจริญยังไม่ได้สร้างสรรค์อารยธรรมเวลานั้นก็จะเห็นชัดเจนเกิดมาก็อยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมก็คือธรรมชาติทั้งมนุษย์ด้วยกันทั้งสิงสาราสัตว์ต้นไม้ภูเขาน้ำสายลมแสงแดดดินน้ำลมไฟอะไรเนี่ยนะก็อยู่กันไปชีวิตของเขานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอันนี้ที่มนุษย์มีชีวิตอยู่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้ความสุขความทุกข์ของเขาส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องธรรมชาติก็อยู่ในธรรมชาติมันก็เป็นธรรมชาติที่รื่นรมสบายอากาศที่เกื้อกูลนะบางทีก็เปลี่ยนไปไม่เกื้อกูลบางทีก็ร้อนไปหนาวไปเวลาหายจากร้อนจากหนาวสบายก็มีความสุขอะไรอย่างนี้นะก็สุขทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็ได้บรรยากาศบางทีเวลาต้องการสายลมพัดมาเย็นสบายก็มีความสุขนะไปร้อนมาเจอที่น้ำนะได้อาบน้ำชำระกายก็มีความสุขหรือว่าไปอยู่ท่ามกลางหมู่ต้นไม้นะไปเห็นภูเขาวิวดีๆก็สวยงามมีความสุขอะไรเงี้ยมันก็มีมาจนกระทั่งมนุษย์ยุคปัจจุบันในชีวิตก็หนีธรรมชาติไม่พ้นดังนั้นความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็คือชีวิตที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติโดยตัวเองก็เป็นธรรมชาติด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและสุขทุกข์ของเขาก็มาจากแหล่งสำคัญอันนี้แหล่งที่หนึ่งก็คือธรรมชาติแวดล้อมทีนี้ต่อไปสองอะไรสองมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ครับมนุษย์เป็นมนุษย์ก็เกิดมาก็อยู่กับมนุษย์โดยเฉพาะมนุษย์นี่มีลักษณะพิเศษที่เขาเรียกว่าเป็นสัตว์สังคมไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอยู่กันเป็นหมู่เป็นพวกเป็นคณะความเป็นสัตว์สังคมนี้ก็ทำให้มนุษย์นี่มาตั้งสร้างบ้านสร้างเมืองเริ่มแต่หมู่บ้านเป็นต้นไปอยู่กันเป็นสังคมอันนี้การที่มนุษย์อยู่ร่วมกันในหมู่มนุษย์เองเนี่ยเริ่มตั้งแต่ในครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกมีพี่น้องแล้วก็มีมิตรสหายเนี่ยมนุษย์ก็มีความสัมพันธ์ต่อกันดีบ้างไม่ดีบ้างกระทบกระทั่งบ้างเจอชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างนะช่วยเหลือกันบ้างขัดแย้งกันบ้างดังนั้นมนุษย์ก็มีความสุขความทุกข์แหล่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะความสัมพันธ์ในทางสังคมแต่ว่ามนุษย์ก็หวังในเมื่อตัวเองอยู่ก็ไม่อยากมีทุกข์อยากมีสุขความสุขแหล่งสำคัญที่หมายมั่นที่ต้องการก็ได้มาจากเพื่อนมนุษย์นี่แหละเราก็พยายามสอนกันให้มีความสัมพันธ์ที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลเมื่อมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีไมตรีจิตแล้วก็ทำให้มีความสุขนะหรืออย่างอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันก็มีความสุขพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างสุขาสังคัสสสามัคคีอันนี้เป็นคาถาในพุทธศาสนาบางคาถาก็ไม่ใช่พุทธภาษิต
บางทีก็เอาพุทธภาษิตที่เป็นร้อยแก้วแล้วมาเรียบเรียงเป็นร้อยกลองมันก็มีนะแต่ก็รวมความก็คือว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละที่เป็นแหล่งสำคัญของความสุขความทุกข์ในกรณีนี้เราพูดถึงสุขก็แหล่งความสุขก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสังคมและอะไรอีกล่ะนี่อีกอย่างหนึ่งมนุษย์อยู่นี่ไม่ได้อยู่เฉยๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็จริงอยู่ท่ามกลางเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็จริงแต่เวลาอยู่นะมาอยู่ไม่ได้อยู่นิ่งๆเคลื่อนไหวทำโน่นทำนี่ทีนี้ที่มนุษย์ทำอะไรเนี่ยก็ทำโดยสนองความปรารถนาของตนเองนะตนเองอยากจะให้เกิดผลนั้นๆนะมีความต้องการขึ้นมาแล้วก็ไปทำตามความต้องการนั้นพอทำได้สำเร็จตามความต้องการก็เกิดความสุขหรือในระหว่างที่ทำนั่นเองผลที่ต้องการมันก็ใกล้เข้ามาทุกทีการที่เองเดินหน้าใกล้ความบรรลุจุดหมายที่ต้องการก็มีความสุขอย่างถ้าหากว่าต้องทำอะไรด้วยไม่ต้องการจำใจมีการบังคับทำไปก็ทุกข์ใช่ไหมแต่ว่าโดยปกติมนุษย์ก็จะทำในสิ่งที่ตนเองต้องการคือมีจุดมุ่งหมายไม่ได้อยู่ดีๆก็ไปทำเพื่อจะดำเนินชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดได้ดีแล้วก็ได้ผลที่ต้องการเพราะนั้นเวลาทำอะไรก็ได้ความสุขจากการกระทำอันนี้แหล่งหนึ่งของความสุขความทุกข์ของมนุษย์ก็คือกิจกรรมแห่งชีวิตของเขาการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเพราะนั้นมนุษย์ก็หวังความสุขจากการกระทำ3แหล่งเนี่ยเป็นที่มาสำคัญแห่งสุขทุกข์ของมนุษย์ถ้าเราพูดในแง่สุขเป็นสิ่งที่ต้องการมนุษย์เลี่ยงทุกข์ก็เลี่ยงทุกข์ในการเป็นอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านี้และหวังสุขจากสิ่งเหล่านี้เนี่ย3,000นะ1ธรรมชาติแวดล้อม2เพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วก็3กิจกรรมแห่งชีวิตของเขาเนี่ยเป็นแหล่งที่มาแห่งความสุขทีนี้นอกจากนี้มนุษย์ก็จะมีการเสพจากความจำเป็นของชีวิตที่ว่าจะต้องอาศัยปัจจัย4ต้องกินอาหารนะเป็นต้นจากอันนี้มนุษย์ก็ได้สนองความต้องการก็มีความสุขแล้วทีนี้ในการเสพเช่นกินอาหารมันก็จะมีธรรมชาติที่ว่าได้รับความรู้สึกที่เราเรียกว่าเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์เฉยๆเมื่อได้เสพรสอาหารก็มีความสุขได้จากความอร่อยนะแล้วก็จะมีเรื่องหูจมูกลิ้นกายซึ่งว่าเมื่อมีสัมผัสทางเหล่านั้นแล้วเกิดเวทนาเป็นสุขแล้วก็ใจที่คิดถึงสิ่งที่ชอบที่ปรารถนาอารมณ์ความจำที่ดีที่ตรงกับความต้องการความสุขอีกแหล่งหนึ่งก็มาจากเรื่องนี้มาจากพูดง่ายๆว่าการเสพนะการใช้อายตนะหรืออินทรีย์เสพรสสิ่งต่างๆซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของแต่ละครั้งไปนะมนุษย์จะมีการเสพทางตาหูจมูกลิ้นนี่เข้ามาเสริมเป็นแต่ละขณะแต่ละเรื่องแต่ว่าชีวิตของเขาที่เป็นอยู่ตลอดเวลาก็3อันแรกนะคือการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติโดยที่ตัวเองเป็นชีวิตหนึ่งแล้วก็อยู่ท่ามกลางสังคมตัวเองก็เป็นบุคคลหนึ่งแล้วตนเองก็มีกิจกรรมแห่งชีวิตในการเป็นอยู่ของตนเองก็โดยมีไอ้การได้สุขจากการเสพนี่มาแทรกอยู่นี่ถ้าเราไปดูมนุษย์ในยุคโบราณนี่นะไอ้การเสพเนี่ยเขาจะมีเป็นส่วนที่เข้ามาเสริมมาแทรกแล้วก็ได้ความสุขไปเป็นครั้งๆทำให้ได้ความตื่นเต้นพิเศษขึ้นมานี่ต่อมามนุษย์จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าไอ้เรื่องสิ่งเสพเนี่ยซึ่งมันไม่สม่ำเสมอแล้วก็ต้องการได้เสพบ่อยๆขึ้นนะเพราะว่าได้ความสุขจากรสจากเวทนาจากความตื่นเต้นที่มีให้มันบ่อยขึ้นต่อมาจุดเน้นนี่ก็มาอยู่ที่สิ่งเสพความสุขจากสิ่งเสพที่บำเรอตาหูจมูกลิ้นกายรวมไปถึงใจโดยเฉพาะทางเข้ามาทางภายนอกเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยความสุขประเภทนี้ท่านเรียกว่ากามหรือเป็นความสุขที่เกิดจากอามิตรก็คือว่าเป็นพวกวัตถุเสพ
ความสุขอย่างนี้ท่านเรียกว่ากามสุขหรือสามิสุขก็จากตาได้เห็นรูปที่สวยงามหูได้ยินเสียงที่ไพเราะจมูกได้ดมกลิ่นที่หอมแล้วก็ลิ้นได้ลิ้มรสที่อร่อยกายได้สัมผัสที่ฟูฟ้านุ่มนวลอะไรต่างๆเหล่านี้นะทีนี้ความสุขประเภทนี้ที่ว่ามนุษย์ต้องการได้เสพบ่อยๆขึ้นนะจุดเน้นมาอยู่ที่นี่มนุษย์ก็พยายามแสวงหาสิ่งเสพส่วนไอ้ความสุขที่มีเป็นพื้นฐาน3อันเนี่ยบางทีมนุษย์ก็ลืมมันเลยนะแต่ที่จริงมันมีตลอดเวลาทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นต่อมามนุษย์ก็จะมามุ่งในการหาความสุขจากสิ่งเสพก็หาสิ่งเสพนี้มากขึ้นก็พัฒนาปรากฏว่าการพัฒนาความเจริญของมนุษย์ที่เรียกว่าสร้างอารยธรรมวัฒนธรรมต่างๆนั้นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่จะได้สิ่งเสพเหล่านี้นะซึ่งบางทีมนุษย์ก็แยกไม่ออกว่าอะไรเป็นส่วนที่เป็นความเจริญที่ดีที่แท้จริงที่เกื้อกูลต่อชีวิตของมนุษย์อย่างมนุษย์จะต้องอาศัยปัจจัย4ต้องมีวัตถุก็การมีวัตถุนั้นมันก็หมายถึงว่าการเกื้อหนุนต่อชีวิตทำให้ชีวิตอยู่รอดไม่ขาดแคลนอาหารร่างกายจะได้แข็งแรงสมบูรณ์อันนี้ก็เรื่องมาจากอาหารด้วยแต่เวลาเดียวกันก็การเสพอาหารก็มุ่งรสมุ่งชาติอร่อยด้วยมันก็คู่กันไปเนี่ยนะไอ้2อันเนี่ยบางทีมนุษย์ก็แยกไม่ออกเมื่อแยกไม่ออกนี่บางทีจุดเด่นมันก็ไปอยู่ที่การเสพรสการพัฒนาทางด้านมีวัตถุที่จะมาช่วยเหลือชีวิตให้อยู่รอดอยู่ดีเนี่ยเป็นความเจริญด้านหนึ่งของสังคมมนุษย์เราเรียกว่าเศรษฐกิจใช่ไหมก็เกิดการพัฒนาที่เรียกว่าด้านเศรษฐกิจขึ้นมาพัฒนาความพรั่งพร้อมทางวัตถุทีนี้ความพรั่งพร้อมทางวัตถุหรือวัตถุมันเกื้อหนุนชีวิตหรือวัตถุสำหรับมาเสพให้อร่อยมันก็มีความหมาย2อย่างในเวลาเดียวกันถ้ามองในแง่ของวัตถุเหล่านั้นเป็นสิ่งเกื้อหนุนชีวิตให้อยู่ได้ดีไม่เดือดร้อนจะได้เป็นปัจจัยถ้าจะได้เป็นเครื่องเกื้อหนุนในการไปทำสิ่งที่ดีงามต่อไปอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นปัจจัยใช่ไหมทีนี้ถ้าเอามาในแง่ของการเป็นสิ่งที่เสพให้เกิดรสเกิดชาติมุ่งในด้านนี้ก็เป็นกามหรือเป็นอามิตรมันก็คู่กันไปอย่างเงี้ยทีนี้มนุษย์ไม่ได้แยกนี่มนุษย์ก็จะไปเน้นว่าโอ้ได้มีวัตถุพรั่งพร้อมจะได้เสพจะได้อร่อยเอาละสินี่พอจุดเน้นมาอยู่ที่นี่ก็จะมีปัญหาแทรกเข้ามาก็คือว่า1แต่ละคนก็จะต้องแสวงหาให้กับตนให้มากที่สุดเพื่อจะได้เสพให้มากให้บ่อยนะให้ได้รสชาติในทางกามิสสุขกามสุขหรือสามิสสุขเนี่ยให้เต็มที่ก็จะเกิดปัญหาระหว่างกันในการแย่งชิงการข่มเหงเบียดเบียนแล้วก็มาปัจจุบันก็คือปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินี่พอไปแสวงหาสิ่งเหล่านี้มากขึ้นจากแต่ละคนพยายามแสวงหาออกมาเป็นภาพรวมสังคมที่ได้พัฒนาความเจริญมาที่เน้นเศรษฐกิจแล้วเกิดเป็นอารยธรรมมนุษย์มีโลกของมนุษย์เจริญบ้านเมืองอะไรต่างๆมากมายนี้ระยะยาวก็ปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้นก็คือว่าธรรมชาติแวดล้อมเสื่อมโทรมเพราะว่าการที่มนุษย์จะหาสิ่งเสพทางวัตถุให้มากนี่ก็คือต้องเอาวัตถุดิบจากธรรมชาติก็ยิ่งคติตะวันตกมีความเชื่อว่ามนุษย์จะมีความสุขสมบูรณ์เมื่อได้เอาชนะธรรมชาติด้วยมันก็ยิ่งมาย้ำมาซ้ำเติมเรื่องนี้ให้มากขึ้นก็คือว่าการที่จะต้องไปจัดการเอาธรรมชาติมาเป็นวัตถุดิบมาผลิตสิ่งบริโภคให้แก่มนุษย์สนองความต้องการปลนเปลือยความสุขก็ไปมาการพิชิตธรรมชาติจัดการกับธรรมชาติได้ตามชอบใจเพื่อหวังความสุขแก่มนุษย์ก็กลายเป็นการทำลายธรรมชาติแวดล้อมทำลายธรรมชาติแวดล้อมนี่ก็ผลก็ตีกลับมาทำให้ธรรมชาติแวดล้อมนั้นเสียหายมนุษย์เองก็จะเกิดการขาดแคลนเองด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้านความสุขความรื่นรมในฐานะที่ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้ก็จะเริ่มสูญหายไปและเมื่อมนุษย์ยิ่งไปแสวงหาสิ่งเสพในทางวัตถุสิ่งผลิตบริโภคนะซึ่งแปรรูปธรรมชาติไปแล้วเนี่ยมนุษย์ก็มีความแปลกแยกจากธรรมชาติเกิดขึ้น
พอมาถึงยุคปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่ามนุษย์ได้มีภาวะที่เรียกว่าแปลกแยกจากธรรมชาติเกิดขึ้นความแปลกแยกจากธรรมชาติก็คือการเข้าไม่ถึงกันความแปลกแยกทางด้านรูปธรรมก็คือว่าไม่ค่อยมีชีวิตห่างธรรมชาติไม่ค่อยได้ใกล้ชิดอย่างคนที่อยู่ในเมืองบางคนนี่อยู่ในเมืองทั้งวันอยู่กับเทคโนโลยีสิ่งที่มนุษย์ได้เอาธรรมชาติมาแปรรูปไปหมดแล้วใช่ไหมแกก็ออกจากบ้านอย่างที่เคยพูดว่านอนอยู่ในห้องแอร์อยู่ในตึกอยู่ในอาคารอย่างดีแล้วก็พอเช้าก็ออกมาก็เข้ารถยนต์เป็นเทคโนโลยีเดินทางไปตามท้องถนนตึกรามบ้านช่องก็เป็นสิ่งสร้างสรรค์ของมนุษย์แล้วก็ไปที่ทำงานเข้าห้องแอร์แล้วแกก็วุ่นวายกับสิ่งเสพที่เป็นเทคโนโลยีสิ่งผลิตจากเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยแล้วเสร็จแล้วแกก็กลับมาบ้านก็เข้าห้องแอร์นอนไปวันๆหนึ่งก็ไม่เจอกับธรรมชาติเลยนะหลายคนก็จะเป็นอย่างนี้นั่นก็ด้านหนึ่งก็ชีวิตก็ห่างเหินจากธรรมชาติฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ความสุขความรื่นรมจากธรรมชาติแวดล้อมที่เขาควรจะมีในฐานะชีวิตเขาเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติความสุขของเขาก็ไปอยู่กับค่านิยมทางสังคมที่สัมพันธ์กับวัตถุเสพเหล่านี้นี่ก็เป็นอันหนึ่งทีนี้ต่อมาก็เมื่อธรรมชาติถูกมนุษย์เอาไปแปรรูปสนองความต้องการก็เท่ากับการทำลายธรรมชาตินี้ก็น้อยลงถึงแม้ตัวเขาไม่ห่างก็จะมีธรรมชาติให้เขาได้มาแสวงหาความรื่นรมน้อยลงด้วยนอกจากน้อยลงแล้วมันอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมอีกต้นไม้ที่เคยเขียวขจีอะไรต่างๆมันก็ไม่เหมือนเก่าทิวทัศน์ที่เคยสวยงามมันก็ไม่สวยงามเต็มที่เหมือนเก่าอากาศที่แวดล้อมเขาก็สูดอากาศก็ไม่บริสุทธิ์แทนที่ว่าสูดอากาศแล้วจะรู้สึกสดชื่นคนในเมืองสูดอากาศเข้าไปแล้วก็อึดอัดใช่ไหมยิ่งคนบางคนแพ้แล้วก็ทำให้คนเป็นโรคแพ้กันมากขึ้นสูดอากาศอยู่ในเมืองก็สูดให้จัดเข้าไปแล้วไม่มีความสดชื่นอันนี้นี่อีกด้านหนึ่งแล้วความแปลกแยกจากธรรมชาตินะตัวเองห่างธรรมชาติสองธรรมชาติที่จะมีให้รื่นรมก็มีปริมาณลดน้อยลงสามไอ้ที่มีน้อยลงนั้นก็ยังแย่ด้วยอีกนะเสื่อมโทรมอยู่ในภาวะที่ไม่ดีดังนั้นจากการที่มนุษย์ทะยานหาความสุขจากกามจากอามิตรนี่พร้อมกันนั้นเขาก็ไม่ได้มันมาเปล่าๆเขาต้องลงทุนพร้อมกับการได้มาด้านหนึ่งเขาสูญเสียอีกด้านหนึ่งไปความสุขพื้นฐานของชีวิตด้านที่หนึ่งเสียไปแล้วก็คือความสุขจากการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแวดล้อมในฐานะที่ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่จะต้องการความรื่นรมจากธรรมชาติแวดล้อมนี่นั้นเขาลงทุนคุ้มหรือคุ้มก็ต้องพิจารณาเวลานี้กำลังมองว่าอาจจะไม่คุ้มในแง่ที่หนึ่งนะแล้วก็ความสุขจากธรรมชาติรื่นรมกับการเสพเนี่ยบางทีมันมาคู่กันอย่างเช่นว่าเราไปเจอกระรอกตัวหนึ่งคนสองคนจะมองกระรอกไม่เหมือนกันหรือแม้แต่ในคนเดียวกันคนละขณะคนหนึ่งมองกระรอกด้วยสายตาที่เห็นมันน่ารักมันขยับขยื่นดูแล้วน่ารื่นรมอยู่ในธรรมชาติแวดล้อมบรรยากาศที่ทำให้สบายใจนะแล้วมันเป็นมิตรเพราะว่ามันไม่กลัวภัยคนไม่เบียดเบียนมันอย่างเราไปในต่างประเทศเดี๋ยวนี้ก็ยังมีหลายประเทศจะเป็นอินเดียก็ตามอเมริกาก็ตามใช่ไหมมันเข้ามามันก็ไม่รู้สึกหวาดระแวงภัยแล้วคนก็มีความรู้สึกชอบมันก็มายืนสองขาและขาหน้ามันก็เอามาทำมุบมิบที่ปากนะคนก็ชอบใจมันน่ารักสวยงามนี่คนก็ได้ความสุขจากการเห็นธรรมชาติแวดล้อมเนี่ยทีนี้อีกคนหนึ่งมองกระรอกด้วยการที่ว่าจะหาความสุขจากการเสพมันก็คือกินมันใช่ไหมคนนี้จะไม่รู้สึกได้ความสุขจากอาการที่กระรอกมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามเนี่ยความสุขของแกคือจะต้องจัดการเอากระรอกนี้ไปลงหม้อแกงก่อนแล้วแกกินแล้วจึงจะได้ความสุขเนี่ยสองคนเนี่ยความสุขต่างกันใช่ไหมอันนี้ก็ลองนึกดูกันแล้วกันว่าความสุขแบบไหนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์
ถ้าว่าจำเป็นความจำเป็นในการเป็นอยู่ทำให้อยู่รอดทางทีก็ทำให้มนุษย์ต้องมาเบียดเบียนและทำลายความสุขของตนเองในขั้นพื้นฐานจากการอยู่ร่วมกับธรรมชาตินี้แต่นี้ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักประมาณมันก็กลายเป็นว่าไปทำลายความสุขในแง่ของการเป็นส่วนร่วมในธรรมชาติเสียไปการที่ว่าจะลงทุนเพื่อหาสิ่งเสพหาความสุขจากการเสพนั่นก็ลองคิดดูกันละกันความสุขที่เกิดทันทีเมื่อเห็นกระรอกอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและมีจิตใจบริสุทธิ์ต่อมันกับความสุขจากการที่ว่าจะต้องเอามันมาลงหม้อแกงแล้วก็ได้กินแล้วก็ได้อร่อยตอนเสพรสเนื้อกระรอกเนี่ยตอนนี้จะเอาอันไหนใช่ไหมนี่ก็เรื่องของมนุษย์ก็เป็นอย่างเงี้ยนี่ด้านที่หนึ่งแล้วนะแต่ว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันนี้ในเมื่อเราเน้นในการแสวงหาความสุขจากสิ่งเสพบำเรอตาหูจมูกลิ้นกายอันนั้นเราก็เริ่มแปลกแยกจากธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะได้ความสุขจากสิ่งแวดล้อมธรรมชาติก็น้อยลงไปในการลงทุนของมนุษย์นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องได้มาด้วยการสูญเสียไปอีกครั้งหนึ่งอันนี้ยิ่งมนุษย์แสวงหาความสุขจากการเสพมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งผลักดันให้มนุษย์ยังแปลกแยกจากธรรมชาติมากขึ้นด้วยพร้อมกันนะทีนี้เอามาแหล่งที่สองแห่งความสุขของมนุษย์คืออะไรแหล่งที่สองแห่งความสุขของมนุษย์ก็บอกแล้วก็คือสังคมมนุษย์ด้วยกันก็คือเพื่อนมนุษย์การอยู่ร่วมอันนี้ถ้ามนุษย์อยู่ร่วมกับมนุษย์มีความสุขนะก็ต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ต่อกันยิ่งมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันก็ยิ่งมีความสุขมีความสุขจากไมตรีมีความสุขจากการเกื้อกูลมีความสุขจากการซึ้งในน้ำใจของกันและกันเป็นต้นนะนี่มนุษย์จะมีความสุขมากแต่ทีนี้อีกด้านหนึ่งคือมนุษย์ต้องการความสุขจากสิ่งเสพความสุขจากสิ่งเสพนี่เป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละคนใช่ไหมแต่ความสุขจากการอยู่ร่วมกันเกื้อหนุนกันนั้นเป็นความสุขร่วมกันของทั้งสองฝ่ายทีนี้พอมาเอาสุขจากเสพมันเป็นเรื่องแต่ละคนแต่ละคนต้องหาให้ได้มากมันก็จะมีการที่ว่าถ้าคนหนึ่งได้คนหนึ่งเสียนะความสุขของคนหนึ่งเป็นความทุกข์ของอีกคนหนึ่งแล้วเมื่อมันต้องการไอ้วัตถุเสพมันไม่ได้มีพรั่งพร้อมมันมีจำกัดมันก็จะต้องเกิดการที่เอาแล้วก็แย่งชิงก็จะเกิดปัญหาในการขัดแย้งจากการเป็นมิตรก็เป็นศัตรูจากการช่วยเหลือเกื้อกูลก็เป็นทำร้ายเป็นการเบียดเบียนกันก็ก่อให้เกิดทุกข์พอเกิดให้เกิดทุกข์ก็มีความไม่สบายมีความหวาดกลัวเนี่ยต่อกันพอเจอคนก็ไม่ไว้ใจทีนี้พอแย่งกันมากๆต่อมามันเพ่งไปที่วัตถุมันก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวงต่อเพื่อนมนุษย์พอมนุษย์เข้าสู่ระบบการแข่งขันแย่งชิงหาแต่ผลประโยชน์นี่จิตใจมันอยู่กับการได้วัตถุได้สิ่งเสพเพ่งจ้องไปที่นั่นพอมีท่าทีของจิตใจเป็นเน้นที่วัตถุเป้าหมายอยู่ที่วัตถุความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์นี่มันก็จะมาสอดคล้องกับท่าทีต่อวัตถุเมื่อท่าทีต่อวัตถุจ้องจะเอามากขึ้นท่าทีต่อเพื่อนมนุษย์แบบหวาดระแวงกลัวเขาจะเอาด้วยก็เกิดเพิ่มมากขึ้นนั้นจิตใจก็จะมีความรู้สึกที่ปลูกฝังหล่อหลอมไปตามสภาพสังคมที่เคยแต่จะคิดจะได้จะเอาจะแย่งชิงจะกลัวเขาได้จะเอาชนะมันก็เลยมีความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์แบบหวาดระแวงเป็นคู่แข่งมีความรู้สึกไม่จริงใจนะแล้วก็ต่อมาก็หาทางเอาเพื่อนมนุษย์เป็นเครื่องมือในการให้ตนได้ผลประโยชน์มองเพื่อนมนุษย์เป็นเพียงสะพานที่ตัวเองจะได้สิ่งเสพได้ผลประโยชน์ความจริงใจไม่มีความสุขจากไมตรีก็ไม่มีใช่ไหมนั้นพร้อมกับการที่มนุษย์มามุ่งแสวงหาจากความสุขจากสิ่งเสพเหล่านี้อะไรเกิดขึ้นก็คืออีกด้านหนึ่งเขาก็สูญเสียความสุขจากการอยู่ร่วมสังคมซึ่งเป็นความสุขพื้นฐานของชีวิตไปใช่ไหมแล้วเขาก็แปลกแยกจากเพื่อนมนุษย์ทีนี้เพราะความรู้สึกเป็นมิตรไมตรีไม่มีความจริงใจไม่มีนะมันรู้สึกแต่หวาดระแวงเขาจะเอาเขาจะได้เราจะสู้เขาได้หรือเปล่าตกลงมนุษย์อยู่ร่วมกันด้วยความรู้สึกแปลกแยกกันหมดเลยนะแล้วยิ่งเขาตั้งวัตถุเสพเป็นเป้าหมายชีวิตยิ่งทะยานหาสิ่งเสพเท่าไร
ความแปลกแยกจากเพื่อนมนุษย์ก็ยิ่งมากเท่านั้นใช่ไหมการที่เขาจะมีความสุขจากการอยู่ร่วมสังคมมนุษย์ก็น้อยลงเป็นสิ่งฉาบฉวยผิวเผินเท่านั้นเองไม่จริงจังนะเพราะนั้นการได้มาด้านหนึ่งก็คือความสูญเสียอีกด้านหนึ่งนี่ก็แหล่งที่สองแล้วนะนี้ต่อไปแหล่งที่สามแห่งความสุขพื้นฐานของมนุษย์ชีวิตมนุษย์เป็นอยู่บอกแล้วอยู่ในกิจกรรมแห่งชีวิตในแต่ละขณะที่ทำอะไรก็ทำไปซื่อๆโดยต้องการสนองความต้องการนะโดยปกติถ้าไม่ต้องการอะไรแกก็ไม่ทำใช่ไหมทีนี้ต้องการวัตถุประสงค์อะไรนะอยากจะขุดดินก็เพราะว่าใจมีวัตถุประสงค์ต้องการได้หลุมแล้วไปขุดดินก็มีความสุขจะไปทำอะไรก็ตามมันมีความต้องการมีจุดหมายมันมีความสุขในการกระทำทีนี้พอมนุษย์มาอยู่ร่วมกันเป็นสังคมแล้วทีนี้มีความปรารถนาเรื่องสิ่งเสพมีความใฝ่เสพมากขึ้นวัตถุประสงค์เป้าหมายความสุขของตนนี้ไปฝากไว้กับวัตถุเสพเอาละสิทีนี้มนุษย์ก็เกิดการบัญญัติขึ้นมาในอารยธรรมของตนเองที่เรียกว่าสมมติว่าเรามีการแบ่งงานกันทำมนุษย์แล้วจะได้เงินเดือนตอบแทนต่อมามนุษย์ก็ติดอยู่ในกฎสมมติของมนุษย์นี้อย่างที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆยกตัวอย่างง่ายๆก็เรื่องคนทำสวนยกแล้วยกอีกนะฮะที่ว่าคนแต่ก่อนนี้แกจะไปทำสวนปลูกต้นไม้เพราะแกต้องการต้นไม้ถูกไหมแกต้องการต้นไม้แกไม่งั้นแกไม่ไปทำก็คงจะขำเหลือเกินเลยนะมนุษย์อยู่ตามธรรมชาติอยู่ไม่ได้ต้องการอะไรไปทำก็เป็นเรื่องน่าขำทีนี้มนุษย์แต่ก่อนนี่อยากจะได้ต้นไม้แกก็ไปปลูกต้นไม้แกปลูกต้นไม้สนองความต้องการแกเวลาแกปลูกแกก็มีความสุขแกไปรดน้ำพรวนดินทุกวันแกไปคอยดูต้นไม้มันงามไม่งามแกไปเห็นมันไม่งามแกก็หาทางทำให้มันงามขึ้นมาแกก็มีความสุขแกมีความสุขจากการกระทำของแกเพราะมันตรงกับจุดมุ่งหมายนะเป็นกิจกรรมตามธรรมชาติทีนี้พอมนุษย์เจริญขึ้นมามนุษย์ก็มีการบัญญัติแต่ที่จริงเดิมนั้นก็เป็นการสอดคล้องกับธรรมชาติว่ามนุษย์อยู่รวมกันเป็นสังคมนี่เราอยากให้ต้นไม้งามแล้วเยอะๆมันก็ทำให้ดูเขียวขจีบรรยากาศก็น่ารื่นรมมีความสวยงามสดชื่นมนุษย์ก็อยู่กันเป็นสุขเราจะมาทำกันทุกคนมันก็ไม่มีเวลาแล้วก็มันก็จะไม่ได้ผลดีมนุษย์ก็แบ่งงานกันทำบอกเอาแล้วนะคนนี้ไปทำงานโน้นคนโน้นไปทำงานนี้การทำสวนปลูกต้นไม้ก็ให้เป็นหน้าที่ให้คนส่วนหนึ่งมาทำแต่เพื่อช่วยให้เขาไม่ต้องไปห่วงกังวลในความเป็นอยู่คุณตั้งใจมาทำสวนอย่างเดียวนะแล้วก็คุณไม่ต้องห่วงฉันจะจัดสรรอาหารปัจจัยสี่ให้คุณอยู่ได้โดยให้มาเป็นเงินเดือนพอให้เงินเดือนแล้วคุณก็ไม่ต้องไปห่วงกังวลและตั้งใจทำสวนไปนะทีนี้ตอนนี้มันเกิดเป็นกฎขึ้นมาใหม่เดิมเราก็มีว่าการปลูกต้นไม้ทำสวนเป็นเหตุก็ได้ต้นไม้เจริญงอกงามเป็นผลอันนี้คือผลที่ต้องการตามกฎธรรมชาติซึ่งเป็นความจริงแน่นอนการทำสวนเป็นเหตุให้ต้นไม้เจริญงอกงามทีนี้ก็มีกฎมนุษย์ซ้อนเข้ามาในอารยธรรมมนุษย์ที่แบ่งงานกันทำเพื่อมาสนับสนุนกฎธรรมชาติเพื่อจะให้ได้ต้นไม้งามกันอย่างจริงจังมีคนที่มาตั้งใจทำก็เลยตั้งกฎสมมติขึ้นมาให้มีคนมาทำสวนแล้วก็การทำสวนเป็นเหตุได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลใช่ไหมก็ได้กฎมนุษย์นี้การทำสวนเป็นเหตุได้เงินเดือน 5,000 บาทเป็นผลกฎมนุษย์นี้เรียกว่ากฎสมมติเพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดจากการยอมรับร่วมกันสมมติแปลว่าการยอมรับร่วมกันมติสังสมมติมาจากสังมติสังร่วมกันมติก็คือมติเป็นข้อตกลงการยอมรับการรู้แล้วก็สังร่วมกันก็หมายความการรู้ร่วมกันยอมรับร่วมกันตกลงร่วมกันตกลงร่วมกันว่าคุณทำสวนไปแล้วฉันจะให้เงินเดือน 5,000 บาทกฎนี้เรียกว่ากฎสมมติคือเกิดจากการยอมรับร่วมกันหมายความว่าถ้าไม่มีสมมติแล้วกฎนี้ไม่เป็นกฎถ้าไม่มีการยอมรับร่วมกันปั๊บกฎนี้หายทันทีใช่ไหมดังนั้นกฎสมมติเนี่ยสำคัญมาทำให้โลกมนุษย์เจริญได้สมมตินี่คนไปดูถูกมันนะคนไทยนี่เข้าใจผิดว่าสมมตินี่ไม่จริงไม่จังเหลวไหลคือมันเหลวไหลไม่เหลวไหลอยู่ที่มนุษย์มีปัญญาไหมใช่ไหมถ้ามนุษย์มีปัญญาปฏิบัติตามข้อตกลงนี้สมมติก็เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนทำให้สังคมนี้อยู่ได้ดีทำให้เจริญงอกงามมีอารยธรรมเรามีสมมติเราได้ไงแล้วก็ถ้าไม่มีสมมตินะมนุษย์ก็เป็นเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นนะ
นี่มนุษย์อยู่เป็นสังคมได้เพราะมีสมมติมันเก่งความสามารถของมนุษย์สังคมมนุษย์ที่เจริญมีอารยธรรมมานี่ด้วยอาศัยสมมตินี่แหละเพราะว่ามนุษย์มีปัญญารู้จักมาตั้งกำหนดกฎเกณฑ์เป็นการยอมรับตกลงร่วมกันในสังคมเพื่อจะให้กิจการต่างๆเป็นไปแล้วให้สำฤทธิ์ผลตามความรู้เข้าใจกฎธรรมชาติเพราะมนุษย์รู้กฎธรรมชาติว่าสวนต้นไม้เจริญงอกงามได้เพราะต้องมีคนไปคอยดูแลปรุงแต่งมันเพราะมันต้องการเหตุปัจจัยมนุษย์ก็ไปทำเหตุปัจจัยนั้นช่วยอันนี้เราก็เลยตั้งกฎสมมติขึ้นมาว่าเพื่อให้มีคนมาดูแลช่วยต้นไม้ก็ตั้งกฎสมมติของมนุษย์ว่าให้เงินเดือนคนซะไม่ให้เขาเป็นห่วงเรื่องเป็นอยู่แล้วเขาจะได้มาตั้งใจทำเต็มที่นั้นกฎสมมติของมนุษย์เกิดขึ้นว่าทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทก็เพื่อมาหนุนกฎธรรมชาติจะได้มีคนทำสวนแล้วทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามใช่ไหมนี่เป็นความฉลาดของมนุษย์แต่ความฉลาดของมนุษย์นี่ถ้ามนุษย์เพลินก็ไปหลงสมมติเลยห่างเหินห่างลืมทอดทิ้งมองข้ามความจริงดั้งเดิมคือความต้องการผลตามกฎธรรมชาติตอนนี้เชื่อมโยงไม่ถึงติดอยู่แค่กฎสมมติว่าทำสวน1 เดือนได้เงินเดือน 5,000 บาทโยงไปไม่ถึงว่าที่จริงนี้เพื่อให้กฎสมมติของมนุษย์ไปหนุนกฎธรรมชาติว่าทำสวน1 เดือนแล้วต้นไม้เจริญงอกงามใช่ไหมพอหลงก็ไปติดในกฎสมมติแกก็โยงตัวไม่ถึงกฎธรรมชาติแกก็แปลกแยกจากธรรมชาติแปลกแยกจากกฎธรรมชาติตอนนี้อันแปลกแยกจากธรรมชาติเมื่อกี้เราพูดไปทีแล้วตอนนี้แปลกแยกจากกฎธรรมชาติเลยแปลกแยกจากตัวธรรมะแปลกแยกจากตัวความจริงที่แท้ของสิ่งทั้งหลายอันนี้แกก็ไปหลงติดสมมติแล้วทีนี้แกทำสวน1 เดือนคือต้องการเงินเดือนอย่างเดียวแกไม่ได้คิดต้องการให้ต้นไม้เจริญงอกงามพอแกลืมกฎธรรมชาติแกแปลกแยกจากกฎธรรมชาติแปลกแยกจากตัวธรรมแปลกแยกจากตัวความจริงแกทำสวนไม่มีความสุขเลยทีนี้ใช่ไหมเพราะกิจกรรมแห่งชีวิตของแกนี่แกมามุ่งหมายผลที่มันไม่ตรงตามความเป็นจริงกิจกรรมของแกนี่มันเป็นกิจกรรมที่มุ่งหมายผลที่ไม่ตรงตามความจริงแท้ของกฎธรรมชาติเพราะว่าการทำสวนทำให้เกิดเงินเดือน 5,000 บาทนี่มันไม่มีความจริงในกฎธรรมชาติรองรับมันเป็นกฎสมมติที่ยอมรับมีที่ไหนว่าไปทำสวนแล้วเงินมันเกิดขึ้นมาเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ใช่ไหมอันนี้มนุษย์นึกว่าเป็นความจริงก็จริงเพราะยอมรับร่วมกันเท่านั้นเองอันนี้พอไปติดอันนี้แล้วแกก็แปลกแยกจากกฎธรรมชาติก็คือแปลกแยกจากกิจกรรมแห่งชีวิตของแกเองทั้งที่แต่แกกำลังทำกิจกรรมคือการทำสวนอยู่เนี่ยจิตใจแกไม่อยู่กับกิจกรรมของชีวิตแกจิตใจแกไปอยู่กับการมุ่งหมายเงินตอบแทนเพราะนั้นแกก็ไม่มีความสุขในการทำกิจกรรมนั้นสิกิจกรรมทำไปอย่างไร้ความหมายไม่รู้ทำไปทำไมนะแล้วมันกลับเป็นตัวทำให้ต้องรอเมื่อไรเงินจะมาสักทีสิ่งเสพจะมาสักทีกลายเป็นว่าทำด้วยความทุกข์ทรมานกำลังทำกิจกรรมนี้อยู่ใจไม่อยู่แหละเพราะนั้นกิจกรรมแห่งชีวิตของแกแทนที่จะนำมาซึ่งความสุขก็นำมาซึ่งความทุกข์ความทรมานใจนี้เรียกว่าแปลกแยกจากกิจกรรมแห่งชีวิตของตนเองเพราะฉะนั้นมนุษย์สมัยเนี้ยที่เจริญในอารยธรรมเนี่ยจะทำอะไรแต่อะไรที่ตัวเองไม่รู้จะทำไปทำไมและไม่เคยคิดว่าที่ทำนี้เพราะอะไรเพราะมันเป็นความชำนาญพิเศษของมนุษย์ที่มาจัดสรรสังคมแบ่งงานกันทำจนกระทั่งว่าไอ้ที่ทำอยู่ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรใช่ไหมจริงไหมสมัยเนี้ยคนทำงานทำการไม่รู้ว่าไอ้กิจกรรมที่ตัวทำเนี่ยผลที่แท้ที่ต้องการตามกฎธรรมชาติคืออะไรสักแต่ว่าทำนึกว่าทำคือเงินเดือนใช่ไหมทุกอย่างไปรวมที่ผลประโยชน์หมดทำอะไรก็ได้ผลประโยชน์แล้วก็นึกว่านี่เป็นกฎแห่งเหตุผลจริงๆนะซึ่งที่จริงมันไม่มีในธรรมชาติเลยไม่เป็นความจริงแท้ไม่เป็นตัวธรรมะก็ไปหลงสมมตินั้นโลกมนุษย์ปัจจุบันก็เจริญในอารยธรรมจริงแต่ปัญญาที่แท้นี้กำลังจะหายไปคือไม่รู้ตัวธรรมะไม่รู้ตัวความจริงที่แท้ตามกฎธรรมชาติในที่สุดกิจกรรมของชีวิตก็เลยแปลกแยกไปแปลกแยกจากความจริงของกฎธรรมชาติก็คือตัวเองนั่นแหละแปลกแยกจากกิจกรรมของชีวิตของตัวเองใจไม่อยู่กับกิจกรรมใจไม่มีความสุขในการทำกิจกรรมนั้นๆแล้วเมื่อมนุษย์ยิ่งต้องการสิ่งเสพมาก
เขาก็ยิ่งแปลกแยกจากแหล่งความสุขพื้นฐาน3ประการ1ธรรมชาติ2เพื่อนมนุษย์3กิจกรรมชีวิตของตนเองมากขึ้นเท่านั้นแล้วเมื่อเขาแปลกแยกมากขึ้นมันก็กลับเป็นตัวบีบให้เขายิ่งต้องหันมามุ่งหาความสุขจากสิ่งเสพมากขึ้นนี่มันก็กลับเป็นไอ้ปัจจัยลูกโซ่ตีกลับมาอีกใช่ไหมยิ่งหามันมากก็ยิ่งแปลกแยกมากยิ่งแปลกแยกมากก็ยิ่งผลักดันให้ตัวเองต้องหาความสุขจากสิ่งเสพให้มากเพราะมันเหลือช่องทางเดียวเพราะนั้นมนุษย์ในยุคบริโภคนิยมนี่มีแนวโน้มมากที่จะมองวัตถุเสพเป็นจุดหมายของชีวิตการพัฒนาเศรษฐกิจให้วัตถุพรั่งพร้อมนี่เป็นจุดหมายของสังคมเพื่อสนองความต้องการแต่ละบุคคลที่ว่าจะได้ต้องการได้สนองความต้องการเสพให้มากที่สุดนี่ก็ยิ่งบีบยิ่งรัดในที่สุดวัตถุเสพเป็นจุดหมายของชีวิตก็เลยแปลกแยกกับธรรมชาติถึงขั้นทำลายธรรมชาติทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยการสังคมก็เดือดร้อนตกลงชีวิตมนุษย์ก็หามีความสุขไม่เพราะนั้นการลงทุนของมนุษย์ที่ทะยานหาวัตถุเสพมันนำมาซึ่งความเสื่อมแห่งชีวิตความเสื่อมแห่งคุณภาพชีวิตความเสื่อมโทรมของสังคมตลอดจนโลกที่ประกอบด้วยธรรมชาติระบบความสัมพันธ์ต่างๆเป็นไปในทางที่ไม่ดีไม่เกื้อกูลหมดเลยอันนี้ก็คือเรื่องราวของมนุษย์ที่เป็นมาก็เป็นเรื่องที่ควรเอามาพิจารณาดูอารยธรรมการสร้างสรรค์ของมนุษย์ด้วยว่ามนุษย์นี่ฉลาดจริงมีปัญญาหรือเปล่าหรือเป็นพวกที่น่าหัวเราะเยาะไม่รู้ทำไปทำไมมนุษย์เคยวิเคราะห์แยกแยะไหมที่ตัวสร้างความเจริญแม้แต่วัตถุนี้จุดแห่งความดีเกณฑ์วัดความดีเกณฑ์วัดความเจริญที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขที่แท้จริงของมนุษย์เนี่ยอยู่ตรงไหนใช่ไหมแม้แต่การแยกว่าวัตถุเสพเหล่านั้นที่สร้างมานี่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนชีวิตกับการที่ว่ามันเป็นจุดหมายของชีวิตนี้ก็แยกไม่ออกใช่ไหมมนุษย์มีชีวิตเพื่ออะไรถ้าเขาไม่สามารถแยกอันนี้ได้ไม่สามารถเข้าใจอันนี้ได้ชีวิตของเขาก็ดำเนินไม่ถูกต้องสังคมก็ไม่สามารถจะบริหารหรือแม้แต่เป็นนักปกครองนักการเมืองก็ไม่สามารถจะบริหารบ้านเมืองสังคมนี้ให้ไปสู่ความดีงามและวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโรงเรียนธรรมราชศึกษาเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนปีที่28ประจำปีพุทธศักราช2569น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสเดินพระชนมายุ71พรรษาณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันที่2ถึง13เมษายนพุทธศักราช2569วันพุธที่1เมษายนเวลา 14 นาฬิกาเชิญพิธีปลงผมณอาคารเรืองวิสุทธิ์โรงเรียนธรรมราชศึกษาวันพฤหัสบดีที่2เมษายนเวลา 8 นาฬิกาขอเชิญร่วมพิธีบรรพชาเป็นสามเณรณพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรรูปละ 1,500 บาทหรือถ้าเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำปานะถวายสามเณรภาคฤดูร้อนทุกรูปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูปริยัติกิจจาภิวัตรโทรศัพท์0892642485หรือบริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีโรงเรียนธรรมราชศึกษาเลขที่บัญชี54001383136ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ข
ขอเชิญร่วมงานบุญมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลพระครูวินัยธรนันทวัฒน์อิสระยาโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนตันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ฉลองสมโภชครบรอบวัดดอนตัน288 ปีรับเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมถวายสังฆทานรวมไปถึงถวายโรงศพติดต่อสอบถามได้ณวัดดอนตันตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่9 พฤษภาคม 2569ได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น5 ค่ำเดือน 5วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่23 มีนาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังกันเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลยจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดทางภาคเหนือและภาคกลางหลายจังหวัดแต่สาธุชนไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปฟังที่จังหวัดนั้นๆเหมือนดังแต่ในอดีตอีกแล้วถ้าต้องการฟังรายการจากสถานีวิทยุใดในประเทศไทยในทุกๆภูมิภาคเพียงแค่ท่านมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถเปิดรับฟังสถานีวิทยุเหล่านั้นได้แต่เงื่อนไขก็คือว่าท่านต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ก่อนในโทรศัพท์เมื่อดาวน์โหลดสำเร็จแล้วสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดต่างๆก็จะมาปรากฏอยู่ในโทรศัพท์มือถือของท่าน40 กว่าสถานี
ท่านสามารถเลือกรับฟังสถานีใดก็ได้ ฟังได้ตลอด 24 ชั่วโมง และฟังได้ทั่วโลก ท่านนำโทรศัพท์มือถือไปที่ใดในโลก ถ้ามีสัญญาณโทรศัพท์สามารถฟังได้ทั้งนั้นนี่คือข้อดีของระบบดิจิตอลซึ่งเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันช่วยให้เราได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องได้โดยง่ายจึงขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายดาวน์โหลดเอาไว้ในโทรศัพท์แล้วก็แนะนำผู้อื่นเพื่อเก็บเกี่ยวบุญให้กับตัวเราด้วยเพราะการบอกผู้อื่นคนหนึ่งหรือ1 คนผู้นั้นทำตามที่เราบอกแล้วเขาเปิดฟังเมื่อเขาเปิดฟังแล้วความรู้ความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นกับเขาคนนั้นเมื่อความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนเกิดขึ้นแก่บุคคลที่เราบอกให้เขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วฟังเนี่ยอานิสงส์บุญก็จะตกถึงแก่เราผู้บอกด้วยเราบอก1 คนเราก็จะได้อานิสงส์จากคนนั้น1 คนเราบอก100 คนอานิสงส์ของ100 คนนั้นก็จะตกถึงแก่เราด้วย100 คนและ100 คนนั้นไปบอกต่อกันอีกเป็น100เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านพันหมื่นแสนล้านนั้นก็จะตกแก่เราด้วยท่านผู้ฟังนี่คืออานิสงส์ของการเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่มีสาระและเป็นประโยชน์เราผู้แนะนำผู้บอกผู้นำทางให้เขาเราก็ได้บุญด้วยทางรายการจึงย้ำอยู่ทุกวันว่าให้เราดาวน์โหลดแล้วตั้งใจฟังนะเมื่อเราตั้งใจฟังแล้วเราก็จะได้รับความเข้าใจในธรรมนั้นๆเมื่อเราเข้าใจแล้วเรามีความปรารถนาดีหวังดีต้องการให้ญาติธรรมของเราได้รับสิ่งดีๆอย่างเราด้วยเราก็ขวนขวายค่อยๆแจ้งค่อยๆบอกคนนั้นคนนี้ให้เขาได้รู้ว่ามีแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเกิดขึ้นแล้วนะเราไม่ต้องเดินทางไปฟังสถานีวิทยุในจังหวัดนั้นๆอีกต่อไปแล้วไม่ต้องหิ้วเครื่องรับส่งวิทยุหรือวิทยุทรานซิสเตอร์ที่เราเคยใช้กันอยู่แต่ไม่ต้องหิ้วไปแล้วอยู่ที่ไหนเราก็ฟังได้เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นมาถ้าเรารู้จักนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์วันยังค่ำนั่นแหละและมันก็จะเป็นมากยิ่งขึ้นและเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยบุญที่เราจะได้ก็ได้แบบดิจิตอลเลยญาติโยมไม่ต้องรออนาล็อกหิ้วไปนู่นหิ้วไปนี่แล้วไปเปิดฟังที่ใต้เสาสถานีวิทยุและปัจจุบันนี้สถานีวิทยุแต่ละสถานีก็ออกอากาศได้สัญญาณสั้นๆเท่านั้นเองทำไมออกได้สัญญาณสั้นๆเพราะ
มีกฎหมายที่พวกคฤหัสถ์หัวดำเขียนออกมาบังคับให้พระลดกำลังส่งเครื่องวิทยุลงจาก 5,000 วัตต์เหลือเพียง 500 วัตต์นี่ถ้าหากว่าพระท่านไม่ไปทักท้วงไว้คงจะลดลงเหลือ 50 วัตต์เท่านั้นโยมเวรกรรมแท้ๆมนุษย์ในโลกใบนี้สิ่งดีๆมีประโยชน์ต่อโลกมนุษย์แท้ๆแต่กลับดันไปเขียนกฎหมายให้ลดกำลังลงเหมือนกับลดกำลังคุณงามความดีลงในโลกแต่เพิ่มกำลังตรงกันข้ามขึ้นอย่างมากมายมหาศาลแล้วโลกนี้มันจะอยู่กันได้ยังไงญาติโยมลำบากมันถึงรบราฆ่าฟันกันไม่หยุดไม่สิ้นน่าอายหมีลิงช้างเสือสุนัขไก่แมวเนาะพวกนี้สัตว์พวกนี้มันไม่ต้องพัฒนาอาวุธไม่ต้องจับอาวุธมายิงมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเหมือนอย่างมนุษย์เราน่าอายมันไม่ยอมน่าอายนะแต่มาว่าน่าอายมากเป็นมนุษย์เขาว่าสุดประเสริฐเลิศด้วยปัญญาแล้วแต่ทำไมมนุษย์จึงสร้างอาวุธมาฆ่ากันลองคิดดูให้ดีนะในข้อนี้ท่านผู้ฟังว่ามันเป็นยังไงคำว่ามนุษย์เนี่ยท่านแปลว่าเป็นสัตว์ที่มีใจประเสริฐใจสูงพัฒนาได้แต่กลับกลายเป็นมาหักหานทำลายล้างชีวิตกันและกันก็มีคำถามต่อมาว่ายังเป็นมนุษย์กันอยู่จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยถ้าท่านพูดเรื่องนี้แล้วท่านพูดแรงพูดเยอะไม่ใช่พูดเยอะพูดไม่เยอะแต่กินใจความแบบลึกซึ้งนี่แหละคือความเป็นมนุษย์ในโลกยุคดิจิตอลกดปุ่มเอาไปใช้อะไรของเราเนี่ยเป็นระบบกดปุ่มเหมือนกันนะกดแล้วก็ได้ประโยชน์ได้ธรรมะทำให้จิตใจอ่อนโยนจิตใจมีเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือมนุษย์ซึ่งกันและกันและช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายรวมถึงธรรมชาติป่าไม้ต้นไม้ให้มีความเจริญเติบโตเป็นประโยชน์ต่อโลกนี่คือมนุษย์อย่างพวกเราอาตมาภาพเป็นหนึ่งในบุคคลที่รักษาธรรมชาติคือปลูกป่าเอาไว้บนที่ดินของตนเองแล้วก็เชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันปลูกเพื่อแบ่งบุญให้กับญาติโยมถ้าอาตมาภาพทำคนเดียวก็ทำได้แต่มีความกรุณามีความเมตตาเป็นพื้นอยู่ในใจก็เลยประกาศเชิญชวนเอาบุญกันนะญาติโยมวันที่22มิถุนายนพระพุทธศักราช2562ที่ผ่านมาเมื่อ6 ปีกว่าประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมมาเอาบุญกันปลูกป่าที่สวนป่าสามัคคีธรรมตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ญาติโยมก็มากันมากมาย
ช่วยกันปลูกต้นไม้ บัดนี้เวลาผ่านไป6 ปีกว่าต้นไม้เจริญเติบโตสูง5-6 เมตร7 เมตรบางต้นก็ทะลุไป10 กว่าเมตรก็มีโยมต้นใหญ่ต้นอวบสวยงามกันทุกต้นมีบางต้นที่อาจจะแคะแกรนกันบ้างก็เป็นธรรมดาของต้นไม้นะโยมนะที่เมื่อปลูกกันมากๆหนาๆเยอะๆมันก็อาจจะเบียดเสียดกันบ้างอะไรบ้างนะมันก็จะเล็กจะแกรนกันบ้างแต่น้อยโยมเป็นส่วนน้อยส่วนมากนี่ก็ต้นจะเจริญสมบูรณ์แข็งแรงกันเป็นป่าร่มรื่นมากนี่อย่างช่วงเนี้ยอากาศร้อนจัดตอนกลางวันเนี่ยขนาดอาตมาภาพนั่งอยู่ที่สวนป่าสามัคคีธรรมกลางวันเนี่ยร้อนนะแต่ว่าพอตกกลางคืนแล้วโยมเย็นอากาศดีต้นไม้เขาจะคลายความเย็นออกมาทำให้อุณหภูมิที่มันร้อนอยู่ก็กลับเย็นลงกลางคืนเนี่ยนอนพักผ่อนอากาศพอดีสบายทำให้นอนหลับฝันไม่ดีขออภัยทำให้นอนหลับไม่ฝันด้วยนะหลับสนิทตื่นมาทีก็เช้าเลยสุขภาพร่างกายก็ดีอากาศก็ดีนี่คือป่าไม้ที่ปลูกแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราโดยตรงแล้วสิ่งอื่นก็คือสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศก็ได้รับประโยชน์จากป่าไม้นี้เป็นจำนวนมากมายมหาศาลทุกอนูของแผ่นดินก็ว่าได้มีสิ่งมีชีวิตอยู่เต็มไปหมดเลยโยมเปิดใบไม้ขึ้นมาใบหนึ่งเนี่ยจะเห็นสิ่งมีชีวิตอยู่ใต้ใบไม้นั้นเต็มไปหมดนั่นคือเราได้คืนชีวิตให้กับแผ่นดินคืนชีวิตให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายคืนชีวิตให้กับระบบนิเวศที่มันสูญหายไปจากน้ำมือของมนุษย์อย่างพวกเราทั้งหลายในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็กำลังฟื้นคืนกลับมาด้วยการที่เราช่วยกันรักษาธรรมชาติผืนป่าเอาไว้อย่าคิดว่าเพียงแค่เล็กน้อย10 20 30 ไร่มันจะได้อะไรอย่าคิดอย่างนั้นนะได้แน่นอนท่านผู้ฟังอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้อากาศที่เป็นออกซิเจนอากาศอันบริสุทธิ์ที่ต้นไม้เขาผลิตขึ้นมาทุกวันให้แก่พื้นที่โดยรอบอากาศดีนะลมฝนก็จะตกนี่เมื่อวานนี้ฝนตกที่สวนป่าสามัคคีธรรมอาตมานี่ดีใจที่ฝนตกลงมาต้นไม้ก็จะชุ่มชื่นได้รับน้ำฝนทำให้ใบไม้ที่แห้งกรากอยู่ก็จะเริ่มแตกยอดกันละทีนี้นะเดือน5เข้าเดือน5เขาบอกว่าเป็นหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วงก็ออกช่ออยู่ในช่วงเดือน5นี่พอดีบางพื้นที่ก็ออกผลแล้วก็มีเหมือนกันแต่ที่สวนป่าสามัคคีธรรมนี่กำลังออกช่อกำลังชูอยู่ช่อดอกมะม่วงส่วนบางต้นก็ออกลูกแล้วอย่างเช่นเขียวเสวยอย่างเงี้ยโยมนะคือถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอานิสงส์ของการปลูกป่าเนี่ยเราก็จะมีศรัทธาแล้วก็จะมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรในลักษณะเช่นนี้ในเชิงของการอนุรักษ์ถ้าเราไม่มีความศรัทธาเนี่ยทำยังไงก็เกิดไม่ได้ท่านผู้ฟัง
สิ่งเหล่านี้เกิดไม่ได้ถ้าไม่มีศรัทธามันต้องมีที่ศรัทธาก่อนเหมือนอย่างที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ตรัสสอนพระสงฆ์นิกรไว้ว่าการปลูกป่าเนี่ยมันต้องปลูกที่ใจของคนก่อนคือทำศรัทธาหรือให้ศรัทธาของคนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนโดยการให้ความรู้ทำความเข้าใจให้เห็นอานิสงส์ของป่าคือทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนมองเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นคุณค่าของป่าให้ได้เมื่อเขาเห็นคุณค่าแล้วสิ่งที่เขาต้องการจะทำเนี่ยมันจะระเบิดออกมาจากภายในใจของเขาเองพูดง่ายๆก็คือเขาคิดได้อะคิดได้เองโยมเขาเห็นประโยชน์และรู้แล้วและอีกอย่างหนึ่งเขาเห็นโทษของการทำลายป่าเมื่อเขาเห็นโทษของการทำลายป่าเขาก็เริ่มตระหนักรู้ในใจเขาคิดเขาพิจารณาว่าอนาคตข้างหน้าโลกนี้คงจะลำบากแน่ถ้าต้นไม้ป่าไม้ไม่เหลือในโลกมันก็จะกลายเป็นทะเลทรายเหมือนอย่างที่เป็นมาในหลายประเทศอดอยากอาหารการกินไม่มีเพราะไปทำลายธรรมชาติคือทำลายป่าไม้ไอ้ที่ไปทำลายป่าไม้เนี่ยถ้าเราจะมองกันในหลักวิชาการนะผู้ที่ทำลายก็คือผู้กุมนโยบายของรัฐและผู้กุมนโยบายของพวกรัฐกุมรัฐเหล่านั้นอีกทีหนึ่งก็คือเจ้าของนโยบายของโลกที่เขาไปพัฒนาหลักสูตรวิชาการด้านการพัฒนาโลกไปในทางที่เป็นเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แล้วก็สร้างอุตสาหกรรมใหญ่โตขึ้นมาพ่นสารพิษออกมาสู่ธรรมชาติน้ำก็เน่าเสียป่าไม้ก็ถูกทำลายเกิดฝนกรดขึ้นบนท้องฟ้าสร้างอาวุธมายิงใส่กันระเบิดกันมลภาวะเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกเห็นไหมฮะนี่คือเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมแล้วก็สร้างสารพิษมลภาวะที่ไม่ดีให้แก่โลกนี่แหละคือกลุ่มคนที่ทำลายโลกไม่ใช่พัฒนานะมันคือการทำลายแต่คุณไปเขียนตำรับตำราเขียนวิชาการว่ามันคือการพัฒนาผิดไม่ถูกโยมเราเนี่ยถือผิดกันมาโดยตลอดเรียนหนังสือตำรับตำราก็เขียนมาให้เราเรียนอย่างนั้นนั่นแหละผิดหมดเลยที่ถูกก็คือการรักษาธรรมชาติชีวิตมนุษย์เราเนี่ยคือธรรมชาติเป็นธรรมชาตินะท่านผู้ฟังมีบทสวดสาธยายให้เราได้สวดปัจเจเวกขณะบทยถาปัจจยังแล้วก็แปลเคยสวดกันนะโยมถ้าใครทำวัดแปลเนี่ยโดยเฉพาะสำนักสายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเขาจะสวดบทนี้กันในตอนท้ายทำวัดในตอนเย็นๆหรือไม่ตอนเช้าขอไปเช้าหรือเย็นก็ได้ที่บอกว่ายะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะติดังบินดาปาโตตทุกปุญชโกจะปุคคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพโพปนายังบินดาปาโตอชิคุชชนิโยจำได้ไหมท่านผู้ฟังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดสิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาตและบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น
เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติมิใช่เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคลว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนก็อาหารบิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันดังนี้อาตมาภาพสวดทำวัดแปลมาตั้งแต่พรรษาแรกพรรษาสองสวดอยู่ตลอดทั้ง2 ปี2 พรรษาจำได้จนถึงวันนี้ท่านผู้ฟังแล้วก็ใช้พิจารณาในเวลาบริโภคปัจจัย4ทุกครั้งเลยนะสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดสิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาตและผู้บริโภคอาหารบิณฑบาตนั้นเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่เป็นชีวะเป็นบุรุษบุคคลว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันดังนี้พิจารณาแล้วก็ใช้สอยขบฉันบริโภคแล้วมันจะไม่เป็นโทษแก่เราเพราะไม่ใช่บริโภคด้วยกิเลสตัณหาความอยากแต่บริโภคโดยเพราะความจำเป็นเครื่องอาศัยเท่านั้นไม่ใช่เป็นเครื่องที่ทำให้เราเกิดความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมามันไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่มนุษย์ในโลกไม่เข้าใจและก็ไม่รู้บริโภคปัจจัย4ปัจจัย5 6 7 8 9 10บริโภคไปบริโภคมากลายเป็นสวาปามมันไม่ใช่บริโภคธรรมดาแล้วบริโภคเท่านี้ไม่พอต้องการสะสมให้มันมากขึ้นยิ่งขึ้นใหญ่โตขึ้นอะไรต่างๆอลังการมากขึ้นเห็นไหมจึงมีการสร้างไอ้นู่นทำไอ้นี่กันเต็มไปหมดอยู่กับดินไม่อยู่แล้วไปอยู่กันระฟ้าอย่างเงี้ยเป็นยังไงก็ลองไปพิจารณากันดูนั่นน่ะมันเกินเลยไหมญาติโยมเกินเลยนะแต่ในสังคมเขาบอกก็ยอมรับกันน่ะก็สังคมเขาทำกันอย่างนี้ก็ใช่ดิพวกคุณไปทำกันเองคิดกันเองแล้วคุณก็ยอมรับกันเองไงแต่ในขณะเดียวกันคุณปฏิเสธธรรมชาติคุณทำลายธรรมชาติช่วยกันทำลายนี่แหละคือโลกมนุษย์ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเจริญแต่จิตใจเป็นยังไงโยมจิตใจเป็นยังไงบ้างอันนี้เชื่อว่าทุกท่านทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วอาตมาคงจะไม่ต้องพูดอะไรตรงๆให้เยอะๆมากๆเดี๋ยวโยมก็ไม่พอใจกันก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านผู้ฟังนี่พูดแค่เรื่องสถานีวิทยุแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยโยมยังไม่จบเลยเห็นไหมอาตมาภาพเองวันนี้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเลยเพื่อจะเข้าร่วมกิจกรรมงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลของหลวงปู่ท่อนวัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ำคืนนี้จะมีการแสดงธรรมสอดแจ้งมีการฟังธรรมกันสอดแจ้งท่านพระครูดมพรานุวัตรท่านเป็นผู้ดำเนินการในค่ำคืนวันนี้ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมชาวจังหวัดเลยทุกท่านนะงานฉลองพระมหาธาตุเจดีย์องค์สำคัญประจำจังหวัดเนี่ยโอกาสชีวิตเรามีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่จะได้มีส่วนร่วม
ในกิจกรรมในงานดังกล่าวถ้าหากเราพลาดโอกาสนี้ในวันนี้นะโยมพรุ่งนี้วันงานสุดท้ายแล้วญาติโยมจะแน่ใจหรือไม่ว่าจะได้มาเพราะฉะนั้นมาคืนนี้ค่ำคืนนี้เช้าเราก็จะได้ทำบุญตักบาตรด้วยเป็นการฉลองพระมหาธาตุเจดีย์แล้วความประทับใจนี้จะติดตัวเราไปจนกระทั่งวันตายนู่นน่ะระลึกนึกถึงเวลาใดก็มีความสุขใจที่เรามีส่วนร่วมไปในงานเฉลิมฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของทั้งสามโลกความภูมิใจนี้จะติดตัวติดกายจิตใจเราไปตลอดกาลแล้วก็ติดไปทุกภพทุกชาติด้วยโยมอานิสงส์แรงนะจะบอกให้นะโยมเพราะนี่คือถาวรวัตถุหนึ่งเดียวที่มีคนกราบไหว้บูชาบำเพ็ญกองการกุศลอยู่ตลอดเพราะเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ผู้ทรงประเสริฐสูงสุดในสกลจักรวาลประเสริฐสูงสุดโยมโลกอื่นๆโลกในจักรวาลอื่นๆมีเยอะแยะที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในดวงดาวต่างๆนะเต็มไปหมดแต่พระพุทธเจ้าไม่อุบัติที่อื่นใดเลยทรงเลือกมาอุบัติที่โลกมนุษย์หรือภาษาทางศัพท์ทางศาสนาเขาเรียกว่าชมพูทวีปโยมโลกเรานี่แหละคือชมพูทวีปทั้งหมดเพราะว่าในจักรวาลของเราเนี่ยมันมีทวีปอยู่4ทวีปตามคัมภีร์ในพระพุทธศาสนานะก็มีชมพูทวีปก็คือโลกของเราอุตรกุรุทวีปก็เป็นอีกทวีปหนึ่งปุพพวิเทหทวีปก็อีกทวีปหนึ่งแล้วก็อัปรโคยานะทวีปอีกทวีปหนึ่งก็คือโลกใบหนึ่งนี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดงยืนยันไว้เราไม่ได้พูดเองอรรถกถาไม่ได้เขียนเองนะแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้จริงๆแปลว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าในจักรวาลอื่นเนี่ยมีมนุษย์อย่างเราอยู่ด้วยแต่หน้าตาแตกต่างกันไม่เหมือนกันบางทวีปมนุษย์มีหน้าสี่เหลี่ยมบางทวีปมนุษย์ก็มีหน้ารูปไข่ยาวบางทวีปก็มีหน้าตาไปอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกันโยมอย่างมนุษย์เราเนี่ยเป็นหน้าตารูปไข่แปลว่าเป็นคนมีบุญมาเกิดหน้าไม่เป็น6เหลี่ยม8เหลี่ยมดูน่าเกลียดไม่ใช่แต่พวกเราเป็นหน้ารูปไข่เรียกว่าสมส่วนนะว่างั้นเถอะแปลว่าอัตภาพที่เราได้กันมาเนี่ยเกิดมาจากบุญกุศลนะเกิดมาจากกุศลธรรมจึงเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในโลกใบนี้แล้วมาได้สดับรับฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำไปปฏิบัติจนเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมนั้นนี่คือพวกเราแล้วเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้แล้วด้วยบุญกุศลแล้วเราก็ต่อบุญต่อกุศลกันต่อจึงจะถูกต้องไม่ใช่มาทำลายคุณงามความดีสิ่งที่ดีธรรมชาติที่ดีของโลกที่อาศัยอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าทำบุญหรือทำบาปล่ะลองพิจารณาดูนะท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นสวนป่าสามัคคีธรรมนะฮะ
ได้ปลูกป่าขึ้นมาด้วยเจตนาที่อยู่ข้างในชัดเจนและมุ่งมั่นมาตั้งแต่เริ่มต้นทั้งที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาทำอย่างนี้คือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสจะได้ทำเช่นนี้พูดง่ายๆเพราะว่าความหวังความปรารถนาที่จะมีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีอยู่ในใจเลยตอนแรกเพราะดูเหตุปัจจัยแล้วมันไม่เป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้แน่เพราะที่ดินที่เป็นมรดกเพียง3 ไร่เศษเนี่ยมันก็ทำได้แค่3 ไร่นั่นแหละถ้าจะทำคิดไปคิดมาเดินทางไปกลับระหว่างสุรินทร์กรุงเทพกรุงเทพสุรินทร์สุรินทร์กรุงเทพ3 ไร่กว่านี่ไปทำแล้วมันจะได้ประโยชน์มากกว่าอย่างไรมันมีแต่จะเสียรายได้ไม่คุ้มค่าก็เลยไม่คิดที่จะทำอะไรที่ดินก็ไม่จัดการทั้งนั้นแหละเพราะญาติพี่น้องของทางพ่อเขาจัดการกันเองเถอะใครจะแบ่งใครจะทำอะไรก็โอ้ยเป็นภาระเหนื่อยยุ่งยากโยมเรื่องการแบ่งมรดกที่ดินเนี่ยยุ่งนะญาติพี่น้องก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนหายกันไป30 ปี40 ปีไม่ใช่ไปหาเจอกันไหมเนี่ยต้องไปค้นหาควานหากันก่อนนะแล้วก็นัดแนะกันนะโยมอาตมานี่แหละเป็นคนทำเองทำทุกอย่างเลยก็เพื่อที่จะได้ที่ดินมรดก3 ไร่กว่าเนี่ยแต่พอดำเนินการไปดำเนินการมารวมญาติกันครบหมดแล้วก็ได้ทนายความใจกุศลขออนุญาตเอ่ยนามทนายความใจกุศลสุรพลสมบัติเจริญขออภัยสุรพลศรีประเสริฐทนายความประจำจังหวัดเลยอยู่จังหวัดเลยเนี่ยโดยมีโยมชัชกรโยมไก่เป็นคู่บารมีไปว่าความไปอะไรที่ลูกความไปไหนก็ไปด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นคู่บารมีกัน2 ท่านคอยมาช่วยเหลือสนับสนุนด้านกฎหมายให้โยมสุรพลศรีประเสริฐเป็นที่ปรึกษาของสวนป่าสามัคคีธรรมบุญอานิสงส์ที่เกิดขึ้นที่สวนป่าสามัคคีธรรมเนี่ยโยมสุรพลกับโยมชัชกรโยมไก่ศรีประเสริฐจะได้รับอานิสงส์นั้นตลอดกาลนะโยมทั้งสองขอให้อานิสงส์แห่งบุญเนี่ยจงส่งผลให้โยมสุรพลและโยมชัชกรศรีประเสริฐมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยไม่หยุดไม่หย่อนนะโยมนะแต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมสุขภาพแข็งแรงเพราะมาช่วยงานปลูกป่าเนี่ยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะโยมป่วยไข้ก็ป่วยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็หายไม่เป็นโรคร้ายไม่เป็นอะไรเลยนี่คืออานิสงส์บุญของการปลูกป่าและตอนนี้สวนป่าสามัคคีธรรมก็จะกำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรม1 หลังโยมได้ร่วมกันหรือยังมีส่วนร่วมกันหรือยังโยมถ้าใครยังไม่ได้มีส่วนร่วมก็ขอเชิญนะกลุ่มสายบุญของโยมแม่จันทิพย์แสงทองไม่ว่าจะเป็นโยมแม่ฟองจันปัญญาตุ้ยโยมสารพัดหลายๆคนหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามโยมต้องขออภัยด้วยนะอาตมาภาพไปลืมรายชื่อเอาไว้ที่กรุงเทพไม่ได้นำมาด้วยนะจำได้แต่โยมแม่ฟองจันปัญญาตุ้ยโยมแม่สุภาพกองอินโยมแม่ต่างๆเนี่ยที่อยู่เป็นสายบุญของแม่จันทิพย์นะโยมขอให้โยมเนี่ยปราบปลื้มใจเถอะปัจจัยที่โยมถวายมาเนี่ยได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมแบบเต็มเลยโยมไม่ต้องกลัวนะตอนนี้ช่างได้ทำการตีผังวางแปลนเรียบร้อยแล้วอาตมาภาพโพสต์ลงไปใน Facebook ญาติโยมเข้าไปดูกันเด้อนะภาพของช่างมา
ตีผังมาวางแปลนเรียบร้อยแล้วรอจะทำการขุดหลุมเพื่อที่จะผูกเหล็กเทเสาละทีนี้นะเทฐานแผ่แล้วก็ตั้งเสาเอกนะซึ่งจะทำการจัดตั้งเสาเอกกันในวันอาทิตย์นะที่ขออภัยวันพฤหัสบดีที่26มีนาคมเป็นวันพระขึ้น8ค่ำเดือน5เป็นวันพระด้วยฤกษ์ของการยกเสาเอกถือตามปฏิทินจีนบางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมมาทำวันนี้ถือตามหลักของปฏิทินจีนญาติโยมนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆนะโยมอยู่ไกลๆไม่ต้องมาหรอกเสียเวลาเสียเที่ยวเพราะมันไม่มีอะไรโยมแค่ยกเสาเฉยๆแล้วก็กลับไม่ได้เฉลิมฉลองไม่ได้ทำอะไรหรอกเพียงประกาศบอกกับทุกท่านว่าสร้างแน่นอนแล้วนะศาลาหลังนี้นะใครที่จะร่วมบุญญาติโยมเป็นเจ้าภาพนะจดเบอร์บัญชีเอาไว้แล้วก็เบอร์พร้อมเพย์ถ้ามีโอกาสจังหวะที่เหมาะใจเรากำลังปราบปลื้มในบุญเราก็โอนปัจจัยมาทำบุญเลยตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเชียวด้วยปัจจัยด้วยเงินที่ข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ผุดพองได้มาจากการขายเสียงก็ดีได้มาจากเงินผู้สูงอายุก็ดีอันนี้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะญาติโยมไม่ได้เสียนะอาตมานี่พูดความจริงนะโยมความเริ่มต้นมันไม่ได้อยู่ที่พวกเรานะมันอยู่ที่นักการเมืองนะโยมแต่ว่าเราได้มาด้วยความบริสุทธิ์เราไม่ได้ไปขโมยเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเงินขายเสียงเป็นเงินบริสุทธิ์นะโยมเราไม่ได้ไปทำความผิดอะไรนะให้สบายใจกันได้ด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้ามีเจตนาตั้งไว้จะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่สวนป่าสามัคคีธรรมบ้านสามัคคีหมู่5ตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญอานิสงส์บุญใดที่เกิดขึ้นจากการที่ศาลาหลังนี้ได้ทำประโยชน์สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นขอบุญนั้นจงตกแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลไปด้วยเถิดแล้วโยมก็โอนปัจจัยเข้ามาบัญชีธนาคารนะโยมจดไว้หน่อยนะจดเอาไว้ทำไม่เป็นไรโยมแต่เมื่อวันใดที่ศรัทธามันเกิดแล้วโยมไม่ได้จดรายละเอียดบัญชีจดเบอร์พร้อมเพย์ไว้โยมก็จะขนขวายวิ่งหากันใหญ่หายังไงก็ไม่เจอแล้วทีนี้เพราะไม่ได้จดเอาไว้จำไม่ได้เบอร์โทรศัพท์นะเบอร์บัญชีนะบัญชีธนาคารที่จะร่วมบุญนะธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารไทยพาณิชย์ไม่ต้องบอกสาขาก็ได้โยมจดเลขบัญชีให้ถูกต้องเท่านั้นก็ใช้ได้แล้วก็ชื่อบัญชีคอยพิจารณาสังเกตดูด้วยว่าใช่ชื่อบัญชีของอาตมาไหมนะธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี114214987ทวนอีกครั้งนะธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี114214987ชื่อบัญชี
พระประหลัดณรงค์ฤทธิ์พระประหลัดณรงค์ฤทธิ์นะโยมนะสำหรับหมายเลขพร้อมเพย์ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์นะโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็โอนพร้อมเพย์ได้ด้วยหมายเลขร่วมกันสร้างบารมีเป็นเศรษฐีใจบุญในวันข้างหน้าทั้งชาตินี้และชาติต่อไปทุกภพชาติร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่สวนป่าสามัคคีธรรมกันเด้อญาติโยมอนุโมทนาบุญทุกท่านมีบทความอยู่ในเว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์เผยแพร่เป็นพระดำรัสของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ปัจจุบันตรัสไว้เมื่อวันที่26มิถุนายนพระพุทธศักราช2566ก็เมื่อประมาณ3 ปีที่ผ่านมา2 ปีกว่าตรัสไว้อย่างนี้ท่านผู้ฟังชนผู้ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆย่อมเป็นผู้มีความเจริญสุขสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงอานิสงส์แห่งการปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาไว้ในวนโรปสูตรว่าบุญย่อมเจริญทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดกาลทุกเมื่อแก่ชนผู้ปลูกสวนไม้ดอกไม้ผลปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาสร้างสะพานโรงน้ำบ่อน้ำและศาลาที่พักอาศัยทั้งชนเหล่านั้นยังตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมเป็นผู้ไปสวรรค์ดังนั้นชนผู้ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆย่อมเป็นผู้มีความเจริญสุขด้วยบุญญานุภาพคอยจะลงชีวิตอยู่เสมอนี่คือพระดำรัสของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตรัสไว้เมื่อวันวิสาขบูชาสาธุชนทุกท่านวนโรปสูตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่ม15ความแปลดังนี้เทวดาตนหนึ่งลงมาจากสวรรค์ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญบุญย่อมเจริญทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดกาลทุกเมื่อแก่ชนเหล่าไหนชนเหล่าไหนดำรงอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วย่อมไปสู่สวรรค์นี่คือคำถามของเทวดาและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตอบว่า
ชนเหล่าใดปลูกสวนอันน่ารื่นรมปลูกป่าสร้างสะพานขุดสระน้ำบ่อน้ำและให้ที่พักอาศัยบุญย่อมเจริญแก่ชนเหล่านั้นทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดกาลทุกเมื่อชนเหล่านั้นดำรงอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วย่อมไปสู่สวรรค์อย่างแน่นอนนี่คือพระพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนญาติโยมทุกท่านสวนป่าสามัคคีธรรมมีบุญเหล่านี้แหละอยู่3 บุญเลยที่ญาติโยมมีส่วนร่วมได้เนี่ยอาตมาภาพเพิ่งจะขุดบ่อน้ำบาดาลเพิ่งจะขุดนะยังไม่มีใครเป็นเจ้าภาพเลยขุดไปแล้วได้น้ำทั้ง4 คิวกว่าโน่นนะโยมน้ำเยอะมากเลยแล้วใครมาเนี่ยก็ใช้น้ำเนี่ยเห็นไหมได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนตลอดกาลเลยเห็นไหมเนี่ยปลูกป่านี่ปลูกไปแล้วก็ได้บุญตลอดทั้งกลางวันกลางคืนตลอดกาลเลยเห็นไหมนี่กำลังสร้างศาลาที่พักเห็นไหมล่ะแล้วโยมจะไม่ร่วมบุญกันได้ยังไงใช่ไหมโยมเชิญนะเปิดทางบุญให้แล้วมาร่วมบุญกันแล้วอย่าลืมคืนนี้ไปร่วมกิจกรรมฟังธรรมฉลองพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลที่วัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยด้วยกันนะโยมนะตลอดคืนอาตมาก็จะไปเดินทางไปแสดงธรรมในคืนนี้ด้วยไปพบกันที่จังหวัดเลยนะโยมนะวันนี้เวลาของรายการหมดซะแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดพ
ผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย00หมายเลขโทรศัพท์ 0818818590 052000636-7ไปคัดใจมันเมื่ออันนี้ไปคัดใจก็ทำจิตใจมันเศร้าหมองมัวหมองการสวดมนต์ว่าเปิ้นว่าตัวท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเอ่ยมันเป็นอุบายที่ฝึกอบรมจิตใจนั้นนะคือมันสงบเมื่อบางครั้งใจมันสงบอย่างญาติโยมมักจะบ่นว่าวันนี้งุดงิดบ่ม่วนหนีออกจากบ้านเพราะอารมณ์งุดงิดบ่ม่วนเมื่อมันจิตใจงุดงิดก็แสดงว่ามันมีสิ่งขัดใจมันใจมันไม่ชอบงุดงิดจนหนีไปฆ่าตัวเก่าตายทำอัตวิบากกรรมเพราะความงุดงิดมันกดดันบางคนนี่จนอู้ขึ้นมาว่าในโลกนี้ขาดความยุติธรรมขาดความยุติธรรมอยู่ไปทำไมตายดีกว่า นึกว่าเป็นตังเดียเนาะมันเป็นการแก้ปัญหาบรรทุกเป็นทางที่ทำบาปทำกรรมยมหันต์อารมณ์ก็บริสุทธิ์ใจมัวหมองเศร้าหมองมาทำอัตวิบากกรรมฆ่าตัวตายมีทางเดียวไปทางอบายภูมิเพราะจิตมันมัวหมองฉะนั้นเมื่อเราไหว้พระสวดมนต์เนี่ยมันจะทำจิตใจเราสงบแม้แต่ญาติแต่โยมถ้ามีจิตตั้งมั่นนั่งฟังหรือว่าไหว้พระสวดมนต์จะเป็นกับหมู่คณะหรือคนเดียวก็ตามมันเป็นการฝึกสมาธิฝึกจิตฝึกใจสงบตั้งมั่นจิตใจตั้งมั่นมันจะเบาหวั่นไหวไปตามอารมณ์มันสามารถคลายความหดหู่ฟุ้งซ่านรำคาญใจได้สามารถสลายอารมณ์ในด้านลบที่เกิดจากความโลภภัยขี้โลภขี้โกงขี้อยากจนกระวนกระวายหันเขาได้ทนอยู่ไม่ไหวหันเขามีทนอยู่ไม่ได้กระวนกระวายสามารถสลายความโลภคนขี้โกรธคนขี้เกียจ
คนอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนหลงคนอารมณ์บดีเนี่ยการไหว้พระสวดมนต์ฟังไหว้พระสวดมนต์หรือมนต์ต่างๆสามารถระงับความโกรธความหลงลงได้เบาบางไปจนมันหายไปจะว่าไปก็เป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์มากต้องเสียเงินเสียทองเสียเข้าเสียของตามความเป็นจริงก็ลงแรงน้อยแต่ผลกำไรมากผลกำไรมากก็คือได้บุญได้กุศลนักคนที่มีบุญนี่ญาติโยมทำอย่างก็สำเร็จได้โดยง่ายป่อไม่ออกไปใหญ่ลองคิดตัวเองนะเอาทานเอาบุญเอารักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยสวดมนต์เนี่ยนี่มากาขึ้นนะนี่หาได้ง่ายนะบะอับบะจนบะทุกข์ยากบะลำบากลำบนถึงบะรวยก็จ้างนั่นแหละคือผลบุญสามารถขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาน้อยใหญ่ได้ฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายคนที่มันไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมรักษาศีลกินทานภาวนานะมันสามารถกำจัดอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นสำเร็จได้เพราะได้ญาติโยมเพราะเอาหนึ่งเอามีสติสองเอามีตัวปัญญาสามเอามีความประมาทการฟังการสวดไหว้พระทำบุญสุนทานนั้นมันเกิดบุญอันนี้ตัวเจ้าฝากไว้เป็นข้อคิดก่อนจะไหว้พระสวดมนต์เพื่อแก่ญาติแก่โยมท่านหลายลองนำไปคิดพิจารณาดูเนอะถ้าไปฟังเขาหมู่นะเวลาใกล้จะตายมันสำคัญกับเฮานะเขาช่วยเฮาถึงได้ยิ่งคนที่เอาวิโตตัวเองเป็นใหญ่สมัยช่วยเฮาจะได้มันบ่สามารถจะนำตังเฮาได้ตุเจ้าโอ้อย่างโยมจะเชื่อก็ตามนะเพราะเวลาโอ้ไปแล้วบ่อยากให้โยมเป็นคนเชื่อง่ายเอาเหตุเอาผลว่าละค้นหาตัวเก่าได้ว่าในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นจริงอย่างใดพ้องทำอันนั้นทำสิ่งใดที่มันบดีมันชั่วมันเป็นกรรมบดีทำอันใดก็ทำดีทั้งนั้นด้วยกายวาจาใจโยมก็ลองมาคิดดูว่าผลชั่วผลดีมันเกิดกับเราอย่างไรเอาละต่อไปเรามาปูชารัตนตรัยไหว้พระสวดมนต์ว่าพร้อมกันไปโดยกันไปเน้อเพราะว่าก็ตั้งอกตั้งใจเอาเน้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบพระธรรมสุป
ฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สนังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอวมังคะลัญจาโยจะมานาโปสกุณัสสัทโธปะปะคะโอโตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติยันตุนิมิตตังอวมังคะลัญจาโยจะมานาโปสกุณัสสัทโธปะปะคะโอโตโสปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัตติตังยัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกะระนิโยอนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวมังคะลัญจาโยจะมานาโปสกุณัสสัทโธปะปะคะโอโตสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยะโตหังภาคินิอริยญาชาติยาชาโต
นาปิชานามิสันติจาปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติกัปปัสสะโพชังโคสัตติสังฆาโตธัมมันังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจัตตถาปะเรสัมมาทุเปกะโพชังคาสัตติติสัพพทักษินามุนินาสัมมาตัคคตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจัพโพธิยาเอเตนะสัจจะบัจเจนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกัสสมิงสัมมะเยนะโทโมกขันลานันจักกัสสปังคิลาเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสัญเยเตจะตังอภินันดิตวาโรคมุตจิงสุตังคะเนเอ